มกันด้วยแรงพัฒนาพระสงฆ์เคร่งครัดทำกิจวัตรทุกวันเวลามีจิตเมตตาต่อชาวสังคมระฆังกังวานขานเร่งศรัทธาคิดพัฒนาวัดให้เหมาะสมดื่มด่ำธรรมะขจัดตัณหาอย่าติดอารมณ์ขอเชิญชื่นชมสู่ร่มอารามโลกนี้นี่ดูยิ่งดูยอกย้อนเปรียบเหมือนละครถึงบทเมื่อตอนร้าวใจบทบาทลีลาแตกต่างกันไปถึงสูงเพียงใดต่างจบลงไปเหมือนกันเกิดมาต้องตายร่างกายผู้พังผู้คนเขาชันคิดยิ่งระวังไว้วันต่างเกิดกันมาร่วมโลกเดียวกันคือผิวช่างกันบ้างเหยียดหยามกันเหลือเกินโลกนี้คือละครบทบาทบางตอนชีวิตยอกย้อนยับเยินชีวิตบางคนรุ่งเรืองจำเริญแสนเพลินเหมือนเดินอยู่บนหนทางวิมานโลกนี้นี่ดูยิ่งดูเศร้าใจชั่วชีวิตวัยหมุนเปลี่ยนพันไปเหมือนมาปิดฉากเรื่องร้องผุดพองตราการครั้นแล้วไม่นานเปิดผ่านเป็นความเศร้าใจ เศร้าใจชั่วชีวิตวัยหมุนเปลี่ยนพันไปเหมือนมาปิดฉากเรื่องร้องผุดพองตราการครั้นแล้วไม่นานเปิดผ่านเป็นความเศร้าใจหนังสือเจตสิกปรมัตถ์ไปในหน้าที่74 75นะ74 75 76 77ต่อไปก็ได้เนาะแล้วแต่คำว่าโยคีนะโยคีก็คือประกอบ
ประกอบด้วยโยคีโยคะเนี่ยนะผู้โยคีนักปฏิบัติธรรมก็ได้นักปฏิบัติโยคีเป็นโยคีในป่าในดง เป็นนักปฏิบัติธรรมมาเขาไปเป็นปฏิบัติธรรมตามวัดตามวาก็ได้โยคีวัจจร ผู้จรไปเพื่อประกอบในบุญในกุศลเรียกว่าโยคีการประกอบของเจตสิกในจิตทั้งหลายจึงชื่อว่าโยคี ซึ่งประกอบในจิตอยู่นะมีสองจำพวกก็คือนิยตโยคีการประกอบอย่างแน่นอนพวกที่มีแน่นอนประกอบในจิตนั้นได้แน่นอนนั้น เมื่อระบุว่าเจตสิกดวงนั้นประกอบกับจิตดวงนั้นเมื่อจิตดวงนั้นดวงใดดวงหนึ่งเกิดขึ้นก็ต้องมีเจตสิกเหล่านั้นประกอบด้วยอยู่เสมอมีทั้งหมดรวมกันแล้วในเจตสิกทั้งหมด52ดวงเนี่ยมันมีที่ประกอบได้แน่นอนจริงๆนะมี41ดวง41ชนิด41แบบก็ได้ก็คืออัญญสมาเจตสิก13เนี่ยประกอบแน่นอนโมจตุกะเจตสิก4เนี่ยนะพวกโมหะโลภะ1ประกอบแน่นอนทิฏฐิ1ก็ประกอบแน่นอนโทสะ1ประกอบแน่นอนวิจิกิจฉา1ก็ประกอบแน่นอนและโสภณสาสนะเจตสิกนะเจตสิกที่งามอีก19และปัญญาอีก1พวกนี้ประกอบได้แน่นอนส่วนว่าโลภะเนี่ยมันก็ประกอบในจิตที่เป็นโลภะของมันไม่ประกอบส่วนอื่นโทสะมันก็ประกอบในจิตที่เป็นโทสะของมันไม่ประกอบที่อื่น นะโทสะมันต้องมาหาโทสะมันจะไปไหนไม่ได้ไอ้โลภะมันก็ต้องมาหาโลภะมันไม่ไปไหนนี่เรียกว่าแน่นอนนะไอ้พวกนี้แน่นอนโมหะนี่มันต้องอยู่โมหะของมันแน่นอนไม่ไปไหนนะพวกไม่รู้ว่าไงมันก็ไม่รู้พวกโมหะเนี่ยนะมันพวกหลงไม่รู้ยึดมั่นถือมั่นมันต้องอยู่ของมันอย่างนั้นนี่พวกที่หนึ่งเรียกว่าประกอบแน่นอนอีกพวกหนึ่งมันประกอบไม่แน่นอนเรียกว่านิยตะอนิยตะแปลว่าไม่อนิยตโยคีหมายว่าการประกอบไม่แน่นอนคือแม้ว่าจะระบุว่าเจตสิกดวงนั้นประกอบกับจิตดวงนั้นเมื่อจิตดวงนั้นเกิดขึ้นก็ไม่จำเป็นต้องมีเจตสิกดวงนั้นเกิดขึ้นร่วมเสมอไปขึ้นอยู่กับสภาพของอารมณ์สภาพจิตใจและหน้าที่ของเขาว่าเขาจะประกอบด้วยหรือเปล่าจิตพวกนี้ก็เจตสิกพวกนี้ก็คือตัวมานะเจตสิกมานะความเย่อหยิ่งจองหองพองขน มันไม่แน่นอนบางทีมันจะเย่อหยิ่งตรงไหนก็ไม่รู้มันจะพยองเมื่อไหร่ก็ไม่รู้มันอาจจะเกิดขึ้นก็ได้ไม่เกิดขึ้นก็ได้อิจฉาความอิจฉาริษยาเนี่ยอิจฉาตัวนี้คืออิจฉาริษยาก็เกิดขึ้นไม่แน่นอนมัจฉริยะขี้จิตนีขี้เหนียว ไอ้พวกขี้เหนียวทั้งหลายพวกตนีในธรรมะก็มีตนีที่อยู่อาศัยตนีในลาภต่างๆนี่ก็มัจฉริยะความตนีมันเกิดขึ้นก็ได้ไม่เกิดขึ้นก็ได้เกิดขึ้นบางเวลาก็ได้หรือมันเกิดทุกเวลาก็ได้มันไม่แน่นอนกุกุจจะในความฟุ้งซ่านของเรามันไม่แน่นอนบางทีมันก็ฟุ้งซ่านบางทีมันก็ไม่ฟุ้งซ่านบางทีมันก็สงบทีนะมิทธะคือความง่วงงุนความง่วงท้อถอยจิตที่มันท้อถอย ง่วงเหงาหานอนเนี่ยทีนะมิทธะมันก็เกิดไม่แน่นอนไม่แน่ว่าจะเกิดเวลาไหน วิรติ3วิรติคือวิรัตนะวิรัตศีลวิรติ3เนี่ยมาพวกที่อยู่ในศีลทั้ง3ประการ3ชนิดก็คือ1สัมมาวาจาเนี่ยวิรติเนี่ยหมายว่าวิรัตทั้ง3ประการก็คือ1สัมมาวาจาคือไม่พูดเท็จไม่พูดส่อเสียดไม่พูดเพ้อเจ้อไม่พูดหยาบคายเรียกวิรติสัมมาวาจามีวาจาที่ถูกต้องวาจาที่ชอบพูดในสิ่งที่ดีพูดในสิ่งที่เป็นจริงพูดในสิ่งที่นอบน้อมถ่อมตนพูดในสิ่งที่มันอ่อนหวานเนี่ยนะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะการงานที่ดีที่ชอบการงานก็ต้องไม่ประกอบในการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต
การงานก็ต้องไม่ไปลักทรัพย์เบียดเบียนของใครการงานก็ต้องไม่ผิดลูกเขาเมียใครไปเล่นชู้สู่ภรรยาสามีคนอื่นนี่เรียกว่าสัมมากัมมันตะมีการงานที่ชอบก็คือเว้นจากความชั่วทั้งหลายทางกายนะสัมมาอาชีวะก็ทั้งสองอย่างด้วยกันคือทั้งสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะก็ประกอบสิ่งที่ดีที่งามก็คือสัมมาอาชีวะมีอาชีพที่ถูกที่ควรทีนี้ว่าการงานในที่นี้ไม่เกี่ยวกับการงานที่มันเป็นอาชีพมันเฉพาะการงานที่ทำประพฤติวัดปฏิบัติธรรมสำหรับโยคีผู้ประพฤติวัดปฏิบัติธรรมเขาก็ไม่มีพวกนี้อยู่แล้วเพราะนั้นโยคีนักปฏิบัติธรรมทั้งหลายที่อยู่ในวัดอำเภอตะปรามอยู่ที่ไหนก็ตามที่เขาปฏิบัติธรรมเขาก็มีสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะอยู่ในที่ปฏิบัติธรรมของเขาอยู่แล้วไอ้ที่เขาบอกไม่เกี่ยวกับสัมมาอาชีพก็คือว่าไม่ไปเกี่ยวกับทำไร่ไถนาอยู่ตามบ้านตามสวนทางโลดทางจอบนั่นเขาก็มีความโลภความโกรธความหลงทำงานหน้าที่ของเขาไปเขาอาจจะเว้นสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะนั่นก็เป็นเรื่องที่เขาทำชั่วครั้งชั่วคราวแต่นักปฏิบัติธรรมเขาต้องเว้นอย่างแท้จริงวิรติสามเลยนะต้องมีสัมมาวาจาต้องมีสัมมากัมมันตะต้องมีสัมมาอาชีวะต้องมีศีลที่มันบริบูรณ์ เว้นความชั่วทั้งปวงนะอัปปมัญญาสองคือมีกรุณากับมุทิตามีความอยากจะให้เขาพ้นทุกข์อยากให้เขามีสุขเขามีสุขก็ยินดีในการที่เขามีสุขเนี่ยนะเห็นสัตว์ทั้งหลายได้รับความทุกข์เราอยากให้เขาพ้นทุกข์มีความกรุณาเขาอยากให้เขาพ้นจากความทุกข์เมื่อเขามีความสุขดีอยู่แล้วก็อนุโมทนากับเขาให้เขามีความสุขยิ่งขึ้นต่อไปก็เรียกมุทิตาเราต้องไปมุทิตาครูบาอาจารย์อย่างนี้เป็นต้นมุทิตาสักการะกับมุทิตาตัวเนี้ยพอยินดีเมื่อเขาได้ดีได้รับแต่งตั้งเป็นหน้าที่การงานได้รับแต่งตั้งฐานาบรรดาศักดิ์ทั้งหลายขึ้นมาแล้วก็ไปมุทิตาสักการะในฐานะครูบาอาจารย์ทั้งหลายนั้นคำมุทิตานี่เป็นคำที่พอยินดีเมื่อผู้อื่นเขาได้ดีไม่ใช่ไปอิจฉาเขาทำไมเขาได้ก็ไม่รู้ดีนะว่าไปเรื่อยต้องมุทิตาจิตต้องเกิดมุทิตาเห็นว่าเขาได้ดีแล้วเราก็พอยินดีในความดีที่เขาได้ต้องพอยินดีกับที่เขาได้ดีตัวมุทิตามันตัวนี้มุทิตาเป็นตัวเจตสิกที่มันจะเกิดขึ้นในจิตในใจของเราเนี่ยมันต้องเกิดขึ้นด้วยความบริสุทธิ์ของใจ นะต้องมีมุทิตาเจตสิกเข้ามาประกอบปรุงแต่งให้จิตมันบริสุทธิ์ผุดผ่องแล้วก็พอยินดีกับเขาอย่างเต็มอกเต็มใจนะไม่เว้นไว้แต่นิดแต่กระพีกนิ้ว ไม่เว้นไว้แต่ผงธุลีต้องไม่อิจฉาริษยาอยู่ในจิตในใจแล้วมาแกล้งพอยินดีก็ไม่ได้นะมันต้องพอยินดีด้วยความมุทิตาสักการะจริงๆปราบปลื้มปีดาปราโมทย์ในหน้าที่การงานที่เขาเจริญขึ้นที่เขาได้รับยศถาบรรดาศักดิ์มากขึ้นหรือเขามีอายุวัฒนะมงคลมากขึ้นเนี่ยเราก็พร้อมยินดีกับเขาด้วยความเต็มอกเต็มใจนี่ชื่อว่ามุทิตาจิตนะจิตพวกนี้จึงเป็นจิตประเภทที่บริสุทธิ์ผุดพองไม่หวังลาภ ไม่หวังผลว่าเขาจะมาตอบแทนบุญคุณเราบ้างเขาจะเห็นความดีของเราบ้างจะได้ให้เรามีทำความดีเพิ่มขึ้นอะไรต่ออะไรหรือว่าเขาปรารถนาให้เรามีหน้าที่การงานที่ดีขึ้นเขาอยากจะช่วยเหลือเราเพราะเราไปแสดงมุทิตาสักการะนั้นไม่ได้เพราะนั้นจิตใจที่ไปมุทิตาตัวเนี้ยตัวมุทิตาตัวนี้ต้องเป็นจิตที่บริสุทธิ์ผุดผ่องจริงๆจึงได้ชื่อว่ามุทิตาเจตสิกนะเป็นตัวเจตสิกตัวหนึ่งที่พอยินดีเมื่อเขาได้ดีการุณาก็คือว่ามีความเมตตาสงสารอยากให้เขาได้พ้นทุกข์ก็ได้จิตใจที่มันบริสุทธิ์เหมือนกันก็เป็นตัวเจตสิกที่มันเกิดขึ้นในจิตในใจของเราทำไมมันถึงเกิดขึ้น ทำไมมันถึงเกิดขึ้นก็เพราะจิตใจของเรามันมีพรหมวิหารสี่อยู่แล้วก็มีเมตตานี่นะอยากให้เขาพ้นทุกข์ทั้งหลายเนี่ยอยากให้เขาพ้นทุกข์อยากให้เขามีสุขเขาได้ดีพอยินดีแล้วก็
อุเบกขาคือต้องวางเฉยในต่อกรรมของสัตว์โลกทั้งหลายเห็นเขาทุกข์ทรมานเหลือเกินเป็นร้อยเป็นพันเราก็อยากจะไปช่วยเขาให้เขาพ้นทุกข์นะไม่รู้ไปช่วยยังไง เอาเงินเอาทองเนี่ยไปให้เขาอะนะเราก็ต้องวางอุเบกขาเหมือนกันนะอุเบกขาคือต้องวางให้รู้ว่าสัตว์โลกมันเป็นไปตามกรรมที่ได้อธิบายแล้วเนี่ยกรรมเขาทำมาว่าอย่างไรก็ต้องไปตามกรรมหลังนั้นไม่ต้องไปคร่ำครวญเสียใจร้องห่มร้องไห้ช่วยใครไม่ได้เลยเรานี่ไม่มีประโยชน์ไม่มีอะไรเลยหรือที่จะไปมีปัญญาไปช่วยเขามันไม่ใช่นะการที่ว่าเรามีอุเบกขาก็คือว่าต้องวางเฉยแล้วรู้ไปตามสัตว์โลกต้องไปตามกรรมเขาต้องได้รับผลแห่งกรรมที่เขาได้ทำไว้อดีตการที่ได้กล่าวไปแล้วนั่นเองนะเพราะนั้นกฎแห่งกรรมมันมีอยู่เขาต้องได้รับผลจากกรรมที่เขาได้กระทำไม่วันนี้ก็วันหน้าไม่ชาตินี้ก็ชาติหน้า ให้เราไปแช่งชักหักกระดูกว่าเมื่อไรหนอเขาจะได้เป็นมีเวรมีกรรมตามทันละทีไอ้ใจของเราเป็นบาปเป็นกรรมไปเองนะเขาอาจจะเสวยสุขอยู่เราก็ไปทุกข์ว่าทำไมเขาสุขดีใจทำชั่วแล้วได้ดีอย่างนี้มีที่ไหนนั้นทำดีได้ดีมันไม่มีทำชั่วได้ดีมีถมไปในทางที่เคยพูดกันมันยังไม่ถึงเวลามันยังไม่ให้ผลมันก็ต้องเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยของเขาอย่างนั้นมันยังไม่ถึงเวลาก็บอกแล้วมันต้องให้การตามเวลาจะให้ในชาตินี้ก็ได้มันก็มีนะทิฏฐเวทนิยกรรมหรือว่า มันเป็นกรรมส่วนที่จะต้องให้ผลในชาติต่อไปนะมันไม่ใช่ส่งผลในชาตินี้มันชาติต่อไปก็มีกรรมที่ให้ผลต่อไปมันมีมันไม่มีนะกรรมเนี่ยมันมีตั้งหลายชนิดตามที่ได้แสดงไปแล้วนั่นนะกรรมอุปัชชเวชนียกรรม กรรมที่ให้ผลในชาติต่อไปปราเวชนียกรรมปราเวชนียกรรมคือกรรมในชาติต่อไปเรื่อยๆนั่นแหละมันไม่แน่นอนว่าจะให้ผลเมื่อไหร่หรือว่าโอโหสิกรรมก็มีอโหสิกรรมทำกรรมอะไรกันไว้อโหสิกรรมทั้งสองฝ่ายก็จบกันไปเลิกลากันไปอย่างนี้เป็นต้นเนาะหรือได้กรรมที่เราทำไว้ยังไม่ส่งผลเราเป็นพระอรหันต์ซะก่อนกรรมนั้นก็เลยหมดไปไม่ส่งผลแต่ถ้ากรรมมันหนักก็มันจะส่งผลในวาระสุดท้ายของเป็นพระอรหันต์ก็ยังพระโมคคัลลานะพระสารีบุตรก็ต้องได้รับกรรมนะในครั้งสุดท้ายเช่นเดียวกันทั้งองค์ลีมานก็ได้รับกรรมพระโมคคัลลาก็ต้องได้รับกรรมแต่มีทั้งพระนางอุบลวรรณาเถรีก็ได้รับกรรมเหมือนกันเพราะว่ากรรมในครั้งสุดท้ายนั่นเองก็เราให้รู้ว่ามันไปตามกรรมรู้แล้วทำไมถึงเป็นพระอรหันต์แล้วต้องมาโดนทุบตายอะไรอย่างเงี้ยนะทุบจนมรณภาพอะไรอย่างเงี้ยนะก็บอกกรรมมันส่งผลมาเป็นครั้งสุดท้ายแต่ท่านก็ไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดแล้วท่านเป็นพระอรหันต์แล้วเท่านั้นแหละสมัยที่พระบรมศาสดาพระมหาเจ้าจงมีพระชนชีพอยู่พระองค์ก็สัตย์บอกพวกเราได้ว่าท่านองค์ไหนเป็นพระอรหันต์ไม่เป็นพระอรหันต์แต่ในชาติปัจจุบันเราก็ไม่รู้ใครเป็นมั่งไม่เป็นมั่งนะอรหันต์แท้อรหันต์เทียมมันมีเยอะแยะก็ไปตามกรรมของเขาเราไม่ต้องไปว่าใครแท้ใครเทียมใครทำกรรมอะไรต้องได้รับผลของกรรมอย่างนั้น มาดูในหน้า75เรียกว่านิยตะโยคีเจสิก41ดวงนั้นมีอะไรพ้องนิยตะโยเจสิกที่เป็นนิยตะแน่นอนมี41อนิยตะเจสิกมี11ที่ไม่แน่นอนมี11ไอ้ที่ไม่แน่นอนก็คือ1กทาจิเจตสิกก็คือเจสิกที่ประกอบจิตได้เป็นบางครั้งบางคราวมี1ดวงคือตัวมานะก็คือมันอยู่ในโลภะเจตสิกนะบางทีมันก็เข้าบางทีมันก็ไม่เข้าใน ในจิตที่ชื่อว่าโลภะโมหจิต8ดวงนะบางดวงก็มีมานะบางดวงก็ไม่มีมานะอีกพวกหนึ่งคือนากทาจิเจตสิกที่ประกอบกับจิตได้เป็นครั้งบางคราวประกอบได้ไม่พร้อมกันก็มี8ดวง8ชนิดก็คืออิจฉาอิจฉาก็คืออิจฉามัจฉริยะคือขี้เหนียว
กุกุจจะคือความฟุ้งซ่านเนี่ยนะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาชีวะก็คือวีรตีสามก็คือศีลธรรมนะศีลสัมมาวาจาก็วาจาชอบสัมมากัมมันตะก็การงานชอบสัมมาชีวะอาชีพชอบพวกนี้ไม่แน่นอนกรุณามุทิตาก็ไม่แน่นอนอัปปมัญญาสองนะคือกรุณามุทิตาอีกพวกหนึ่งคือสหกทาจิก็คือเจตสิกที่ประกอบกับจิตได้เป็นครั้งบางคราวแต่เวลาประกอบก็ประกอบพร้อมกันเสมอก็คือตัวถีนมิทธะต้องถึงแม้จะทำหน้าที่ต่างกันแต่ต้องอยู่ด้วยกันคือถีนมิทธะความง่วงเหงาหานอนความท้อความถอยมันเบื่อเสื่องซึม มันเสื่องซึมง่วงเหงาหานอนนี่ก็คือพวกที่ประกอบไม่แน่นอนเอามาดูในหน้าต่อไปเลยหน้า76นะ76ก็ว่ายังไงความพิเศษของอนิยตโยคีเจตสิกเนาะมานะเจตสิกนี่เกิดขึ้นในขณะที่มีการเย่อหยิ่งถือตัวเราจะไปเข้าใจมานะนี่ขยันนะเพราะมันเป็นความเข้าใจผิดของชาวบ้านหรือว่าเป็นสมมติของชาวบ้านก็ว่าเข้าไปแต่ในพระอภิธรรมถือว่ามานะเจตสิกนี่เกิดขึ้นในขณะมีการเย่อหยิ่งเพราะมันเย่อหยิ่งมานะมันถึงได้เกิดขึ้นอะไรเปรียบเทียบกับระหว่างตนกับบุคคลอื่นหมายว่าเราดีว่าเขาเราเร็วกว่าเขาเราเสมอเขาอะไรต่างๆนี่ก็จะเปรียบเทียบกับคนอื่นอิจฉาเจตสิกอิจฉาริษยามีการไม่พอใจในทรัพย์สมบัติหรือคุณงามความดีของบุคคลอื่นคือความอิจฉาริษยาอิจฉาเขามันได้ดีกว่าเรามันเลวกว่าเขานี่เป็นอย่างนี้เขาดีว่าเราดีกว่าเขาต้องเยอะเขาเห็นมันมีอะไรเลยอย่างเงี้ยเปรียบเทียบกันไปอย่างเงี้ยนะตัวอิจฉา อิจฉามารสีเนี่ยตัวละครมันเล่นกันเยอะตัวอิจฉาเนี่ยนะละครเนี่ยถ้าไม่มีตัวอิจฉามันเป็นเรื่องไปไม่ได้ มันต้องมีตัวอิจฉามาทำรบกวนให้เป็นเรื่องเป็นราวเกิดขึ้นตัวมัจฉริยะมีการไม่พอใจให้คนอื่นมายุ่งเกี่ยวกับทรัพย์สมบัติหรือความดีของตนคือความตนีนั่นเองนะอย่ามาดูเนี่ยว่าฉันมีเท่าไหร่อย่ามารู้ว่าฉันทำอะไรฉันทำบุญหรือไม่ทำบุญมาเรื่องของฉันไม่เกี่ยวกับแก มันขี้จินะมาบอกบุญก็ไปข้างหน้าแล้วกันมันมีโตเทยพามสอนโลกไว้นะบอกว่าโอ้ยให้ดูปลวกเถอะมันสะสมดินของมันเนี่ยเล็กๆน้อยๆเล็กๆน้อยๆตัวกระจ้อยร่อยจิตริดแต่มันสร้างปลวกได้ยิ่งใหญ่มหาศาลได้โตเทยพามก็สอนลูกว่าโอ้ยลูกเอ้ยทำตัวให้เหมือนปลวกนั่นแหละให้สะสมทรัพย์สมบัติไว้เล็กๆน้อยๆเล็กๆน้อยๆมันไม่ช้ามันก็ใหญ่โตมโหฬารขึ้นมาได้แล้วก็อย่าไปทำอะไรเลยอย่าบริจาคอย่าไปทำบุญทำทานอะไรเลยเพราะอะไรก็ดูว่ามันสะสมเล็กๆน้อยๆกับมากแล้วถ้าเราไปทำบุญแม้แต่เล็กๆน้อยๆทำบ่อยๆมันก็หมดได้ ให้อย่าไปทำเลยบุญสุนทานทั้งหลายเนี่ยอย่าไปทำแม้แต่ทำนิดๆหน่อยๆมันก็หมดเนี่ยนะไอ้คนขี้จิมันจะเป็นอย่างนี้มันขี้จิมันตะหนีขี้เหนียวมันไม่อยากให้ใครไม่อยากให้ใครมาวุ่นวายกับชีวิตของมันอย่ามายุ่งกับมัน เอาได้อย่างเดียวมันไม่ยอมเสียอากุกุจจะเจตสิกไงนะมีความนึกถึงความดีที่ยังไม่ได้ทำฟุ้งซ่านไงความดีที่ทำไปแล้วก็นานมาแล้วทำใหม่ยังไม่ได้ทำมาแล้วเกิดความหงุดหงิดรำคาญใจว่าจะไปปฏิบัติธรรมก็ไม่ไปปฏิบัติมีเรื่องโน้นเรื่องนี้เข้ามาจุนจ้านวุ่นวายนะก็เลยไปวุ่นวายกับเรื่องวุ่นวายก็เลยมันก็วุ่นวายตลอดชีวิตมันไม่มีโอกาสได้เข้าวัดปฏิบัติธรรมจะมาแต่ละทีมก็มีเรื่องมีราว มันมีเรื่องขวางหน้าอยู่เรื่อยเข้าวัดไม่ได้นะอย่างเงี้ยมันเข้าวัดไม่ได้เรียกว่าฟุ้งซ่านรำคาญใจมันฟุ้งซ่านรำคาญใจอยู่นั่นมาไม่ได้ทักทีถีนะจะดึงวินาทีทำให้จิตเสื่องซึมท้อถอยที่มันน่าเบื่อหน่ายเหมือนกันนะมันเบื่อหน่ายมันโอ้ยมันท้อถอยท้อแท้อยู่เรื่อย
ที่เราถีนะตัวนี้มันทำอะไรก็เหนื่อยอกเหนื่อยใจมีปัญหาอุปสรรคขวางกั้นไปเรื่อยถ้าจิตใจแล้วมันเกิดเรื่องซึมแล้วมันท้อถอยแน่นอนถอยดีกว่าไอ้เสือ อย่าไปยุ่งกับมันถอยดีกว่าอย่างนี้นะเสื่องซึมท้อถอยอมิทธะมีหน้าที่ทำให้เจตสิกเกิดขึ้นพร้อมกันเรื่องซึมท้อถอยจากอารมณ์ที่เป็นบุญเป็นกุศลคือมันถอยจากบุญนะไม่ใช่ถอยอย่างไรหรอกอารมณ์มันบอกไม่ไหวนะไม่ทำแล้วไม่อยากไปยุ่งกับเขาเลยชาตินี้เรามีบุญแค่นี้พอแล้วไม่ต้องไปทำมากกว่านี้อีกแล้วเนี่ยนะถอยจากคุณงามความดีเนาะจากบุญจากกุศลหมดอารมณ์ที่จะบุญเขาอธิบายแต่ละตัวให้รู้จักว่าอนิยตาเจตสิกที่มากับไม่แน่นอนมันมีอะไรพ้องอธิบายต่อมาก็มีสัมมาวาจาจะถึงมีหน้าที่งดเว้นจากวิจีสุจริต4ที่ไม่เกี่ยวกับอาชีพก็คือไม่พูดเท็จไม่พูดส่อเสียดไม่พูดเพ้อเจ้อไม่พูดหยาบคายไม่เกี่ยวกับอาชีพก็ได้บอกแล้วครับสำหรับคนประพฤติวัดปฏิบัติธรรมเท่านั้นสัมมากัมมันตะก็หน้าที่งดเว้นจากทุจริต3ทุจริต3คือไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามก็ไม่เกี่ยวกับอาชีพหมายว่าสำหรับนักปฏิบัติธรรมเท่านั้นสัมมาชีวะเจตสิกมีหน้าที่งดเว้นจากกายทุจริต3วจีทุจริต4ที่เกี่ยวกับอาชีพไม่เกี่ยวกับอาชีพไปเกี่ยวกับอาชีพจริงแล้วพวกนี้พวกนักปฏิบัติธรรมทั้งนั้นนะก็จริงๆคนที่มาปฏิบัติธรรมเขาก็ไม่พูดเท็จไม่พูดส่อเสียดไม่พูดเพ้อเจ้อไม่พูดหยาบคายคือไม่ต้องมาพูดกันดีที่สุดพูดออกมามันจะไม่ตรงกับความเป็นจริงก็ได้กลายเป็นพูดเท็จไปก็ได้นะเพราะฉะนั้นก็การงานที่ เราไม่ทำชั่วถ้าอยู่ในวัดในวาปฏิพุทธปฏิบัติธรรมแล้วมันไม่ทำชั่วอยู่แล้วนะสัมมาอาชีวะคือทั้งสองประการนะปฏิบัติทั้งสองอย่างก็จึงเป็นอาชีพที่ถูกต้องนะนี่การว่าการุณาเนี่ย หมายว่ามีความเมตตาสงสารอยากให้สัตว์ทั้งหลายได้รับความทุกข์อยู่นั้นให้พ้นจากความเป็นทุกข์มีกรุณาอยากให้สัตว์ทั้งหลายได้พ้นจากความทุกข์กรุณานะหมายว่าเห็นเขาเป็นทุกข์ไงก็อยากให้เขาพ้นทุกข์คือกรุณามุทิตาก็พอยินดีหรือเขาได้รับความสุขแล้วก็พลอยสุขกับเขาไปด้วยนะพลอยสุขขึ้นชมยินดีปรีดาปราโมทย์กับเขาไปเพราะเขาได้ดี ส่วนเราไม่ค่อยได้ดี ก็ช่างมันต้องมุทิตาแบบจิตใจที่มันบริสุทธิ์ผุดผ่องด้วยนั้นอารมณ์ของมานะหรือว่าตัวที่เย่อหยิ่งเนี่ยนะมานะเนี่ยมันมี2ประเภทในหน้า77มานะคือความถือตัวจำแนกเป็นประเภทใหญ่ได้2ประเภทคืออัยยาถาวะมานะความถือตัวที่ไม่เป็นไปตามความเป็นจริง2ยาถาวะนามะตามยึดความถือตัวที่เป็นไปตามความเป็นจริงความถือตัวที่ไม่เป็นไปตามความเป็นจริงความถือตัวที่เป็นไปตามความเป็นจริงความถือตัวทั้ง2อย่างนี้อาจจะแยกย่อยได้อีก9ประการก็คือมานะมี9อย่างเช่นตัวดีกว่าเขาสำคัญว่าตัวดีกว่าเขาตัวดีกว่าเขาสำคัญว่าตัวเสมอเขาตัวดีกว่าเขาสำคัญว่าตัวต่ำกว่าเขาตัวดีกว่าเขาสำคัญเสมอตัวว่าดีกว่าเขาตัวเสมอเขาสำคัญตัวว่าเสมอเขาตัวเสมอเขาก็สำคัญว่าต่ำกว่าเขาตัวต่ำกว่าเขาก็สำคัญว่าตัวดีกว่าเขาตัวต่ำกว่าเขาสำคัญตัวว่าเสมอเขาตัวต่ำกว่าเขาสำคัญว่าดีกว่าเขานะมันก็สลับซับกันไปอย่างนี้สลับซับซ้อนกันไปแต่ถามว่ามันเป็นอารมณ์ของตัวมานะโดยเฉพาะเพราะมันมีความเย่อหยิ่งมันก็พูดได้บ้างด้วยหมดเยาะเย้ยถากถางไปได้ เยาะเย้ยถากถางไปต่างๆนานาได้คนเราเนี่ยมันคือมองไม่เห็นธรรมะที่มันจะเกิดขึ้นนะมันก็มีมานะตัวนี้มานะนี่มันแรงมากนะความเย่อหยิ่งคือไม่คิดว่าเลวกว่าเขามันก็เย่อหยิ่งไอ้ความเย่อหยิ่งเราคิดว่าเขาต้องนี้ฉันแน่ฉันดีกว่าเขาแต่นี่ว่าเฮ้ยฉันเลว
ฉันไม่มีอะไรดีไม่ต้องมายุ่งกับฉันก็เปรียบเทียบอีกนะโอ้ยคุณดีคุณได้ดีไปแล้วไอเรามันไม่ได้ดีแล้วนะก็ว่าไป ถ้าไปเปรียบเทียบกับเขาว่าเราไม่ดีเรามันพวกกระจอกงอกง่อยอย่ามายุ่งกับเราเลยนะนี่ก็ตัวมานะมันก็เกิดขึ้นนะเราทำยังไงถึงไม่เกิดมานะก็บอกว่าเราต้องยอมรับความจริงเขาดีก็ดีเขาไม่ดีแล้วเขาก็ไม่ดีเราดีเราทำดีเราก็ได้ดีเราทำชั่วก็ได้ชั่วผลกรรมมันก็เป็นทั้งมันอย่างนั้นเสมอเพียงว่าเราจะยอมรับความจริงต่างๆเหล่านี้หรือเปล่ายอมรับความเป็นไปของมันหรือเปล่าไอ้ตัวมานะนี่ไม่เห็นคนได้รับมานะในสมัยพระศาสดาพระธรรมเจ้าในฉันนะนี่นะฉันนะเป็นผู้ที่นำม้าที่ไปพระบรมศาสดาพระธรรมเจ้าเนี่ยเป็นผู้รับใช้พระบรมศาสดาพระธรรมเจ้าพระเจ้าชายสิทธัตถะมาก่อนเมื่อพระบรมศาสดาพระธรรมเจ้าได้เป็นพระเจ้าแล้วในฉันนะก็มาบวชเป็นพระภิกษุในอาวาสพระเชตวันมหาวิหารแต่ไม่เชื่อใครนอกจากพระบรมศาสดาพระธรรมเจ้าเท่านั้นเองไม่เชื่อใครเพราะฉันเป็นเด็กของพระพุทธเจ้าพระบรมศาสดาพระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสห้ามพระภิกษุทั้งหลายอย่าไปยุ่งกับท่านมานะเลยฉันนะเลย เพราะอะไรมันมีมานะนั่นแหละมันมีมานะฉันเป็นเด็กขายรู้หรือเปล่านั่นแหละเพื่อลงโทษลงทันก็เพื่อไม่ให้พระไปสมคบไปนั่งพูดไปนั่งคุยให้ท่านอยู่ของท่านอย่างนั้นเพราะท่านก็ถือว่าท่านดีกว่าเขาท่านมาจากพระพุทธเจ้าโดยตรงอะไรเงี้ยให้ท่านกำจัดความมานะได้ท่านก็จะได้บรรลุเป็นพระอรหันต์เจ้านั้นเพราะที่ท่านฉันนะในท่านก็กำจัดไอ้ตัวมานะเนี่ยจะได้นะเย่อหยิ่งจองหองพองคนเนี่ยเอาออกไปจากจิตจากใจก็ได้เป็นสำเร็จเป็นพระอรหันต์ได้ในที่สุดเนี่ยนะแต่หลังจากพระบรมศาสดาพระเจ้าปรินิพพานไปแล้วฉันนะจึงได้ตรัสรู้ธรรมเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นพระอรหันต์เจ้าอามาก็มึนไปเหมือนกันนะจัดรายการนานๆก็มึนไปมึนมา วันนี้เราก็ได้รู้เรื่องราวของพวกจิตเจตสิกต่างๆที่มันมีอารมณ์ต่างๆกันในหน้า77หน้า77ในเรื่องของอารมณ์เนี่ยมันแปลว่าความหน่วงเหนี่ยว ความยึดแล้วก็หน่วงเหนี่ยวเอาไว้นะอารมณ์ก็คือสมมติว่าเราชอบอะไรสักอย่างที่จะมาเป็นของเราจะไม่ว่าเข้าของหรือว่าผู้คนก็ตามจิตใจเรามันจะหน่วงเหนี่ยวคิดคนึงหาไปเรื่อยนะนี่คือเรียกว่าอารมณ์เหมือนเราไปเดินชมสวนชมนกชมป่าอะไรที่มันมีความเพลิดเพลินตามอารมณ์ของเรา เนี่ยอารมณ์มันเกิดความเพลิดเพลินเจริญใจเนี่ยเรียกว่าอารมณ์ทีนี้อารมณ์ของมานะกทาจินะมันเป็นความเยิดหยิ่งถือตัวนี่แหมมันยากไอ้ตัวนี้มันปล่อยยากเหลือเกินฉันเป็นอย่างนั้นฉันเป็นอย่างนี้นะฉันดีอย่างนี้ฉันดีขนาดนี้ระดับเธอมันแค่ไหนเชียว โอ้ยเธอดีกว่าฉันไปเลยฉันมันคนเลวงี้ก็เป็นมานะถือตัวเหมือนกันนะฉันมันไม่ดีเท่าเธอหรอกก็เปรียบเทียบคือการถือตัวหมายว่าเปรียบเทียบว่าไอ้นั่นมันดีไอ้นี่ไม่ดีไอ้นั่นมันดีกว่าไอ้นี่มันไม่ดีกว่าหรือคุณดีกว่าคุณก็ไปฉันมันยังไม่ดีฉันยังไม่ไปอะไรเนี่ยนะแม้จะถ่อมตัวว่าน้อยกว่าเลวกว่าก็ยังถือว่าเป็นมานะนั่นแหละคือการถ่อมตัวบางทีเรามันก็ประเภทที่ว่าเยาะเย้ยถากถาง มันเยาะเย้ยถากถางอยู่ในที ใช่ไหมโอ้เธอเป็นผู้วิเศษแล้วฉันมันเป็นก็คนธรรมดาหนาด้วยกิเลสเธอมันเข้าสู่มรรคผลนิพพานไปแล้วนะไปรับรองคนอื่นเขาไม่ได้ตัวเอง รับรองตัวเองไม่ได้เหมือนกันแต่ตัวเราเนี่ยรู้มันเป็นคนยังไงแต่เพียงจะพูดไม่ตรงต่อความเป็นจริงนั่นเอง
อันผู้รู้ก็รู้เฉพาะตนในเรื่องบุญเรื่องบาปเรื่องความดีความชั่วเรื่องศีลธรรมประพฤติปฏิบัติได้มากขึ้นน้อยแค่ไหนแต่คนมันมีมานะเนี่ยมันไม่ยอมรับใช่ไหมมันก็พยายามแปลงไปเรื่องนั้นแปลงไปเรื่องนี้นั้นมานะถือตัวเนี่ยจำแนกออกประเภทใหญ่ๆได้สองประเภท คือหนึ่งยถาวามนะ นะยถาวามนะความถือตัวที่ไม่เป็นไปตามความเป็นจริง อันดับแรกเลยเพราะว่าถือตัวไม่ตามความเป็นจริงนั่นเองอันดับสองคือยถาวะมนะอันดับหนึ่งมันอยถานะอันดับสองยถานี่แปลว่าไม่ความถือตัวที่ไม่เป็นไปตามความจริงส่วนตรงที่สองนั้นมันถือตัวที่เป็นไปตามความเป็นจริงทีนี้มันจะมีความถือตัวนี้ย่อยออกไปนะอีก9ประการด้วยกันคือหนึ่งตัวดีกว่าเขาเนี่ยสำคัญตัวว่าดีกว่าเขาตัวดีกว่าเขาก็สำคัญตัวว่าดีกว่าเขา คือฉันดีกว่าเนี่ยไอ้คนนั้นมันจะดีกว่าฉันได้ยังไงเนี่ยนะก็พูดไปอย่างนั้นฉันมันดีกว่าอยู่แล้วคุณจะดีกว่าฉันได้ยังไงอย่างนี้ครับดีกว่าเขาสำคัญตัวว่าดีกว่าเขาดีกว่าเขาสำคัญตัวว่าเสมอเขาทั้งที่เราก็รู้เราเป็นคนมีภูมิความรู้ระดับไหนโอ้เหมือนกันท่านกับเราก็เหมือนกันฉันกับเธอก็เท่ากันทั้งที่เราดีกว่าเขาจะไปลดตัวให้เท่ากับเขานะหรือว่าเรามันเลวกว่าเขาหรือว่าดีกว่าเขาเนี่ยนะแต่สำคัญตัวว่าต่ำกว่าเขาความจริงเราก็รู้ตัวเราดีกว่าเขาก็บอกว่าเราแย่กว่าคุณดีกว่าฉันตั้งเยอะเธอเป็นคนดีเธอเป็นคนรวยเธอเป็นคนที่มีฐานะดีอะไรแต่ฉันมันไม่มีอะไรใครเขาก็รู้ว่าเราก็มีเยอะแยะมากมายเรียกว่าดีกว่าเขาแต่บอกฉันเลวกว่าเขาไอ้อย่างนี้มันว่ามันเป็นมานะความถือตัวคือจะพูดด้วยจริงใจไม่จริงใจก็ตามตีแต่มันเป็นการถือตัวนะมันถือตัวว่าเลวกว่าเขาก็ถือตัว ทั้งที่ตัวเราก็ดีกว่าเขานะแต่ฉันไม่สนใจฉันเป็นคนเลวก็แล้วกันเธอเป็นคนดีไปเถอะว่างั้นนะในส่วนที่สี่ชื่อว่าตัวเสมอเขาแต่สำคัญว่าดีกว่าเขาทั้งที่ความรู้ก็พอกันแต่ก็ทำเป็นเย่อหยิ่งจองหองว่าฉันดีกว่าแกก็แล้วกัน หรือตัวเสมอเขาสำคัญตัวว่าเสมอกับเขามันจะมีอะไรก็เหมือนกันท่านเองนะมันจะมีอะไรก็เหมือนกันกับมันอาจจะเป็นจริงนะมันก็เหมือนกันเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกันตายเหมือนกันเนี่ยนะจะไปเปรียบเทียบเมื่อไหร่มันก็เป็นตัวถือว่าตัวมานะมานะไม่ใช่ขยันนะมานะเนี่ยมันเป็นถือตัวแต่ชาวบ้านชาวจองทั้งหลายก็บอกชื่อมานะมันต้องแปลว่าขยันอย่างเดียวแปลอย่างอื่นไม่ได้อันนั้นเป็นสมมติของชาวบ้านไม่ใช่สมมติในพระพุทธศาสนาเพราะสมมติในพระพุทธศาสนานี่แปลว่าเย่อหยิ่งถือตัวมานะเนี่ยไม่ใช่ขยันขันแข็งอันคนเด็กชายมานะเนี่ยโอ้ขยัน ไปชื่อว่ามานะมาเลยเป็นขยันนั่นเป็นสมมติของชาวบ้านชาวไทยเนี่ยนะไปเปรียบเทียบไปอย่างนั้นแต่พระพุทธศาสนาถือว่ามานะเย่อหยิ่งถือตัวมันมีมานะข้อ6ตัวเสมอเขาสำคัญตนว่าต่ำกว่าเขาทั้งที่เราก็เสมอกันความภูมิความรู้ก็เสมอกันเท่ากันแต่ว่าโอ้คุณดีกว่าฉันต่ำกว่าอะไรงั้นหรอนะในข้อ7ตัวต่ำกว่าเขาสำคัญว่าดีกว่าเขาไม่มีอะไรเลยก็อวดว่าโอ้มันฉันฉลาดกว่าตั้งเยอะมีความรู้แค่ไหนโง่ เต่าตูนเปล่าๆตัวต่ำกว่าเขาข้อที่8สำคัญตัวว่าเสมอเขาทั้งตัวเองก็ไม่มีอะไรเลยนะแต่ก็บอกโอ้มันมีอะไรก็เท่ากันนั่นแหละสุดท้ายตัวต่ำกว่าเขาสำคัญตัวว่าต่ำกว่าเขามันก็ต่ำกว่าเขา
ตัวเองฐานะต้อยต่ำปัญญาต้อยต่ำก็ยังถือตัวว่าเราก็ต่ำกว่าเขาเราเป็นคนกระจอกงอกง่อยพวกคนเป็นผู้ดีตีนแดงตะแคงตีนเดินก็ว่าไป อันนี้ตัวมานะอารมณ์ของมานะมันก็แตกต่างกันไปนะมานะนี่มันว่าจะทำลายมันได้ต้องเป็นพระอรหันต์เจ้าเท่านั้นทำลายไอ้ตัวมานะนี่ได้นะมันทำลายยากเหลือเกินคนถือตัวนี่มันยากก็บอกแล้วมันบอกฉันไม่ถือตัวฉันถ่อมตัวก็ถือว่ามานะเหมือนกันมันละเอียดอ่อนเหลือเกินในตัวมานะเนี่ยให้คนทั้งหลายก็เลยเข้าใจผิดว่าโอ้มานะนี่เป็นขยันไปอีกทั้งมันเป็นเรื่องเย่อหยิ่งถือตัวคือบางทีคนไทยเนี่ยเขาพูดให้ ทั้งที่ไอ้คนนี้เป็นคนเลวเขาก็ยกย่องมันเป็นคนดีเนี่ยนะคำว่าประนามเนี่ยประนามประนอมเนี่ยประนามเนี่ยเราเข้าใจผิดว่าไงโอ้ไปประนามมันได้ยังไงนะไม่น่าไปประนามมันเลยกลายว่าไปประนามคือไปว่าไปกล่าวไปด่าไปทอไปประจานอะไรประเภทนั้นคำว่าประนามในพระพุทธศาสนาแปลว่านอบน้อมถ้าเราจะพูดว่าขอประนามพระบรมศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยโอ้ยคนฟังก็คงจะเดือดไปพูดได้ยังไงว่าประนามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะการประนามพระพุทธเจ้าคือการนอบน้อมต่อพระบรมศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะประนามในพุทธศาสนาแปลว่าการนอบน้อมคารวะกราบไหว้ประนามนี่มาจากประนอมประนมนะเราประนมมือเราก็นอบน้อมมันไปแปลงเป็นประนามภาษาบาลีมันไปแปลงเป็นประนามทำไมมันถึงจะผิดพลาดมาใช้เป็นคำว่าประนามในพุทธศาสนาที่เอาคำประนามพุทธศาสนามาใช้ในทำนองที่ว่าไปประนามกล่าวว่าร้ายเขาในความหมายของคนไทยก็เกิดจากความที่ว่าคนที่ไม่ดีเราไปประนามไปนอบน้อมเขาไปพูดดีกับเขาโอ้ท่านเป็นคนดีเหลือเกินไปยกย่องโจร คนชั่วไปประนามเขาก็คือนอบน้อมเขานั้นในคนฟังไปมาก็เลยกลายเป็นว่าไปประนามไอ้คนชั่วไปว่าไปกล่าวคนชั่วความจริงก็เขาไปนอบน้อมต่อคนชั่วคือไปพูดดีเพื่อว่าเขาจะได้ดีไปพูดกับพวกนี้ดีๆไปพูดไม่ดีเดี๋ยวมันฆ่าเอา นะไปก็ต้องนอบน้อมแต่คนชั่วเอาคนชั่วมันมีอำนาจเราก็ต้องนอบน้อมเดี๋ยวปกตินี่เขาก็บอกกันว่าจะไปประนามท่านทั้งหลายที่เป็นอะไรเป็นแก๊ง5 เสือ 5 โจร อะไรเงี้ยนะขอไปประนามท่านหน่อยอะไรเงี้ยที่คนฟังก็เข้าใจว่าประนามคือการไปว่าไปกล่าวไปประจานจริงๆมันไม่ใช่มันเป็นการไปนอบน้อมแต่คนชั่วเพื่อต้องการเปลี่ยนให้คนชั่วน่ะมาเป็นคนดีคนทั้งหลายไปช่วยกันประนามไปนอบน้อมยกให้ท่านเป็นใหญ่เพราะท่านเป็นคนชั่วใหญ่ในความชั่วนะก็ไปนอบน้อมเขาที่ความหมายในประนามมาเรียผิดผิดฝาผิดฝั่งไปอีกแทนที่การนอบน้อมกลายเป็นไปว่ากล่าวไปประจานเขาด้วยคำว่าประนามเนี่ยนะในพระพิธรรมจะใช้คำว่าประนามพระบรมศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็คือการนอบน้อมขอนอบน้อมแต่พระบรมศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าภาษาบาลีจะขึ้นด้วยคำว่าประนามนั้นคนที่เรียนอภิธรรมเนี่ยจะเข้าใจในศัพท์แสงอันนี้ถ้าไม่เข้าใจก็ยุ่งเหมือนกันนะนี่คำว่ามานะก็เช่นเดียวกันคนไหนมันเย่อหยิ่งจองหองพองขนชาวบ้านก็เลยบอกโอ้ยไปพูดกลับกันเขามีมานะนี่แปลว่ามันขยันนะเป็นคนดีนะไม่เชื่อหยิ่งถือตัวนะคนเนี้ยทั้งที่ไอ้คนนี้มันเย่อหยิ่งจองหองพองขนแท้ๆเนี่ยแต่เราไปพูดกลับให้ว่าเป็นคนดีมันไม่ใช่คนอย่างนั้นคนขยันขันแข็งไม่ถือเนื้อถือตัวไปพูดกลับกัน
นะทั้งที่ชาวบ้านเขารู้กันทั่วไปคนนี้มันถือตัวเย่อหยิ่งจองหองพองขนแต่คนเฒ่าคนโบราณสมัยก่อนเขาไม่ไปทำให้คนพวกนี้ต้องเสียหายเขาพยายามว่าเขามีมานะขยันขันแข็งว่างั้นเปลี่ยนจากความเย่อหยิ่งจองหองขี้เกียจเป็นว่ามีมานะขยันขันแข็งศัพท์ตัวนี้เลยถูกถ่ายทอดต่อมาว่ามานะมีความขยันตั้งชื่อเด็กชายมานะกันเยอะแยะทั้งบ้านทั้งเมืองก็ว่ามันแปลว่าความขยันก็เลยตั้งชื่อเด็กชายมานะกันมากมายนะอันความหมายในพุทธศาสนากับความหมายในภาษาไทยที่พยายามตั้งขึ้นมาแล้วก็พยายามใช้เนี่ยเขาดั้งเดิมมันก็เลยผิดแปลกกันไปถึงอย่างไรก็ตามนะคำว่ามานะคำว่าประนามก็ยังมีใช้ในพุทธศาสนากันต่อไปอันท่านทั้งหลายก็จะไปเข้าใจผิดว่าโอ้คนนี้มีมานะมีความอดทนไม่ใช่เพราะว่ามันมีเรื่องราวในพุทธศาสนาอีกมากมายที่เราจะต้องศึกษาหาความรู้เนาะว่าอย่างไรก็ตามตัวมานะก็เป็นตัวหนึ่งที่เราต้องศึกษาหาความรู้เช่นเดียวกันเพราะเราจะเข้าใจผิดเห็นใครชื่อมานะก็โอ้ยเขาเป็นคนดีมีความขยันขันแข็งแต่นั่นมันไปในทางโลกเนี่ยมันจะชัดเจนถ้าทางธรรมมันไม่ใช่อย่างนั้นทางธรรมมันพวกไอ้เย่อหยิ่งจองหองพองขนถือเนื้อถือตัวไม่ยอมใครง่ายๆเหมือนใน ฉันนะเนี่ยที่ตามม้ากันทกะพระบรมศาสดาพระพุทธเจ้าทรงผนวดแล้วในฉันนะกับม้ากันทกะอกแตกตายฉันนะนี่ก็ได้เข้ามาบวชในพุทธศาสนาในสมัยพระบรมศาสดาพระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ธรรมแล้วนี่แต่ฉันนะนี่ถือว่าเป็นเด็ก เด็กในวังมาก่อนไม่เชื่อใครจะเป็นอรหันต์ไม่เป็นอรหันต์ฉันไม่เชื่อฉันเชื่อพระเจ้าองค์เดียวใช่ไหมมานะมันมาก ในฉันนะมันมีมานะมากคือความเย่อหยิ่งจองหองพองขนนะใครจะมาพูดอะไรฉันก็ไม่เชื่อฉันเชื่ออาจารย์ของฉันคนเดียวอะไรงี้เป็นต้นพระบรมศาสดาพระพุทธเจ้ามาก่อนปรินิพพานก็ให้ลงพรหมทัณฑ์ฉันนะนี่แหละลงพรหมทัณฑ์ของพระองค์ก็คือว่าให้พระทั้งหลายไม่ต้องไปพูดว่ากล่าวตักเตือนฉันนะเลยปล่อยเข้าไปตามที่ชอบ ปล่อยเข้าไปไม่ต้องไปว่ากล่าวไม่ต้องไปตักเตือนปล่อยเข้าไปวันหนึ่งก็ได้ดวงตาเห็นธรรมจนได้นะเพราะไม่มีใครคบค้าสมาคมด้วยไว้ความมีมานะ ที่มันเย่อหยิ่งจองหองเหลือเกินอย่างเงี้ยนะถ้าคำว่ามานะนี่เราก็พยายามจำให้มันแม่นหน่อยก็แล้วกันว่าความหมายของชาวบ้านชาวเราทั้งหลายก็เข้าใจว่าความขยันมีความมุมานะนี่เราจะพูดติดปากเพราะเขามีความมุมานะจนสำเร็จการศึกษาเขามีความมุมานะขยันขันแข็งทำให้งานได้สำเร็จรุ่งเรืองไปด้วยดีก็ได้ใช้กันภาษาพูดทั่วไปแต่ไม่ได้คิดเลยว่าไอ้มานะจริงๆมันแปลว่าเย่อหยิ่งจองหองในพุทธศาสนาทางการก็ไม่ได้แก้ไขก็ปล่อยกันไปอย่างนี้ก็เลยเป็นภาษากลางเป็นภาษาที่ใช้กันทั้งบ้านทั้งเมืองนะก็เป็นความเข้าใจเหมือนกันอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เราจะต้องอธิบายเรื่องของพระธรรมในความหมายสัจจะความจริงในพุทธศาสนาก็แบบหนึ่งความจริงในภาษาของชาวบ้านก็อีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นความเข้าใจมันก็ผันแปรเปลี่ยนแปลงไปอีกการที่จะเข้าใจพุทธศาสนาเรื่องราวต่างๆนั้นมันก็จะต้องมาฝึกปฏิบัติมันคงไม่ใช่จะมารู้กันง่ายๆปุ๊บปั๊บรู้กันเลยมันไม่ใช่อย่างนั้นนะก็ต้องศึกษาหาความรู้กันไป สถานเหมือนทิพย์วิมานของหมู่ประชาสะอาดรื่นรมด้วยร่มเงาไม้ได้ร่วมศรัทธา
วัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังรับฟังรายการทานธรรมทางสงบในช่วงที่2สำหรับในช่วงที่2นี้ดำเนินรายการโดยกระผมพันเอกธนัทเดชะวันนี้เราก็จะได้มาศึกษาเกี่ยวกับพระสูตรหนึ่งที่ชื่อว่าจุลอัสสปุรสูตรซึ่งได้เห็นการตั้งพระทัยของพระองค์ที่จะให้พระสงฆ์ได้ซึ่งเป็นผู้ที่มหาชนได้เคารพนับถือพระองค์มีความห่วงใยและได้ตรัสในพระสูตรไว้ดังต่อไปนี้ สำหรับพระสูตรที่ชื่อว่าจุลอัสสปุรสูตรมีอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่19หน้า236สำหรับพระสูตรนี้เราได้ศึกษากันมาครั้งหนึ่งวันนี้เราเพียงแต่สรุปสั้นๆแล้วเราก็จะได้ศึกษาในพระสูตรถัดจากนี้ไป สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จอยู่ในอังคะชนบทมีนิคมของชาวอังคะชื่ออัสสปุระณที่นั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายแล้วภิกษุทั้งหลายทูลรับพระดำรัสของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสคำนี้ไว้ว่าคนเขารู้จักท่านทั้งหลายว่าเป็นสมณะดังนี้ก็ถึงท่านทั้งหลายเล่าเมื่อมีคนมาไต่ถามท่านว่าท่านทั้งหลายเป็นอะไรท่านทั้งหลายก็ปฏิญาตัวว่าเราเป็นสมณะเมื่อท่านทั้งหลายมีชื่อว่าสมณะและปฏิญญาตัวว่าเป็นสมณะอยู่อย่างนี้แล้วก็จำต้องสำเนียกว่าข้อปฏิบัติสิ่งใดสมควรแก่สมณะเราจะปฏิบัติข้อปฏิบัติสิ่งนั้นเมื่อความปฏิบัติของเราอย่างนี้มีอยู่แลชื่อแลคำปฏิญญาของเรานี้ก็จักเป็นจริงอันหนึ่งเราบริโภคจีวรบิณฑบาตเสนาสนะและขีฬานปัจจัยเภสัชบริขารของท่านทายกเหล่าใดความอุปการะเกื้อกูลของเขาในเราทั้งหลายจักมีผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่อันหนึ่งการประพฤติของเราก็จะไม่เป็นหมันไม่เปล่าจากประโยชน์และจักประกอบด้วยผลประกอบด้วยกำไรดังนี้ก็จากที่พุทธดำรัสดังกล่าวมานี้เราได้ศึกษาแล้วพระองค์ได้ตรัสว่าเขาเรียกเราเป็นอย่างไรและเราก็ยอมรับว่าเราเป็นอย่างนั้นด้วยแล้วก็เราปฏิบัติตามที่เราเป็นอย่างนั้นและที่เขาเรียกเราอย่างนั้นหรือไม่ถ้าเราปฏิบัติตามหน้าที่ที่เราเป็นและที่เขาเรียกว่าเราเป็นอย่างนั้นถ้าทำอย่างนี้เราอาศัยท่านใดโดยเฉพาะพระสงฆ์นั้นก็อาศัยจีวรบิณฑบาตเสนาสนะขีฬานปัจจัยตลอดจนเภสัชบริขารที่ทายกมหาชนได้อุปการะเกื้อกูลถ้าทำได้อย่างนั้นผลประโยชน์อานิสงส์
ก็จะเกิดขึ้นแก่ทายกและมหาชนผู้ที่ได้เกียรกูลต่อสงฆ์เหล่านั้นและในที่สุดแม้การบัพพชาอุปสมบทที่ทำอยู่ก็ไม่เป็นหมันเป็นไปเพื่อประโยชน์ไม่เปล่าจากประโยชน์แล้วก็จับประกอบด้วยผลด้วยประกอบคือกำไรดังนี้ อันนี้ก็เป็นพระพุทธดำรัสในพระสูตรที่ชื่อว่าจุลอัสสปุรสูตรซึ่งมีอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่19หน้า237ท่านผู้มีความประสงค์จะศึกษาในรายละเอียดนั้นก็ได้กรุณาศึกษาจากพระสูตรที่ผมได้เรียนให้ทราบ จากนี้เราก็จะมาศึกษาอีกสูตรหนึ่งซึ่งอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่19ฉบับมมร.หน้าที่245ก็ขอเรียนเชิญท่านผู้ฟังที่มีพระสูตรฉบับมมร.เล่มที่19หน้าเปิดไปหน้า245พระสูตรที่ชื่อว่าสาเลยยะกัสสูตรนั้นเริ่มต้นเลยว่าข้าพระเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ก็หมายถึงพระอานนท์สมัยหนึ่งพระผู้มีพระเจ้าของเราทรงเที่ยวจาริกไปในแคว้นโกศลพร้อมกับภิกษุหมู่ภิกษุจำนวนมากประทับอยู่ที่หมู่บ้านพราหมณ์แห่งแคว้นโกศลชื่อสาละพวกพราหมณ์และคฤหบดีชาวสาละพอได้ฟังข่าวว่าศึกปรึกษากันว่านี่แน่เขาว่าพระสมณโคดมผู้เจริญโอรสของเจ้าสักยะบวชจากตระกูลสักยะกำลังท่องเที่ยวอยู่ในแคว้นโกศลได้มาถึงหมู่บ้านสาละพร้อมกับภิกษุจำนวนมากก็แลเกียรติศัพท์อันงามได้กระจรขึ้นไปยังพระโคดมผู้เจริญอย่างนั้นว่าแม้เพราะเหตุนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นทรงเป็นพระอรหันต์ตรัสรู้ถูกต้องด้วยพระองค์เองสมบูรณ์ด้วยความรู้และความประพฤติเป็นผู้ไปดีแล้วรู้จักโลกเป็นผู้ฝึกคนที่พอจะฝึกได้อย่างยอดเยี่ยมเป็นผู้สอนพวกเทวดาและมนุษย์เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเป็นผู้จำแนกแจกประธรรมพระโคดมนั้นได้กระทำให้แจ้งโลกนี้รวมทั้งเทวโลกมารโลกพรหมโลกและหมู่คนรวมทั้งสมณะและพราหมณ์รวมทั้งเทวดาและมนุษย์ด้วยความรู้ยิ่งเองแล้วทรงชี้แจง พระองค์แสดงธรรมงามในเบื้องต้นงามในท่ามกลางงามในที่สุดพร้อมทั้งอรรถะพร้อมทั้งพยัญชนะประกาศพรหมจรรย์ที่บริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงก็แหละการเห็นหมู่อรหันต์เห็นปานนั้นย่อมเป็นการดีแท้ครั้งนั้นแลพวกพราหมณ์และคฤหบดีชาวสาละก็พากันเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับบางพวกก็ถวายอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งบางพวกก็บันเทิงกับพระผู้มีพระภาคเจ้าเมื่อพูดจาปราศัยกันพอเป็นที่ระลึกถึงกันเสร็จแล้วก็นั่งลงณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง
บางพวกก็ประนมอัญชลีหันไปทางพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วนั่งลงในที่ควรส่วนข้างหนึ่งบางพวกก็บอกชื่อและนามสกุลในสำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้าและนั่งลงในที่ควรส่วนข้างหนึ่งบางพวกไม่พูดว่าอะไรและนั่งลงในที่ควรส่วนข้างหนึ่งเมื่อนั่งเรียบร้อยแล้วพวกพราหมณ์และข้าหบดีสาระก็ทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าอย่างนี้ว่าท่านโคตมะผู้เจริญขอถามสักหน่อยเถิดว่าอะไรล่ะเป็นเหตุอะไรเป็นปัจจัยซึ่งสัตว์บางพวกในโลกนี้หลังจากตายเพราะกายแตกย่อมเข้าถึงอบายทุกขติวินิบาตนรกพระโคดมผู้เจริญและก็อะไรเป็นเหตุอะไรเป็นปัจจัยทำให้เหล่าสัตว์บางพวกหลังจากตายแล้วย่อมเข้าสู่สุคติโลกสวรรค์ท่านผู้ฟังที่เคารพครับประชาชนที่อยู่ในแคว้นโกศลชื่อสาระก็แคว้นโกศลนั้นเป็นแคว้นใหญ่นะครับพระผู้มีเสด็จไปยังแคว้นโกศลและทรงประทับอยู่ที่หมู่บ้านพราหมณ์แห่งแคว้นโกศลที่ชื่อว่าสาระก็พวกพราหมณ์และคฤหบดีชาวสาระซึ่งเป็นผู้ที่ พอได้ทราบข่าวว่าพระผู้มีพระเจ้าเสด็จมาแล้วก็ได้พร้อมได้ทราบกิตติศัพท์ดังของพระผู้เจ้าดังที่ได้เรียนให้ทราบนั้นก็มีความประสงค์ที่จะรู้ว่าทำไมคนบางคนตายแล้วไปสู่นรกก็มีไปสู่สวรรค์ก็มีเป็นเพราะอะไรก็ชาวหมู่บ้านสาระซึ่งเป็นพราหมณ์และคฤหบดีนั้นเป็นผู้ที่ยังไม่เคยได้พบได้เห็นได้ฟังธรรมจากพระผู้เจ้าก็สนใจในเรื่องหนทางที่จะนำไปสู่สวรรค์และอยากจะทราบว่าทำไมต้องไปลงอบายก็หมู่ชนชาวสาระนั้นยังไม่ได้ทราบถึงธรรมที่พระองค์ตรัสโดยเฉพาะอริยสัจสี่และมรรคมีองค์8นั้นก็ฝังเพียงที่ให้พ้นจากอบายแล้วก็ให้อยู่ในระดับสวรรค์เท่านั้น ซึ่งเรื่องนี้พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่าพราหมณ์และคฤหบดีทั้งหลายเพราะความไม่ประพฤติธรรมและความไม่ประพฤติสม่ำเสมอเป็นเหตุโดยแท้เหล่าสัตว์บางพวกในโลกนี้หลังจากตายเพราะกายแตกย่อมเข้าถึงอบายทุกขติวินิบาตนรกอย่างนี้พราหมณ์และคฤหบดีทั้งหลายเพราะความประพฤติธรรมและความประพฤติเรียบร้อยเป็นเหตุโดยแท้ที่ทำให้หมู่สัตว์บางพวกในโลกนี้เข้าสู่สุคติโลกสวรรค์หลังจากตายเพราะกายแตกก็เมื่อพราหมณ์และคฤหบดีได้กราบทูลถามถึงสาเหตุที่ทำให้ไปสู่สวรรค์และเป็นเหตุให้ไปลงในอบายนั้นพระองค์ก็ตรัสตอบสั้นๆแต่พราหมณ์คฤหบดีนั้นมีความประสงค์ระดับไหนก็ทูลถามพระองค์ก็ตรัสตอบซึ่งครั้งนั้น
พระผู้เป็นเจ้าก็ได้ตรัสตามที่เขาต้องการว่าที่ไปตายแล้วก็ไปตกนรกไปอบายคือคำอบายนั้นได้แก่สี่ได้แก่เปรตนรกเดรัจฉานและอสุรกายทั้งนี้พระพุทธเจ้าตรัสว่าเพราะเขาทั้งหลายนั้นน่ะไม่ประพฤติธรรมความประพฤติก็ไม่สม่ำเสมอก็สองอย่างเนี่ยทำให้เราสัตว์ในโลกนี้หลังจากตายก็ย่อมเข้าสู่อบายทุกขติวินิบาตนรกส่วนพราหมณ์และคฤหัสถ์บดีทั้งหลายถ้าประพฤติธรรมประพฤติเรียบร้อยนี่ก็เป็นเหตุที่ทำให้หมู่สัตว์เมื่อตายแล้วก็เข้าสู่สุคติคำว่าสุคติโลกสวรรค์ก็ได้แก่มนุษย์และเทวดาพราหมณ์และข้าบดีนั้นได้กราบทูลต่อไปว่าพวกข้าพระเจ้ายังไม่เข้าใจใจความของพระองค์ที่พูดเพราะพระผู้มีพระเจ้านั้นตรัสโดยย่อไม่ตรัสอย่างพิสดารและที่พระองค์ไม่แจกแจงก็เข้าใจยังทั่วถึงไม่ได้พวกข้าพระองค์ขอโอกาสให้พระโคดมผู้เจริญแสดงธรรมโดยประการที่พวกข้าพเจ้าจะพึงเข้าใจความของคำพูดที่พระโคดมกล่าวโดยย่อนี้อย่างพิสดารได้และคำพูดที่ท่านยังไม่แจกแจงก็เข้าใจใจความอย่างพิสดารโดยทั่วถึงไม่ได้ เนี่ยพราหมณ์มหาบดีในสมัยนั้นพระองค์ตรัสโดยย่อก็ไม่เข้าใจเมื่อเข้าใจก็ได้กราบทูลถามต่อว่าพระองค์ก็มีพระมหากรุณาที่จะตอบปัญหาได้อย่างพิสดารดังต่อไปนี้ พระพุทธเจ้าตรัสว่าพราหมณ์และคฤหัสถ์บดีทั้งหลายถ้าอย่างนั้นจงตั้งใจฟังให้ดีเราจะกล่าวพวกพราหมณ์กราบทูลว่าอย่างนั้นและพระองค์พวกพราหมณ์และคณบดีชาวบ้านสาระรับสนองพระดำรัสของพระผู้มีพระภาคเจ้าก็พระผู้เป็นเจ้าจึงได้ตรัสอย่างนี้ว่าพราหมณ์และคฤหัสถ์บดีทั้งหลายความประพฤติไม่เป็นธรรมและความประพฤติไม่สม่ำเสมอมีทางกายมี3อย่างได้แก่ความประพฤติไม่เป็นธรรมและความประพฤติไม่สม่ำเสมอทางวจีมี4อย่างความประพฤติไม่เป็นธรรมและความประพฤติไม่สม่ำเสมอในทางใจมี3อย่างพอจากเราจะได้ศึกษามาก็สุจริต10นะก็ทุจริต10และสุจริต10นั่นเองนะสำหรับข้อประพฤติที่ไม่เป็นธรรมและความประพฤติไม่สม่ำเสมอทางกายนั้นมี3อย่างซึ่งพระพุทธเจ้าตรัสว่า 1. พราหมณ์และคฤหัสถ์บดีทั้งหลายคนบางคนในโลกนี้เป็นผู้ชอบฆ่าสัตว์เป็นคนหยาบมือเปื้อนเลือดต้องมั่นในการเข็นฆ่าไม่ละอายไม่สงสารในหมู่สัตว์ทั้งปวง 2. และก็เป็นผู้ชอบลักขโมยของสิ่งใดเป็นของคนอื่นเป็นอุปกรณ์เครื่องปลื้มใจของคนอื่นไม่ว่าอยู่ในบ้านหรืออยู่ในป่าเขาก็จะเป็นผู้ถือเอาของที่เขาไม่ได้ให้อันเป็นส่วนแห่งขโมยนั้นข้อที่ 3คนเหล่านั้นชอบประพฤติผิดในของรักของใคร่ทั้งหลายเป็นผู้ละเมิดจารีตในผู้หญิง
ที่แม่รักษาพ่อรักษาทั้งแม่และพ่อรักษาพี่น้องชายเขารักษาอยู่พี่น้องหญิงรักษาอยู่ญาติก็รักษาหญิงที่เขามีผัวหญิงที่มีอาชญาโดยรอบโดยที่สุดแม้แต่หญิงที่คล้องพวงมาลัยให้เห็นปานนั้นก็ประพฤติในของรักของใคร่ของผู้มีเจ้าของอย่างนี้แลพราหมณ์และคฤหบดีทั้งหลายจัดเป็นความประพฤติที่ไม่เป็นธรรมและความประพฤติที่ไม่สม่ำเสมอในทางกายสามอย่าง นี่ก็เป็นกายทุจริตสาม พระผู้มีพระเจ้าตรัสว่าพราหมณ์และคฤหบดีทั้งหลายก็แหละความประพฤติไม่เป็นธรรมและความประพฤติไม่สม่ำเสมอในทางวาจามีสี่อย่างที่เราเรียกว่าวจีทุจริตสี่เป็นอย่างไรคือหนึ่งพราหมณ์และคฤหบดีทั้งหลายบุคคลบางคนในโลกนี้เป็นคนชอบพูดเท็จไม่ว่าจะอยู่ในที่ประชุมอยู่ในบริษัทอยู่กลางญาติอยู่กลางพรรคพวกหรืออยู่กลางราชตระกูลก็ตามเมื่อถูกนำเข้ามาซักเป็นพยานว่ามานี่สินายขอให้คุณจงพูดสิ่งที่คุณรู้เขาไม่รู้ก็พูดว่าผมรู้หรือรู้อยู่ก็กลับพูดว่าผมไม่รู้ไม่เห็นก็พูดว่าผมเห็นหรือเห็นอยู่ก็ไพร่พูดว่าผมไม่เห็นทั้งนี้เพราะเหตุแห่งตนเพราะเหตุแห่งคนอื่นหรือเพราะเหตุแห่งมิสลางสิ่งลางอย่างจึงเป็นผู้กล่าวเท็จอยู่ทั้งที่รู้อยู่ก็เป็นผู้ที่มีอคติสี่ประการที่สองและคนเหล่านั้นก็เป็นคนพูดส่อเสียดคือได้ฟังจากทางนี้แล้วก็ไปบอกทางโน้นเพื่อทำลายพวกเหล่านี้หรือได้ฟังจากทางโน้นแล้วก็มาบอกพวกนี้เพื่อทำลายพวกโน้นดังนี้เป็นอันว่าทำผู้ที่พร้อมเพรียงกันอยู่และให้แตกกันพูดให้แตกความสามัคคีกันหรือส่งเสริมให้คนที่แตกกันอยู่แล้วแตกกันยิ่งขึ้นพอใจผู้ที่แตกกันเป็นพรรคเป็นพวกยินดีอยู่กับพวกที่แตกกันเป็นพวกเป็นพรรคเป็นพวกชอบผู้ที่แตกกันเป็นพรรคเป็นพวกเป็นผู้พูดวาจาที่ทำให้แตกกันเป็นพรรคเป็นพวกนี่เป็นพวกปุสินีปิสุนาวาจานะพูดให้เขาแตกกัน ประการที่สามคนเหล่านั้นเป็นคนพูดหยาบคือผู้พูดคำชนิดที่ค่อนขอดหยาบช้าต่อคนอื่นเผ็ดร้อนคนอื่นเหน็บความเจ็บใจใกล้ต่อความโกรธไม่เป็นไปเพื่อให้จิตตั้งมั่นเห็นปานนั้นประการที่สี่อีกทั้งเป็นผู้ที่ชอบพูดสำราญเพ้อเจ้อชอบพูดไม่ถูกเวลาชอบพูดไม่จริงชอบพูดไร้ประโยชน์ชอบพูดไม่เป็นธรรมชอบพูดไม่เป็นวินัยเป็นผู้พูดไม่มีหลักมีฐานไม่เป็นเวลาไม่มีที่อ้างอิงไม่มีที่สิ้นสุดไม่ประกอบด้วยประโยชน์อย่างนี้แหละพราหมณ์และคฤหบดีจัดเป็นความประพฤติที่ไม่เป็นธรรมและความประพฤติที่ไม่สม่ำเสมอในทางวาจาสี่อย่าง ก็เป็น
ทุจริตวจีกรรมสี่ชอบพูดโกหกพูดส่อเสียดทำให้เขาทะเลาะกันพูดคำหยาบไม่น่าฟังและพูดสัมภปราปะหาสาระหาประโยชน์ไม่ได้พระองค์ตรัสไว้ว่าพราหมณ์และคณบดีทั้งหลายก็แหละความประพฤติที่ไม่เป็นธรรมและความประพฤติที่ไม่สม่ำเสมอในทางใจสามประการเป็นอย่างไร 1. พราหมณ์และคฤหบดีทั้งหลายคนลางคนในโลกนี้เป็นผู้มากไปด้วยความเพ่งเล็งเป็นผู้เพ่งเล็งทรัพย์สมบัติของคนอื่นฉะนั้นหนอขอสิ่งที่เป็นของคนอื่นนั้นจึงเป็นของเราเถิดเป็นผู้เพ่งเล็งในทรัพย์ของผู้อื่นประการที่สองก็เป็นผู้มีจิตพยาบาทเป็นผู้มีใจคิดแต่จะทำประทุษร้ายว่าขอให้สัตว์พวกนี้จงถูกฆ่าจงถูกเขาฆ่าจงขาดสูญหรืออย่าได้มีเลยประการที่สามอีกทั้งเป็นผู้ที่มีความเห็นผิดเป็นผู้ที่มีความเห็นคลาดเคลื่อนว่าทานที่ให้แล้วไม่มีผลการบูชาก็ไม่มีผลการเส้นสวงไม่มีผลผลก็คือวิบากของกรรมที่ทำดีและทำชั่วไม่มีผลคือวิบากของกรรมที่ทำดีและทำชั่วไม่มีในโลกนี้ไม่มีโลกหน้าไม่มีมารดาไม่มีบุญคุณบิดาไม่มีบุญคุณพวกสัตว์ที่ผุดเกิดไม่มีในโลกไม่มีสมณะหมู่ที่ประพฤติดีปฏิบัติชอบชนิดที่ทำให้แจ้งด้วยความรู้ยิ่งเองและประกาศในโลกนี้และโลกหน้าอย่างที่ว่ามานี่แหละพราหมณ์และคฤหบดีทั้งหลายจัดเป็นความประพฤติที่ไม่เป็นธรรมและความประพฤติที่ไม่สม่ำเสมอในทางใจสามประการพราหมณ์และคฤหบดีทั้งหลายเพราะความประพฤติที่ไม่เป็นธรรมและความประพฤติที่ไม่สม่ำเสมอเป็นเหตุอย่างนี้แลเหล่าสัตว์บางพวกในโลกนี้เบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกจึงย่อมเข้าสู่อบายทุกขติวินิบาตนรกท่านผู้ฟังที่เคารพมานี่ก็เป็นเรียกว่าทุจริตทุจริตสี่อันได้แก่ทายกายทุจริตสามวจีทุจริตสี่และมโนทุจริตสามเป็นเหตุให้บุคคลที่ปฏิบัติเช่นนี้แล้วต้องเข้าไปสู่อบายวินิบาตนรกก็แม้ในปัจจุบันนี้เราก็เห็นว่าข้อที่ไม่ควรประพฤติเรียกว่าทุจริตสี่นั้นทุจริตสิบนั้นก็ยังเป็นธรรมที่ต้องน้อมนำมาพิจารณาและเว้นจากทุจริตทั้ง10ประการคือกายทุจริต3วจีทุจริต4มโนทุจริต3กายทุจริต3นั้นก็ได้แก่การไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่ทรมานสัตว์อื่นประการที่สองนั้นก็เว้นจากการลักการขโมยก็สำหรับทุจริตสิทธินี้ก็เป็นเหตุให้นำไปสู่อบายแล้วพระองค์ก็ได้ตรัสตอบที่พวกพราหมณ์และคฤหบดีได้ทูลถามเหตุที่คนตายแล้วก็ต้องไปสู่นรกพระองค์ตรัสตอบปัญหาที่สองของพราหมณ์คฤหบดีที่ว่าบางคนตายแล้วเขาก็ไปสู่สุคติพ
ระพุทธเจ้าตรัสว่าพราหมณ์และฆราวาสบดีทั้งหลายความประพฤติเป็นธรรมและความประพฤติสม่ำเสมอในทางกายก็มี3ความประพฤติเป็นธรรมและความประพฤติสม่ำเสมอทางวาจาก็มี4ความประพฤติเป็นธรรมและความประพฤติสม่ำเสมอในทางใจมี3พระองค์ตรัสว่าพราหมณ์และฆราวาสทั้งหลายก็แลความประพฤติเป็นธรรมและความประพฤติสม่ำเสมอในทางกาย3อย่างเป็นอย่างไรคือ 1. พราหมณ์และฆราวาสบดีทั้งหลายบุคคลลางคนในโลกนี้ละจากการฆ่าสัตว์เป็นผู้เว้นจากการฆ่าสัตว์วางกระบองลงวางสัตราลงมีความละอายประกอบด้วยความเอ็นดูเป็นผู้มีความเอื้อเฟื้อและความสงสารในสัตว์ทั้งหมดอยู่ประการที่2ละการลักทรัพย์อันผู้เว้นเป็นผู้เว้นขาดจากการลักทรัพย์เป็นผู้ไม่ถือเอาทรัพย์สมบัติของคนอื่นแม้จะอยู่ในบ้านหรืออยู่ในป่าซึ่งเขาไม่ได้ให้อันเป็นส่วนแห่งการขโมยนั้นประการที่3ละความประพฤติผิดในทางกามทั้งหลายเป็นผู้เว้นขาดจากความประพฤติผิดในกามทั้งหลายไม่ละเมิดจารีตในผู้หญิงที่มีแม่ปกครองพ่อปกครองทั้งพ่อและแม่ปกครองพี่น้องชายปกครองพี่น้องหญิงปกครองหญิงมีผัวหญิงที่อยู่ในเขตห่วงห้ามเดินในที่สุดแม้แต่หญิงที่ขายที่ชายครองพวงมาลัยให้เห็นปานนั้นอย่างนี้แหละพราหมณ์และฆราวาสบดีทั้งหลายจัดเป็นความประพฤติเป็นธรรมและความประพฤติสม่ำเสมอทางกาย3ประการ พระพุทธเจ้าตรัสต่อไปว่าพราหมณ์และฆราวาสบดีทั้งหลายความประพฤติเป็นธรรมความประพฤติสม่ำเสมอทางวาจา4อย่างเป็นอย่างไรประการที่1พราหมณ์และฆราวาสบดีทั้งหลายบุคคลลางคนในโลกนี้ละจากการกล่าวเท็จเป็นผู้เว้นขาดจากการกล่าวเท็จไม่ว่าจะอยู่ในที่ประชุมอยู่ในบริษัทอยู่กลางญาติมิตรอยู่กลางพรรคพวกหรืออยู่กลางราชตระกูลก็ตามเมื่อถูกนำมาซักเป็นพยานว่ามานี่สินายขอให้คุณจงพูดไปตามที่คุณรู้เขาไม่รู้ก็พูดว่าผมไม่รู้หรือรู้อยู่ก็พูดว่าผมรู้ไม่เห็นก็พูดว่าผมไม่เห็นหรือเห็นอยู่ก็พูดว่าผมเห็นทั้งนี้ไม่ว่าเพราะตนเป็นเหตุเพราะตนเป็นเพราะคนอื่นเป็นเหตุหรือมีสิ่งของทั้งหลายเป็นเหตุเป็นผู้ไม่พูดเท็จทั้งที่รู้อยู่ประการที่2ละคำพูดส่อเสียดเป็นผู้เว้นขาดจากคำพูดส่อเสียดคือไม่เป็นผู้ฟังจากทางนี้แล้วไปบอกทางโน้นเพื่อทำลายพวกนี้หรือไม่เป็นผู้ที่ฟังจากทางโน้นแล้วก็มาบอกทางนี้เพื่อทำลายพวกโน้นดังนี้ก็เป็นอันว่าเป็นผู้เชื่อมคนที่แตกกันแล้วให้สนิทกันหรือเป็นผู้ส่งเสริมผู้ที่สนิทกันแล้วให้สนิทกันยิ่งขึ้นพอใจที่ผู้พร้อมเพรียงกันเกิดขึ้นยินดีกับผู้ที่พร้อมเพรียงกันชอบผู้ที่พร้อมเพรียงกันเป็นผู้พูดวาจาที่ทำให้สมัครสมานกันประการที่3ละคำพูดหยาบเป็นผู้เว้นขาดจากการพูดหยาบเป็นผู้พูดแต่คำที่เป็นคำที่ไม่มีโทษ
สบายหูน่ารักดื่มด่ำในหัวใจเป็นภาษาชาวกรุงคนส่วนมากก็รักใคร่คนส่วนมากก็ชอบใจเห็นปานนั้นประการที่สี่ละคำสำราญเพ้อเจ้อเป็นผู้เว้นขาดจากคำสำราญเพ้อเจ้อพูดเป็นเวลาพูดคำที่เป็นจริงพูดคำที่มีประโยชน์พูดในธรรมที่เป็นวินัยเป็นผู้พูดคำที่มีหลักฐานมีที่อ้างอิงตามเวลามีที่สิ้นสุดแห่งการประกอบด้วยประโยชน์พระองค์ตรัสไว้ว่าอย่างนี้แลพราหมณ์และคฤหบดีทั้งหลายจัดเป็นความประพฤติเป็นธรรมด้วยความประพฤติสม่ำเสมอทางวาจาสี่อย่างพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าพราหมณ์และคฤหบดีทั้งหลายก็แลความประพฤติเป็นธรรมความประพฤติสม่ำเสมอในทางใจมีสามอย่างไรบ้างคือ หนึ่งพราหมณ์และคฤหบดีทั้งหลายบุคคลบางคนในโลกนี้ไม่ใช่เป็นผู้มากไปด้วยความเพ่งเล็งไม่ใช่เป็นผู้ที่เพ่งเล็งในสิ่งที่อุปกรณ์เครื่องมือเครื่องปลื้มใจของคนอื่นนั้นว่าโอ้หนอขอสิ่งนั้นของคนอื่นนั้นพึงเป็นของเราเขาไม่เป็นผู้เพ่งเล็งประการที่สองก็ไม่ใช่ผู้ที่มีจิตพยาบาทไม่ใช่เป็นผู้ที่มีจิตคิดแต่จะแก้แค้นว่าขอให้สัตว์พวกนี้จงเป็นผู้ไม่พยาบาทไม่มีทุกข์ไม่มีสุขรักษาตนอยู่เถิดประการที่สามอีกทั้งเป็นผู้ที่มีความเห็นถูกต้องไม่ใช่เป็นผู้ที่มีความเห็นคลาดเคลื่อนว่าทานแล้วมีผลการเส้นสวงมีผลการบูชามีผลวิบากกรรมที่ทำดีทำชั่วมีโลกนี้มีโลกหน้ามีมารดามีบุญคุณบิดามีบุญคุณพวกสัตว์ที่ผุดเกิดมีในโลกมีสมณพราหมณ์และผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบใช่ที่ทำให้แจ้งด้วยความรู้ยิ่งแล้วประกาศในโลกนี้และโลกหน้าอย่างนี้ที่ว่ามานี้แหละพราหมณ์และคฤหบดีทั้งหลายจัดเป็นความประพฤติเป็นธรรมและความประพฤติสม่ำเสมอทางใจสามอย่างพราหมณ์และคฤหบดีทั้งหลายเพราะความประพฤติเป็นธรรมและความประพฤติสม่ำเสมอเป็นเหตุอย่างนี้แลเราสัตว์บางคนในโลกนี้เบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกจึงเข้าสู่สุคติโลกสวรรค์ก็ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ก็ทุจริต10และสุจริต10นี้เราก็ได้น้อมนำมาศึกษาและก็ปฏิบัติกันในปัจจุบันนี้เช่นเดียวกันเพราะว่าทุจริต10นั้นทำให้บุคคลที่ประพฤตินั้นพอตายไปแล้วก็ตกลงไปในอบายวินิบาตนรกส่วนสุจริต10นั้นผู้คนประพฤติตามนั้นตายจากโลกนี้ไปก็เข้าสู่สุคติคำว่าสุคตินี้เป็นทางที่ดีโลกสวรรค์ก็ทั้งหมดนี้ก็มีอยู่มนุษย์ภูมิถ้าเป็นปฏิบัติธรรมก็เป็นมนุษย์ชั้นดีแล้วก็เข้าสู่สวรรค์ชั้นใดชั้นหนึ่งตามความประณีตของธรรมที่ปฏิบัติคือสุจริต10นั่นเองนะสวรรค์ก็มี6ชั้นในแก่ชั้นจตุมมหาราชิกาช
ชั้นดาวดึงส์ชั้นยามาชั้นดุสิตชั้นนิมมานรดีและชั้นปรนิมมิสวัสวัตตีก็สวรรค์มีอยู่6ชั้นสำหรับผู้ประพฤติสุจริตสิทธิ์พระพุทธเจ้าตรัสว่าอย่างที่ว่ามานี้แหละพราหมณ์และคฤหบดีทั้งหลายจัดเป็นความประพฤติธรรมประพฤติเป็นธรรมและความประพฤติสม่ำเสมอในทางใจ3อย่างพราหมณ์และคฤหบดีทั้งหลายเพราะความประพฤติเป็นธรรมและความประพฤติสม่ำเสมอเป็นเหตุอย่างนี้แลเราสัตว์บางพวกในโลกนี้เบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกจึงเข้าสู่สุคติโลกสวรรค์พราหมณ์และคฤหบดีทั้งหลายผู้ประพฤติธรรมเป็นปกติประพฤติเรียบร้อยเป็นปกติถ้าพึงหวังว่าโอ้หนอ หลังจากตายเพราะกายแตกไปขอให้เราเข้าถึงความเป็นพวกเดียวกันกับสัตว์เหล่ากษัตริย์มหาศาลเถิดข้อที่เขาหลังจากตายเพราะกายแตกไปพึงเข้าถึงความเป็นพวกเดียวกันกับพวกเรากษัตริย์มหาศาลนี้ย่อมเป็นไปได้โดยแท้เพราะเหตุไรเพราะเขาเป็นผู้ประพฤติธรรมโดยปกติประพฤติสม่ำเสมอเป็นปกติอย่างนั้นพราหมณ์และคฤหบดีทั้งหลายผู้ประพฤติธรรมเป็นปกติประพฤติสม่ำเสมอเป็นปกติถ้าพึงหวังว่าโอ๋หนอหลังจากตายเพราะกายแตกไปขอให้เราเข้าถึงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับเหล่าพราหมณ์และมหาศาลกับเหล่าพราหมณ์มหาศาลและเหล่าคฤหบดีมหาศาลเถิดข้อที่หลังจากการตายเพราะกายแตกไปเขาพึงเข้าถึงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพวกพราหมณ์มหาศาลพวกคฤหบดีมหาศาลนี้ย่อมเป็นไปได้โดยแท้เพราะเหตุไรเพราะเขาเป็นผู้ประพฤติธรรมเป็นปกติประพฤติสม่ำเสมอโดยปกติอย่างนั้นก็เมื่อบุคคลประพฤติสุจริต10คือกายสุจริต3วจีสุจริต4มโนสุจริต3ประพฤติตามสมควรแล้วตั้งความปรารถนาไว้ว่าเราเป็นผู้ปฏิบัติกายสุจริต3คือไม่ฆ่าสัตว์ไม่เบียดเบียนสัตว์ไม่ลักขโมยเขาไม่ประพฤติผิดทางกามกายสุจริต3เราก็ปฏิบัติได้สมบูรณ์แล้ววจีสุจริต4คือการพูดแต่ความจริงพูดให้เขาเกิดความสามัคคีกันพูดแต่คำที่ไพเราะไม่หยาบคายพูดแต่คำที่เป็นสาระพูดแต่คำที่เป็นประโยชน์ถูกการถูกเวลานี่ก็เป็นวจีสุจริต3เราก็ได้ปฏิบัติแล้วส่วนมโนสุจริต3ที่กระทำอยู่ก็คือเราไม่เพ่งเล็งที่จะปรารถนาสิ่งอื่นของผู้อื่นประการที่2เราก็ละความพยาบาทไม่คิดจะล้างแค้นเราก็ได้ปฏิบัติแล้วและประการที่3ความเห็นถูกต้องเราก็เห็นได้ปฏิบัติว่ารู้ว่าทานนี้ผลทานมีผลชาตินี้มีชาติหน้ามีบิดามีมารดามีนอกจากนั้นก็เป็นผู้ที่มีความเห็นถูกตรงโดยเฉพาะเรื่องเวรเรื่องกรรมทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วก็เราก็ได้ประพฤติแล้วขอตั้งความปรารถนาเป็นชนในเหล่ากษัตริย์เป็น
หมู่เกิดในหมู่พราหมณ์เกิดในอยู่เทพเกิดเป็นมนุษย์ชั้นดีก็สามารถที่จะได้เข้าถึงได้ทั้งสิ้นพระพุทธเจ้าตรัสว่าพราหมณ์และคฤหบดีทั้งหลายถ้าผู้ประพฤติธรรมเป็นปกติประพฤติธรรมสม่ำเสมอเป็นปกติถ้าหากหวังว่าโอ๋หนอหลังจากตายเพราะกายแตกไปขอให้เราเข้าถึงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับเทพชั้นจัตุมมหาราชิกากับเทพชั้นดาวดึงส์ชั้นยามาชั้นดุสิตชั้นนิมมานรดีและชั้นปรนิมมิสวัตติชั้นพรหมยายิกาคือพรหมปริสัชชาพรหมปุริหิตาปุโรหิตามหาพรหมาเกิดข้อที่หลังจากตายเพราะกายแตกไปพึงเข้าถึงความเป็นอันพวกเดียวกันกับเทพชั้นจาตุมมหาราชิกาจนถึงชั้นพรหมยานิกานี้ย่อมเป็นไปได้โดยแท้เพราะเหตุไรเพราะเขาเป็นผู้ประพฤติธรรมเป็นปกติประพฤติสม่ำเสมอเป็นปกติอย่างนั้นก็พูดง่ายๆว่าถ้าเราประพฤติสุจริต10แล้วไม่ไปอบายแน่นอนนอกจากนั้นยังสามารถจะอธิษฐานว่าถ้าหากเป็นมนุษย์ก็ขอเป็นมนุษย์ชั้นดีอยู่ในระดับของกษัตริย์ในระดับของพราหมณ์มหาศาลในระดับมนุษย์ชั้นดีหรือแม้หวังสวรรค์ชั้นต่างๆก็เป็นไปได้เพราะเขาประพฤติธรรมเป็นปกติประพฤติธรรมต้องเสมออย่างนั้นพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าพราหมณ์และคฤหบดีทั้งหลายถ้าผู้ประพฤติธรรมเป็นปกติประพฤติธรรมสม่ำเสมอเป็นปกติมีความปรารถนาหรือพึงหวังว่าโอ๋หนอหลังจากตายเพราะกายแตกขอให้เราเข้าถึงความเป็นอันเดียวกันกับเหล่าชั้นอาภาอาปริตาอาภาอัปมานาอาภาแม้ในระดับของอภัสราเถิดก็ข้อที่จักตายเพราะกายแตกเพราะเข้าถึงความเป็นพวกเดียวกันกับเหล่าเทพชั้นอาภานี้ย่อมเป็นไปได้โดยแท้ทั้งนั้นเพราะเหตุไรเพราะเขาเป็นผู้ประพฤติธรรมเป็นปกติประพฤติสม่ำเสมอเป็นปกติอย่างนั้น พระผู้มีพระเจ้าตรัสว่าพราหมณ์และคฤหบดีทั้งหลายถ้าผู้มีปกติประพฤติธรรมมีปกติประพฤติเรียบร้อยนั่นคือประพฤติสุจริต10ก็ย่อมหวังได้ว่าโอ๋หนอหลังจากตายเพราะกายแตกขอให้เราเข้าถึงความเป็นเพื่อนกับพวกเทพชั้นปริตาสุภาชั้นอัปมาณสุภาและสุภกินหาชั้นเวหภราชั้นอวิหาชั้นอัตตปาชั้นสุทัสสาชั้นสุสสีชั้นอกานิตและผู้เข้าถึงอากาสานัญจายตนะผู้เข้าถึงวิญญาณัญจายตนะและเข้าถึงเดวสัญญานาสัญญายตนะข้อที่หลังจากตายเพราะกายแตกไปเขาพึงเข้าถึงความเป็นเพื่อนกับพวกเราเทพชั้นปริตาผู้เข้าถึงเดวสัญญานาสัญญานี่ย่อมเป็นไปได้โดยแท้เพราะอะไรเพราะเขาเป็นผู้ประพฤติธรรมเป็นผู้ประพฤติสม่ำเสมอเรียบร้อยอย่างนั้นก็ท่านผู้ฟังที่เคารพเราจะเห็นว่าสุจริต10นี้ถ้าประพฤติแล้วก็เป็นเรื่องของศีลสมาธิปัญญาด้วยย่อมสามารถที่จะปฏิบัติธรรมชั้นสูงขึ้นไปแต่สำหรับ ชั้นระดับเทวดานั้นก็สุจริต10ก็เป็นอันหวังได้สำหรับพวกพรหมนั้นก็จะต้องปฏิบัติเพิ่มขึ้นโดยด้านบำเพ็ญด้านสมถะสำหรับบุคคลที่ปรารถนาจะเข้าอยู่ชั้นสุสบาทพรหมนั้นก็ปฏิบัติธรรม
โดยการเจริญวิปัสสนาจนถึงระดับเป็นพระอนาคามีและพระอรหันต์ก็สุตวาสพรหมนั้นเป็นที่อยู่ของพระอนาคามีและพระอรหันต์ซึ่งมีอยู่5ชั้นด้วยกันได้แก่อวิหาอัตตปาสุทัสสาสุทัสสีและอากนิษฐาภูมิเป็นต้นพระผู้เป็นเจ้าตรัสต่อไปว่าพราหมณ์และคฤหบดีทั้งหลายถ้าผู้มีปกติประพฤติธรรมมีปกติประพฤติสม่ำเสมอพึงหวังว่าโอ๋หนอหลังจากตายเพราะกายแตกไปขอให้เราพึงทำเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติไม่มีอาสวะเพราะพวกอาสวะสิ้นไปทำให้แจ้งด้วยความรู้อย่างรู้ยิ่งเองในปัจจุบันนี้แลแล้วเข้าถึงอยู่เถิดข้อที่เขาเป็นผู้ที่มีปกติประพฤติธรรมประพฤติสม่ำเสมอโดยปกติพึงทำเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติที่ไม่มีอาสวะเพราะพวกอาสวะสิ้นไปให้แจ้งด้วยความรู้เองในปัจจุบันนี้แหละแล้วเข้าถึงอยู่นี้ย่อมเป็นไปได้โดยแท้เพราะเหตุไรเพราะเขาเป็นผู้มีปกติประพฤติธรรมประพฤติสม่ำเสมอเป็นปกติอย่างนั้นก็เมื่อพระผู้เป็นเจ้าได้ตรัสอย่างนี้เสร็จแล้วพวกพราหมณ์และพวกคฤหบดีชาวบ้านสาละได้พากันทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าอย่างนี้ว่าไพเราะจริงๆพระโคดมผู้เจริญพระโคดมผู้เจริญไพเราะจริงๆธรรมที่พระโคดมผู้เจริญได้ประกาศแล้วหลายแบบเหมือนหงายของภาชนะที่คว่ำเปิดสิ่งที่ปิดบอกทางแก่คนหลงหรือส่องตะเกียงน้ำมันในที่มืดด้วยคิดว่าพวกผู้มีตาดีๆจะได้เห็นรูปฉะนั้นแลพระโคดมผู้เจริญพวกข้าพระองค์ขอเข้าถึงพระโคดมผู้เจริญพระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะขอพระโคดมผู้เจริญจงทรงจำพวกข้าพระองค์ว่าเป็นอุบาสกถึงสรณะตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปก็จบสาเลยยะกสูตรที่1นะครับก็จากพระสูตรนี้เราก็สามารถจะน้อมนำมาโดยเฉพาะสุจริต10มีกายสุจริต3วจีสุจริต4มโนสุจริต3เมื่อบำเพ็ญอยู่อย่างนี้ธรรมะอื่นๆก็เจริญขึ้นเป็นการพัฒนาศีลสมาธิปัญญาให้ระดับสูงขึ้นก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เข้าถึงความเป็นอริยบุคคลและเข้าสู่ความเป็นพระอรหันต์ได้ในที่สุดท่านผู้ฟังที่เคารพกับรายการทานธรรมทางสงบก็มาถึงช่วงสุดท้ายก็ขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรายการนี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่านทุกคนเทอญ
การใช้สื่อวิทยุจะเข้าไปถึงครัวเรือนได้โดยพระสงฆ์ไม่ต้องเดินทางเข้าบ้านการใช้สื่อคือการทำงานเชิงรุกที่ดีที่สุดการรอให้คนเข้าวัดแล้วจึงแสดงธรรมเหมือนแต่ก่อนนั้นอาจจะสายเกินไปเราควรใช้สื่อนำธรรมะเข้าไปให้ถึงภายในบ้านโรงเรียนองค์กรต่างๆให้มากที่สุดการใช้สื่อจะทำให้ผ่อนแรงและประหยัดทั้งคนและเวลาเทศนาผ่านสื่อเพียงคนเดียวเสมือนเราเนรมิตนักเผยแผ่ได้เป็นหมื่นเป็นแสนนักเผยแผ่นั้นนอกจากอบรมตามหลักสูตรธรรมดาเพื่อให้ได้วุฒิบัตรรับรองแล้วพึงอบรมเรื่องการเทศนาการเขียนการค้นคว้าซึ่งอาจจะเป็นเรื่องเฉพาะตัวแต่ก็สามารถฝึกขึ้นมาได้กลับมาเถิดศีลธรรมกลับมาเถิดกำลังเกิดภัยร้ายอันใหญ่หลวงแก่สัตว์โลกทั่วถิ่นจักรวาลปวงน่าเป็นห่วงความวินาศชะกาจเกินกลับมาเถิดศีลธรรมกลับมาเถิดในโลกเกิดกลียุคอย่างฉุกเฉินหลงวัตถุบ้าคลั่งเกินบังเอิญมัวเพลิดเพลินสิ่งกาลีมีกำลังกลับมาเถิดศีลธรรมกลับมาเถิดความเลวร้ายลามเตลิดจวนหมดหวังรีบกลับมาทันเวลาพาพลังมายับยั้งโลกไว้ให้ทันการข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ด้วยทางสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาเพื่อการศึกษาและวัฒนธรรม FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ของวัดฝายหินตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ร่วมกับวัดโลกโมลีนำธรรมะสัญจรสู่มวลชนในรายการศึกษาพระพุทธศาสนาตามพระไตรปิฎกดำเนินรายการโดยพันเอกธนเดชะและคณะทุกวันอาทิตย์เวลา 15 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาท่านที่จะรับฟังผ่านอินเทอร์เน็ต www.faihin.org www.lightbox.me/faihin ขอเชิญท่านร่วมรับฟังโครงการธรรมสัญจรสู่มวลชนณวัดโลกโมลีถนนมณีนพรัตน์ตำบลศรีภูมิอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ทุกบ่ายวันอาทิตย์โดยพร้อมเพรียงกันโปรดปลงยามคุณร้อนใจกราบพระพุทธครั้งใดมหากุศลครั้งยิ่งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นแห่มเตื้อกับงานวันมาฆบูชาวันที่22 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2559 พิธีเททองหล่อองค์พระหลวงพ่อใหญ่ชัยมงคลหน้าตักกว้าง29 นิ้วและพิธีเททองหล่อองค์พระโมคคัลลานะพระอัครสาวกเบื้องซ้ายฟังธรรมตลอดคืนปีที่ 3 ถวายเป็นพุทธบูชากำหนดการมีดังนี้วันที่22 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2559 เวลา 7 โมงเช้าทำบุญใส่บาตรเวลา 9 โมงเช้าเสวนาธรรมเรื่องความฮักแบบฉบับเจ้าพุทธคณะศรัทธาที่สนใจร่วมเป็นเจ้าภาพหล่อพระเจ้าภาพกันเทศเจ้าภาพโฮงตาลและเจ้าภาพร่วมในการดำเนินงานต่างๆของวัดหนองกายสามารถร่วมบุญได้ที่วัดหนองกายตำบลสันปะยางอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่โทร 053-374-311 หรือเว็บไซต์ www.wadnongkai.comขอเชิญสาธุชนชาวพุทธได้มากราบไหว้ขอพร
มงคลศักดิ์สิทธิ์แห่งวัดพระนอนหนองพึ่งตำบลหนองพึ่งอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่เชิญชมพิพิธภัณฑ์ชัยศีลพุทธพิรักษ์ของเก่าแก่ที่อนุรักษ์ไว้ให้ลูกหลานกราบขอพรพระนอนพระพุทธรูปปางไสยญาติพระพุทธรูปปางมารวิชัยพระเจ้าทันใจเพื่อเป็นสิริมงคลกุศลแด่ชีวิตและครอบครัวจะมีแต่ความสุขความเจริญบางคนไม่เชื่อเรื่องนรกสวรรค์บางคนเชื่อเพียงว่าคนเราเกิดมาแล้วก็ตายลงแค่นั้นส่วนบางคนคิดว่าคนเราเท่ากันหมดทุกอย่างค้นหาคำตอบสำหรับคุณได้ในโครงการกวดวิชาพุทธวิปัสสนากรรมฐานโดยพระอาจารย์ภาสกรภูริวัฒโนตลอดปีมีให้คุณเลือกเพียงเดือนละครั้งไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นสำรองที่นั่ง053 943 684 086 256 8910แล้วคุณจะรู้ว่าคำตอบคืออะไรโลกนี้นี่ดูยิ่งดูยอกย้อนเปรียบเหมือนละครถึงบทเมื่อตอนร้าวใจบทบาทลีลาแตกต่างกันไปถึงสูงเพียงใดต่างจบลงไปเหมือนกันเกิดมาต้องตายร่างกายผุพังผู้คนเขาชังคิดยิ่งระวังไว้วันต่างเกิดกันมาร่วมโลกเดียวกันคือผิวช่างกันบ้างเหยียดหยามกันเหลือเกินโลกนี้คือละครบทบาทบางตอนชีวิตยอกย้อนยับเยินชีวิตบางคนรุ่งเรืองจำเริญแสนเพลินเหมือนเดินอยู่บนหนทางวิมานโลกนี้ดีดูยิ่งดูเศร้าใจชั่วชีวิตไว้หมุนเปลี่ยนพันไปเหมือนมาปิดฉากเรื่องร้องผุดพองตราการครั้นแล้วไม่นานเปิดผ่านเป็นความเศร้าใจเศร้าใจชั่วชีวิตไว้หมุนเปลี่ยนพันไปเหมือนมาปิดฉากเรื่องร้องผุดพองตราการครั้นแล้วไม่นานเปิดผ่านเป็นความเศร้าใจ Thank you.
ระพุทธศาสนาฝากเสียงลอยมาบอกบรรดาญาติโยมที่มีใจใช้ธรรมฉโลมที่มีใจใช้เพลงฉโลมบอกบรรดาญาติโยมให้ฟังคลื่นนี้สถานีตั้งไม่ไกลไม่ไกลตั้งอยู่ทั่วเมืองไทยชวนคนไปทำดีเชิญฟังกันทั้งวันดีเจสร้างสรรค์พากันสุขีใครอยากฟังธรรมเชิญทางนี้ใครอยากฟังธรรมเชิญทางนี้หรืออยากฟังเพลงดีๆเปิดคลื่นนี้นะคุณสถานีพระพุทธศาสนาฝากเพลงลอยมาย้ำชาวพุทธสร้างบุญธรรมะจะติดตามตัวคุณธรรมะจะชี้นำใจคุณพิสุสงฆ์ท่านหนุนไว้ให้คุณมาสร้างสถานีที่ล้ำค่าชี้นำธรรมะเพิ่มปัญญาแตกฉานสอบถามธรรมะข้อใดเชิญลองถามไทยเรื่องที่อยากถามมีธรรมสลับกับเพลงเพราะมีธรรมสลับกับเพลงเพราะและดีเจชอละไว้เป็นเพื่อนคุณท่านผู้ฟังที่เคารพในส่วนของรายการสมดุลโลกสมดุลธรรมวันนี้ผมกาเศรษฐ์เพชรสำริดบรรณาธิการข่าวก้าวหน้านิวผู้ดำเนินรายการนะครับก็เป็นส่วนที่เราจะได้นำเรื่องราวของธรรมะและก็ฝ่ายเรื่องราวต่างๆของฝ่ายบ้านเมืองผสมผสานกันในรายการสมดุลโลกสมดุลธรรมนำเสนอวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับวันจันทร์วันอังคารวันพุธแล้วก็วันศุกร์นั้นออกอากาศในช่วงเวลา 9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกาวันพฤหัสบดีก็ออกอากาศในช่วงเวลา 11 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาทางสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาเพื่อการศึกษาและวัฒนธรรม FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์บัดนี้ถึงเวลาแล้วก็ขอเชิญท่านเข้าสู่รายการสมดุลโลกสมดุลธรรมบางคนไม่เชื่อเรื่องนรกสวรรค์บางคนเชื่อเพียงว่าคนเราเกิดมาแล้วก็ตายลงแค่นั้นส่วนบางคนคิดว่าคนเราเท่ากันหมดทุกอย่างค้นหาคำตอบสำหรับคุณได้ในโครงการกวดวิชาพุทธวิปัสสนากรรมฐานโดยพระอาจารย์ภาสกรภูริวัฒโนตลอดปีมีให้คุณเลือกเพียงเดือนละครั้งไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นสำรองที่นั่ง053 943 684 086 256 8910แล้วคุณจะรู้ว่าคำตอบคืออะไรวันนี้มีแต่คนถือศีลที่นี่เป็นถิ่นของคนมีศรัทธานอกจากมีชาติเรายังมีศาสนารักษาศีล5คือหมู่บ้านของเราเรียกเอาความเมตตามาเสริมและริเริ่มสู้งานหนักเบารักเดียวใจเดียวซื่อสัตย์คำเราชีวิตไม่เมาเพราะมีสติปัญญาวันนี้มีแต่คนถือศีลที่นี่เป็นถิ่นของคนมีศรัทธานอกจากมีชาติเรายังมีศาสนารักษาศีล5คือหมู่บ้านของเรารักในหลวงห่วงลูกหลานร่วมกันต้านสิ่งไม่ดีไม่เอาหมู่บ้านศีล5ของเราอย่าให้อายเขาต้องช่วยกันรักษาหมู่บ้านนี้มีแต่คนถือศีลที่
เป็นถิ่นของคนมีศรัทธานอกจากมีชาติเรายังมีศาสนารักษาศีลห้าคือหมู่บ้านของเราไม่เอาความโหดร้ายทุกชนิดไม่มีจิตคิดขโมยของเขาผิดทางเพศละมดเท็จไม่เอาสุรายาเมาเราทุกคนขอลาบ้านนี้มีแต่คนถือศีลที่นี่เป็นถิ่นของคนมีศรัทธานอกจากมีชาติเรายังมีศาสนารักษาศีลห้าคือหมู่บ้านของเราเรียกเอาความเมตตามาเสริมและริเริ่มสู้งานหนักเบารักเดียวใจเดียวซื่อสัตย์คำเราชีวิตไม่เมาเพราะมีสติปัญญาบ้านนี้มีแต่คนถือศีลที่นี่เป็นถิ่นของคนมีศรัทธานอกจากมีชาติเรายังมีศาสนารักษาศีลห้าคือหมู่บ้านของเรารักในหลวงห่วงลูกหลานร่วมกันต้านสิ่งไม่ดีไม่เอาหมู่บ้านศีลห้าของเราอย่าให้อายเขาต้องช่วยกันรักษาหมู่บ้านนี้มีแต่คนถือศีลที่นี่เป็นถิ่นของคนมีศรัทธานอกจากมีชาติเรายังมีศาสนารักษาศีลห้าคือหมู่บ้านของเรานอกจากมีชาติเรายังมีศาสนารักษาศีลห้าคือหมู่บ้านของเราสถานีวิทยุสสวส่งเสียงเรื่องน้อดังพอประมาณ FM 104.5 กลางวันFM 104.5 กลางวันขอเชิญทุกท่านฟังรายการดีอันอยู่วัดป่าหินอำเภอเมืองเชียงใหม่รุ่งเรืองปุ่มเปลืองแสงสีเป็นวิทยุเพื่อประเพณีเป็นวิทยุเพื่อประเพณีศึกษาวิถีพุทธศาสตร์และศิลป์ส่งเสริมวัฒนธรรมกันดีๆทั้งนั้นสุขสันต์ชีวินจากพระไตรปิฎกแท้ทั้งสิ้นจากพระไตรปิฎกแท้ทั้งสิ้นทั่วทั้งแผ่นดินได้ยินเสียงพระธรรมออกอากาศไกลๆทั่วโลกดับทุกข์ดับโศกให้โชคเลิศล้ำอันอินเทอร์เน็ตเว็บไซต์ประจำอันอินเทอร์เน็ตเว็บไซต์ประจำไปกระท้องนำสู่ประชาสถานีของเราชาวพุทธแสนบริสุทธิ์พุทธพรหมวาจาไม่พูดเรื่องการเมืองนานาไม่พูดเรื่องการเมืองนานาพุทธศาสนามัชฌิมาธรรมสถานีวิทยุสสวส่งเสียงเรื่องน้อดังพอประมาณ FM 104.5 กลางวัน FM 104.5 กลางวันขอเชิญทุกท่านฟังรายการดีอันอยู่วัดป่าหินอำเภอเมืองเชียงใหม่รุ่งเรืองปุ่มเปลืองแสงสีเป็นวิทยุเพื่อประเพณีเป็นวิทยุเพื่อประเพณีศึกษาวิถีพุทธศาสตร์และศิลป์ส่งเสริมวัฒนธรรมกันดีๆทั้งนั้นสุขสันต์ชีวินจากพระไตรปิฎกแท้ทั้งสิ้นจ
จากพระไตรปิฎกแท้ทั้งสิ้นทั่วทั้งแผ่นดินได้ยินเสียงพระธรรมออกอากาศไกลๆทั่วโลกดับทุกข์ดับโศกให้โชคเลิศล้ำอันอินเทอร์เน็ตเว็บไซต์ประจำอันอินเทอร์เน็ตเว็บไซต์ประจำไปอยู่กับน้องยำส่วนประชาสถานีของเราชาวพุทธแสนบริสุทธิ์พุทธพรหมวาจาไม่พูดเรื่องการเมืองนานาไม่พูดเรื่องการเมืองนานาพุทธศาสนามัชฌิมาธรรมท่านผู้ฟังที่เคารพในส่วนของรายการสมดุลโลกสมดุลธรรมวันนี้ผมกาเศรษฐ์เพชรสำริดบรรณาธิการข่าวก้าวหน้านิวผู้ดำเนินรายการนะครับก็เป็นส่วนที่เราจะได้นำเรื่องราวของธรรมะและก็ฝ่ายเรื่องราวต่างๆของฝ่ายบ้านเมืองผสมผสานกันในรายการสมดุลโลกสมดุลธรรมนำเสนอวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับวันจันทร์วันอังคารวันพุธแล้วก็วันศุกร์นั้นออกอากาศในช่วงเวลา 9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกาวันพฤหัสบดีก็ออกอากาศในช่วงเวลา 11 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาทางสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาเพื่อการศึกษาและวัฒนธรรม FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์วันนี้ถึงเวลาแล้วก็ขอเชิญท่านเข้าสู่รายการสมดุลโลกสมดุลธรรมข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ด้วยทางวัดพระธาตุดอยอุกแก้วจามเทวีตำบลฮอดอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่จัดงานทำบุญบรรจุเสาหลักเมืองฮอดถวายเจดีย์และพญานาคระหว่างวันที่ 21 ถึง 23 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2559 ณ วัดพระธาตุดอยอุกแก้วจามเทวี 21 กุมภาพันธ์ 20:30 นาทีพิธีสวดเบิกเทศนาธรรมและก็สวดมนต์ตัน 22 กุมภาพันธ์ 7:30 นาทีทำบุญตักบาตรถวายเจดีย์ 9:30 นาทีมีขบวนแห่ช้างม้าและเสาหลักเมืองฮอดรอบเมืองฮอดใหม่บ้านท่าข้าม 13:40 นาทีมีขบวนแห่ช้างม้าและเสาหลักเมืองฮอดรอบเมืองฮอดเก่าบ้านแควมะกอกบ้านแพะดินแดง 20:50 นาทีมีมหรสพสมโพธิซอปีพาทย์กลองวงตลอดงาน 23 กุมภาพันธ์ 2559 7:30 นาทีทำบุญตักบาตร 9:09 นาทีประกอบพิธีเจริญพุทธมนต์ 10:09 นาทีบรรจุเสาหลักเมืองฮอดโดยพระเดชพระคุณพระธรรมมังคลาจารย์หลวงปู่ทองสิริมังคโรที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 7 10:30 นาทีพระสงฆ์อนุโมทนาเป็นเสร็จพิธีก็ขอเชิญชวนท่านร่วมงานทำบุญบรรจุเสาหลักเมืองฮอดถวายเจดีย์และพญานาคระหว่างวันที่ 21 ถึง 23 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2559 ณ วัดพระธาตุดอยอุกแก้วจามเทวีตำบลฮอดอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่โดยพร้อมเพรียงกันข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ด้วยทางสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาเพื่อการศึกษาและวัฒนธรรม FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ของวัดฝายหินตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ร่วมกับวัดโลกโมลีนำธรรมะสัญจรสู่มวลชนในรายการศึกษาพระพุทธศาสนาตามพระไตรปิฎกดำเนินรายการโดยพันเอกธนเดชะและคณะทุกวันอาทิตย์เวลา 15 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาเริ่มวันอาทิตย์ที่ 6 ธันวาคม 2558 นี้เป็นต้นไปท่านที่จะรับฟังผ่านอินเทอร์เน็ต www.faihin.org www.lightbox.me/faihin ขอเชิญท่านร่วมรับฟังโครงการธรรมสัญจรสู่มวลชนณวัดโลกโมลีถนนมณีนพรัตน์ตำบลศรีภูมิอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ทุกบ่ายวันอาทิตย์โดยพร้อมเพรียงกันปลดปลงยามคุณร้อนใจกราบพระพุทธครั้งใดสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพการบรรยาย
สารธรรมเกี่ยวกับนิติธรรมวันนี้ผมเกษตรเพชรสมฤทธิ์วิทยากรก็ได้นำสาระธรรมดีๆมาแบ่งปันให้กับท่านผู้ฟังทางคลื่นวิทยุกระจายเสียงแห่งนี้ก็ถือว่าเป็นการนำสาระสืบสารในแง่คิดต่างๆหลากหลายที่เราควรจะได้รับรู้รับทราบศาสตร์ต่างๆในโลกนี้ครับท่านผู้ฟังมีทั้งวิชาการทางธรรมวิชาการทางโลกเรียกว่าโลกียธรรมโลกุตตรธรรมก็ผสมผสานกันไปก็เป็นธรรมชาติของการเกิดเป็นมนุษย์แต่การเกิดเป็นมนุษย์เราจะศึกษาเรื่องของมนุษยศาสตร์ศาสตร์ของความเป็นมนุษย์นั้นทั้งคนไทยและชาวต่างชาติก็ตามอาจจะลึกซึ้งมากน้อยไม่เท่ากันในส่วนของธรรมะที่จะได้สอนเป็นเชิงนิติธรรมก็ได้พูดถึงเรื่องราวที่น่าสนใจก็ได้นำเสนอกันไปท่านผู้คงแก่เรียนหรือท่านผู้ฟังผู้ที่มีภูมิปัญญาอันละเอียดสุขุมลุ่มลึกไปตามลำดับก็ย่อมจะเข้าใจในคราวครั้งที่ผ่านมาครับก็ได้นำเสนอเรื่องของข้อคิดไว้ว่า7 วันเว้นดีดซ้อมดนตรีครับก็จะเลือนลางหายไปนักแม่นธนูเว้นฝึกซ้อม7 วันก็ฝีมือตกภรรยาแสนดีจากไปเป็นแรมเดือนก็เป็นอื่นให้ปันใจให้ชายอื่นนอกจากนั้นนักศึกษาเว้นจากการเรียนครึ่งเดือนก็ลืมวิชาก็เป็นข้อคิดเตือนใจเรื่องนี้ก็เป็นส่วนที่จะพร่ำสอนพวกเราทั้งหลายว่าการทำการงานทุกอย่างต้องหมั่นฝึกฝนให้มีฝีมือมีความชำนาญเรียกว่ามีทั้งความรู้ความสามารถความชำนาญนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งควรทำซ้ำให้เกิดความคล่องแคล่วฝีมือก็จะได้ไม่ตกหากละเว้นนานวันไปความสามารถก็ด้อยลงไปได้ในวันนี้น่าจะมีแง่คิดมาฝากกับท่านผู้ฟังควายชอบโคลนตมหงส์ชอบสระบัวหญิงชอบชายภิกษุชอบธรรมะความชอบดังกล่าวนี้ถ้าท่านผู้ฟังลองคิดพิจารณาครับก็จะเห็นว่าความชอบไม่ชอบก็เป็นความรู้สึกเฉพาะตัวตนแต่ละคนแต่ละท่านไม่เหมือนกันสัตว์โลกแต่ละจำพวกนั้นมีความชอบความพอใจความรักความปรารถนาความใฝ่หาที่แตกต่างกันไปวัวควายนี่เป็นสัตว์ขี้ร้อนและก็มีขนน้อยโดยเฉพาะกระบือหรือเราเรียกกันว่าควายจึงเป็นสัตว์ที่ชอบคลุกกับโคลนตมเพื่อบรรเทาความร้อนเพื่อให้โคลนพอกผิวกายไว้ป้องกันเหลือบยุงและก็แมลงสัตว์กัดต่อยชนิดต่างๆเราจึงเห็นว่าควายชอบนอนแช่อยู่ในโคลนตมตลอดเวลาในส่วนของหงส์นั้นเป็นสัตว์ชั้นสูงสง่างามดูดสาวสวยที่สูงสักจึงชอบลงเล่นในสระที่มีน้ำใสสะอาดแล้วก็มีดอกบัวนานาพันธุ์กำลังเบ่งบานสะพรั่งอันนี้ก็เป็นความสนใจของหงส์เป็นสัตว์สูงสง่างามหญิงถูกธรรมชาติสร้างมาให้คู่กับชายหญิงจึงชอบชายไม่ชอบหญิงด้วยกันเองชายก็เช่นเดียวกันย่อมชอบผู้หญิงหรือเราเรียกว่าสตรีดังนั้นไม่ชอบชายด้วยกันระหว่างชายกับชายอาจจะปัจจุบันอาจจะสวนทางกันหญิงชอบหญิงชายชอบชายอาจจะไม่เป็นไปตามธรรมชาติเพราะฉะนั้นหญิงถูกธรรมชาติสร้างมาให้คู่กับผู้ชายผู้ชายก็สร้างมาธรรมชาติต้องการให้คู่กับผู้หญิงแต่ถ้าธรรมชาติผิดเพี้ยนไปหญิงคู่กับหญิงชายคู่กับชายหรือมีเพศที่แตกต่างกันไปก็ถือว่าผิดธรรมชาติส่วนพระภิกษุหรือสามเณรก็ชอบธรรมะไม่ชอบสิ่งที่ไม่ใช่ธรรมะธรรมะย่อมให้ซึ่งประโยชน์สุขนานาประการ
ส่วนอธรรมสิ่งที่ไม่ใช่ธรรมะนั้นย่อมให้ทุกข์ให้โทษให้ภัยกับตนเองและก็บุคคลอื่นดังนั้นเราก็ต้องพิจารณาเรื่องของความชอบ4อย่าง4ประการควายเป็นสัตว์ขี้ร้อนมีขนน้อยชอบคลุกโคลนตมบรรเทาความร้อนหงส์เป็นสัตว์ชั้นสูงสง่างามชอบลงเล่นน้ำในสระน้ำที่ใสสะอาดมีดอกบัวนานาพันธุ์เบ่งบานสะพรั่งหญิงชอบชายชายชอบหญิงอันนี้เป็นไปโดยธรรมชาติที่ผิดธรรมชาตินั้นก็อาจจะตรงกันข้ามภิกษุชอบธรรมะในเรื่องของคำแนะนำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ชอบสิ่งที่ไม่ใช่ธรรมะที่เป็นของคนพาลทั้งหลายดังนั้นในการที่เราจะมาพิจารณาอีกเรื่องหนึ่งก็คือควรชมอาหารที่ย่อยไปแล้วควรชมภรรยาผู้ร่วงวัยสาวแล้วควรยกย่องทหารซึ่งรบชนะกลับมาแล้วควรให้ความสำคัญกับข้าวเปลือกที่ขนเข้ายุ้งฉางแล้วทั้ง4อย่างเหล่านี้ท่านผู้ฟังก็จะต้องให้ความสำคัญว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ย่อมมีคุณค่าควรแก่การสรรเสริญบางอย่างนั้นก็มีคุณค่าเพื่อการบำบัดขัดเกลาบรรเทาปราบปรามฝึกปรือหรือข่มไว้ไม่ให้เฟื่องฟูบางอย่างนั้นก็มีคุณค่าเพื่อการส่งเสริมบำรุงเกื้อกูลอุปการะสนับสนุนเมื่อพิจารณาเห็นคุณค่าในสิ่งใดแล้วก็ควรจะยกย่องควรชื่นชมควรสรรเสริญแม้สิ่งนั้นจะผ่านล่วงการเวลามาแล้วก็ตามอาหารที่กินเข้าไปและย่อยสลายแล้วควรชมว่ามีประโยชน์ต่อร่างกายทั้งหญิงทั้งชายทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ทุกเพศทุกวัยภรรยาที่ผ่านวัยสาวแล้วก็ควรชมว่ายังสาวยังงามเพื่อให้กำลังใจภรรยาของตนเองนักรบที่ผ่านศึกสงครามนำชัยชนะมาสู่ประเทศของตนบ้านเมืองของตนก็ควรจะยกย่องให้เกียรติปรากฏเช่นเด่นในส่วนของข้าวเปลือกแม้จะกินไม่ได้ก็ควรให้ความสำคัญเพราะว่าสามารถเก็บไว้ทำพันธุ์ข้าวสำหรับเพาะปลูกเพื่อให้ได้ข้าวเพิ่มอีกเป็นจำนวนมากทั้ง4อย่างดังกล่าวครับไม่ว่าอาหารที่รับประทานเข้าไปแล้วย่อยสลายไปแล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายควรชื่นชมภรรยาแม้ว่าจะผ่านวัยสาวมาแล้วก็ตามแต่สามีก็ต้องชื่นชมว่ายังสาวยังสวยเป็นการให้กำลังใจนักรบที่ผ่านศึกสงครามนำชัยชนะมาแล้วเป็นผู้กล้าเป็นวีรชนก็จะต้องยกย่องชมเชยข้าวเปลือกก็เช่นเดียวกันแม้ว่ากินไม่ได้แต่ก็เป็นพันธุ์ที่จะขยายพันธุ์ข้าวให้ได้ต่อไปเพิ่มมากขึ้นข้าวเมื่อหว่านลงไปในเลือกสวนไร่นาก็จะต้องเป็นข้าวเปลือกที่เป็นกล้าพันธุ์ครับขยายพันธุ์มีข้าวเจริญงอกงามเต็มทุ่งนาหลายสิบไร่หลายนับเป็นหลายร้อยหลายพันไร่ก็ได้ถ้าข้าวเปลือกนั้นขยายพันธุ์ออกไปในส่วนของสิ่งที่เราจะได้คิดพิจารณากันโดยธรรมชาติครับท่านผู้ฟังแม้ว่าผู้หญิงที่ผ่านการมีสามีมาแล้ว2-3 คนภิกษุอยู่มาแล้ว2-3 วัดนกผ่านบ่วงมาแล้ว2-3 ครั้งล้วนมีเล่ห์เหลี่ยมมากครับก็เป็นข้อคิดที่เราท่านผู้ฟังจะเป็นจริงมากน้อยเท็จจริงอย่างไรก็ใช้วิจารณญาณว่าสิ่งที่ผ่านมาแล้วผ่านมาอีกหลายครั้งหลายคราเรียกว่ามากครั้งมากคราวสิ่งนั้นย่อมมีความคุ้นเคยมีความประทับใจมากกว่าสิ่งอื่น
ก็ต้องการจะให้ได้สิ่งนั้นอีกเมื่อไม่ได้ด้วยดีก็ใช้เล่ห์เหลี่ยมมารยาเพื่อให้ได้มาตามประสงค์ดังนั้นเราจะดูตัวอย่างที่เห็นในปัจจุบันได้อย่างชัดเจนว่าหญิงที่เคยมีสามีมาแล้วหลายคนเมื่อไม่ได้รับความประทับใจก็ต้องการหาสามีคนใหม่ไปเรื่อยๆเห็นชายใดมีฐานะมีการงานการเงินดีก็ใช้มารยาสาไถทำให้หลงไหลหญิงเช่นนี้มีเล่ห์เหลี่ยมมีมารยามากบุรุษใดหลงไหลรับไว้เป็นภรรยาก็จะถูกปอกลอกจนหมดตัวอันนี้ก็เป็นคำสอนที่ชายถูกสอนไว้โบราณผู้สูงอายุผู้เฒ่าผู้แก่หรือบัณฑิตได้สอนไว้การที่หญิงนั้นมีสามีมากหลายคนผ่านมาแล้วหลายชายก็ต้องระมัดระวังเพราะว่าเล่ห์เหลี่ยมผ่านชายมามากก็เช่นเป็นตัวอย่างที่จะทำได้กับคนที่ได้ถูกหมายปองก็หวังเรื่องทรัพย์เรื่องมารยาเล่ห์เหลี่ยมที่จะใช้ปอกลอกจนหมดตัวได้ในส่วนของผู้ทรงศีลก็คือพระภิกษุสามเณรที่เคยเป็นเจ้าอาวาสมาหลายสำนักหลายวัดหลายแห่งก็เหลี่ยมจัดก็จะยักยอกของสงฆ์มาเป็นของตนจับไม่ได้ไล่ไม่ทันหลอกคนไปทั่วบ้านทั่วเมืองเที่ยวเรี่ยไรบอกบุญสร้างนั่นสร้างนี่เมื่อได้เงินได้ทองเข้าของมาแล้วก็ใช้จ่ายหาความสะดวกใส่ตัวศรัทธาสาธุชนประชาชนที่มีศรัทธาประจำวัดดังกล่าวหรือวัดนั้นๆก็ต้องควรระมัดระวังท่านเจ้าวาดประเภทดังกล่าวผ่านมาแล้วหลายวัดหลายแห่งก็ต้องระมัดระวังเล่ห์เหลี่ยมจัดนกที่เคยเอาตัวรอดพ้นจากบ่วงแล้วของนายพรานมาหลายครั้งแล้วก็ยากที่จะวางกับดักให้ติดได้เพราะรู้จักหลบเป็นปีกรู้จักหลีกเป็นหางเรียกว่าเอาตัวรอดไปได้สิ่งทั้งสามดังกล่าวนี่ครับท่านผู้ฟังถ้าเราจะมองว่าหญิงเคยมีสามีหลายคนดีไม่ดีอย่างไรทำไมผู้เฒ่าผู้แก่ผู้สูงอายุโบราณอาจารย์บัณฑิตทำไมสอนว่าในการที่สามีของหญิงนั้นถ้าผ่านชายมามากก็จะเกิดข้อกังวลว่าชายที่เคยผ่านมาตั้งแต่ชายคนแรกจนถึงชายที่สุดในที่อยู่ในปัจจุบันนั้นจะได้รับความประทับใจคนใดเมื่อไม่ประทับใจคนแม้จะเป็นคนล่าสุดผ่านมากี่ชายก็ตามก็จะแสวงหาชายใหม่ที่มีฐานะมีการงานการเงินดีเพื่อให้หลงไหลหญิงเช่นนี้ถือว่ามีมารยามีเล่ห์เหลี่ยมครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังกันแม้ว่าในยุคปัจจุบันนั้นชายบางคนอาจจะไม่ถือว่าหญิงนั้นจะผ่านชายมากี่คนอย่างไรก็ตามแต่โบราณอาจารย์บัณฑิตสอนไว้ก็ควรจะรับไว้พิจารณาถ้าหญิงนั้นผ่านชายมามากก็มีอันตรายเหมือนกันภิกษุที่ผ่านการเป็นสมภารเจ้าวัดเจ้าวาดมาหลายแห่งหลายวัดก็ต้องระมัดระวังเพราะว่ามีเรื่องราวต่างๆที่ผ่านการเป็นเจ้าวาดมาทำไมการเป็นสมภารเจ้าวัดเป็นเจ้าวาดทำไมไม่ได้อยู่วัดใดวัดหนึ่งที่มั่นคงแน่นอนจนถึงแก่มรณภาพไปในวัดนั้นๆย้ายวัดเป็นว่าเล่นครับจากวัดนี้ไปอยู่เป็นเจ้าวาดวัดนั้นย้ายไปย้ายมาอันนี้ก็เป็นข้อเตือนศรัทธาของพี่น้องประชาชนชาวพุทธทั้งหลายก็ต้องระมัดระวังดูพฤติกรรมของท่านเจ้าวาดที่ชอบย้ายวัดครับไว้เป็นตัวอย่างด้วยก็นกที่ว่าเคยผ่านการหลุดรอดจากบ่วงของนายพรานเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ว่ามีความฉลาดก็เรียกว่ารู้หลบรู้หลีกได้จึงรอดตายมาอย่างมากมายหลายครั้งหลายคราก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เรานำมาเป็นแง่คิด
ช่นเดียวกันในการที่จะปราบปรามคนชั่วด้วยการโบยตีปราบมิตรชั่วด้วยการไม่เจรจาไม่ปราศัยไม่พูดด้วยปราบภรรยาด้วยการไม่มอบทรัพย์สมบัติให้ปราบคนที่มีคนแก่ที่มีความกำหนัดด้วยการให้ลดอาหารก็คงไม่ใช่สิ่งที่เป็นการปราบปรามจะถูกต้องหรือไม่อย่างไรถ้าเราจะมองดูว่าคนชั่วนี่ครับท่านผู้ฟังทำความชั่วมาเพียงเล็กน้อยก็ให้ปราบด้วยการปรับสินไหมหากมีการทำความผิดซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำซากซ้ำอีกครับก็ให้ปราบด้วยการเฆี่ยนตีให้เข็ดหลาบการทำความชั่วปานกลางก็ให้ปราบด้วยการกักขังหากทำความชั่วหนักแล้วก็รุนแรงก็ให้ปราบด้วยการประหารชีวิตอันนี้ก็เป็นขั้นตอนการปราบปรามคนชั่วจากเล็กน้อยปานกลางแล้วก็รุนแรงหรือเราเรียกว่ามีการทำความชั่วที่หนักหนาสากันเช่นเดียวกันมิจฉาชั่วก็ให้ปราบด้วยการไม่พูดด้วยไม่ตำหนิไม่ยกย่องอันนี้ก็เป็นวิธีการที่โบราณอาจารย์บัณฑิตสอนไว้ถ้าเรารู้ว่าใครเป็นมิตรเทียมมิตรชั่วทั้งหลายก็ไม่จำเป็นต้องพูดคุยด้วยไม่ต้องตำหนิไม่ต้องชมเชยไม่ต้องยกย่องก็เป็นวิธีปราบมิตรชั่วทั้งหลายภรรยาที่นอกใจชายไปแล้วก็ให้ปราบด้วยการไม่มอบทรัพย์สมบัติให้เพราะมอบให้ไปแล้วก็คงจะนำทรัพย์สมบัตินั้นไปแบ่งปันให้กับชายอื่นที่นอกใจไปแล้วเรียกว่าให้กับชายชู้หรือชายที่นอกใจปัจจุบันจะใช้ศัพท์ว่าเป็นกิ๊กกันหรือจะเป็นชู้กันหรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ชายอย่างนั้นก็เรียกว่าภรรยาที่นอกใจสามีไปแล้วคนแก่ที่มีความกำหนัดกล้าก็ปราบด้วยการลดอาหารให้น้อยลงหรือการให้อาหารที่ไม่ทำให้เกิดราคะกิเลสเฟื่องฟูอันนี้ก็เป็นวิธีการสอนคนที่มีความกำหนัดราคะมากๆครับก็จะต้องลดอาหารเพราะบริโภคอาหารไปเสริมเรื่องของความกำหนัดราคะก็ลดอาหารให้ลดลงไปก็เป็นส่วนหนึ่งที่โบราณอาจารย์บัณฑิตสอนไว้คนชั่วทำชั่วจะขนาดเล็กขนาดปานกลางขนาดหนักก็ตามก็มีการปราบตามขั้นตอนโทษที่เบาแล้วก็หนักไปตามขั้นตอนมิจฉาชั่วนั้นปราบด้วยการไม่คุยไม่ตำหนิไม่ยกย่องแต่ภรรยานอกใจก็ไม่ต้องมอบทรัพย์สมบัติให้อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนอกจากนั้นคนที่มีความกำหนัดกล้าก็ต้องลดเรื่องของการบริโภคอาหารในส่วนที่เราจะได้คิดพิจารณากันในส่วนของธรรมะว่าดวงจันทร์ถ้าขาดราตรีรองรับทะเลขาดละลอกคลื่นสบกกรณีขาดหงส์หญิงขาดสามีย่อมไม่งามก็เป็นข้อคิดกับท่านผู้ฟังว่าสิ่งที่ธรรมชาติสร้างมาให้คู่กันหากขาดคู่แล้วย่อมไม่งามเท่าที่ควรดวงจันทร์เนี่ยที่ลอยเด่นอยู่บนท้องฟ้าหากเป็นยามเวลากลางวันก็จะดูซีดเซียวไม่ผ่องใสดูไม่งามหากดวงจันทร์ในช่วงกลางคืนก็จะดูโดดเด่นสดใสมีความเยือกเย็นดูสบายตาสบายใจฉะนั้นกลางคืนจึงมีส่วนช่วยให้ดวงจันทร์ลอยเด่นงดงามในช่วงกลางคืนทะเลก็เช่นเดียวกันหากขาดเสียงละรอกคลื่นสงบเงียบก็ดูไม่เป็นที่น่าสนใจของทะเลเมื่อส่งเสียงมีละลอกคลื่นอยู่ก็จะดูงามและก็น่าเกรงขามสบกกรณีก็เช่นเดียวกันครับท่านผู้ฟังมีน้ำที่ใสสะอาดจนมองเห็นหมู่ปลาแล้วก็บัวนานาชนิดดอกบัวที่บานสะพรั่งรอรับแสงพระอาทิตย์ท่ามกลางสายหมอกเมื่อไม่มีหงส์หนุ่มสาวร่อนลงมาในสระนั้นแล้วร่ายรำเกี่ยวกันเป็นคู่
ก็จะดูไม่งามในสาบกกรณีที่มีน้ำใสสะอาดเช่นเดียวกันหญิงสาวไม่ว่าจะมีหน้าตาสวยสดงดงามสักปานใดแต่ถ้าขาดชายใดหมายปองมาเป็นคู่แสดงว่าขาดคุณสมบัติของกุลสตรีจึงดูไม่งามเท่าที่ควรอันนี้ก็เป็นเรื่องที่โบราณอาจารย์บัณฑิตได้สอนครับดวงจันทร์นี่จะงามยามที่เกิดขึ้นในช่วงเวลากลางคืนเท่านั้นกลางวันก็จะไม่งามทะเลขาดเสียงระลอกคลื่นกระทบฝั่งก็จะไม่งามสาบกกรณีที่สวยงามขาดหงส์ที่มีความสวยงามล่อนลงมาใช้สาบกกรณีก็ไม่งามหญิงสาวขาดชายหมายปองเป็นคู่ก็ไม่งามเรียกว่าขาดกุลสตรีก็เป็นข้อคิดก็คงไม่ได้เฉพาะเจาะจงเรื่องของหญิงและชายต่างๆก็เป็นข้อคิดไว้ส่วนหนึ่งซึ่งเราจะได้คิดพิจารณาในส่วนของสถาบันครอบครัวก็คือคนที่ทำหน้าที่สามีเป็นผู้หาทรัพย์ภรรยาเป็นผู้เก็บหอมรอมริบรักษาทรัพย์ไว้ฝ่ายชายเป็นผู้นำฝ่ายหญิงเป็นผู้ตามเหมือนได้ในรูเข็มโบราณอาจารย์บัณฑิตกล่าวไว้เช่นนี้ก็ต้องการจะชี้ให้เราท่านทั้งหลายได้รู้จักหน้าที่ของความเป็นสามีเป็นภรรยารู้หน้าที่รู้สถานภาพของการเป็นสามีและภรรยาแล้วก็เปรียบด้วยเข็มกับด้ายเมื่อเข็มมีเส้นด้ายร้อยไว้ที่รูไม่ว่าจะแทงสอดเย็บไปที่ใดย่อมร้อยรัดสิ่งต่างๆให้ยึดติดแน่นไว้หากเข็มไม่มีเส้นด้ายร้อยไว้ก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรจะใช้ประโยชน์ได้บ้างก็เพียงบ่งเส้นหนามออกจากเท้าเท่านั้นเส้นด้ายก็เหมือนกันหากขาดเข็มแทงนำหน้าก็จะไม่เกิดประโยชน์อะไรจะเป็นประโยชน์ก็เพียงผูกสะดือเด็กคลอดใหม่ๆเท่านั้นต้องมีทั้งเข็มต้องมีทั้งด้ายจึงจะใช้สำเร็จตามวัตถุประสงค์อย่างครบถ้วนสามีกับภรรยาก็เช่นเดียวกันต่างฝ่ายต่างต้องทำหน้าที่ที่สำคัญเช่นกันสามีทำหน้าที่แสวงหาทรัพย์สินเพื่อเลี้ยงดูครอบครัวให้มีความสุขเมื่อได้ทรัพย์สินมาก็มอบให้ภรรยาเป็นผู้บริหารในการใช้จ่ายภรรยาก็ควรแบ่งทรัพย์ใช้จ่ายแล้วก็เก็บออมไว้ใช้ในคราวจำเป็นสามีเป็นผู้นำครอบครัวภรรยาเป็นผู้ตามก็จะถูกต้องตามทำนองครองธรรมที่โบราณอาจารย์บัณฑิตได้พร่ำสอนได้สั่งสอนไว้ดังนั้นสถาบันครอบครัวความเป็นสามีความเป็นภรรยาของครอบครัวใดก็เป็นส่วนที่เราจะนึกถึงด้วยข้ออุปมาเปรียบเทียบเรื่องของเข็มและด้ายต้องอยู่คู่กันแม้จะอยู่ปราศจากไม่มีเข็มไม่มีด้ายด้ายไม่มีเข็มก็ได้ประโยชน์บ้างแต่ไม่ครบถ้วนสมบูรณ์บริบูรณ์ดังนั้นก็เป็นสิ่งที่จะเตือนจิตเตือนใจกับคนที่เป็นสถาบันครอบครัวว่าพ่อบ้านหรือว่าสามีแสวงหาทรัพย์มาได้ก็ควรจะมอบให้กับภรรยาที่จะต้องเก็บรักษาทรัพย์ใช้จ่ายทรัพย์ให้เป็นเพราะว่าภรรยาที่สามีมอบทรัพย์ให้แล้วใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายไม่ประหยัดไม่มัธยัสถ์ก็จะเป็นปัญหาเรียกว่าการหาทรัพย์ของสามีเข้าทางปากถุงแล้วก็ก้นถุงนั้นรั่วก็คือภรรยาไม่สามารถจะเก็บทรัพย์ที่สามีหามาได้ไว้ใช้จ่ายในครอบครัวในครัวเรือนก้นรั่วก็หมายความว่าใช้จ่ายอย่างสุรุ่ยสุร่ายไม่ประหยัดไม่มัธยัสถ์มีน้อยใช้น้อยมีมากใช้ตามความจำเป็นอย่างไรก็ตามการเก็บหอมรอมริบของภรรยาที่ดีสามีจะหามาได้มากได้น้อยก็มีส่วนที่จะต้องเก็บหอมรอมริบเพื่อไว้ใช้จ่ายในคราวจำเป็นก็เป็นสิ่งที่โบราณอาจารย์บัณฑิตได้สอนในเรื่องนี้ไว้
เป็นแง่คิดต่างๆวันนี้ผมเกษตรเพชรสำริดวิทยากรได้นำเรื่องของนิติธรรมต่างๆมาฝากเป็นแง่คิดกับท่านผู้ฟังก็คงจะได้ศึกษาและติดตามเรื่องราวดีๆต่อไปขอทุกคนทุกท่านมีความสุขกายสบายใจรักษาทรัพย์เลี้ยงตนเลี้ยงครอบครัวมีความสุขโดยทั่วหน้ากันสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพในส่วนสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาวันมาฆะเวียนมาบรรจบอีกรอบหนึ่งท่านเจ้าคุณประชานาถมุนีเจ้าวาดวัดดอนจันทร์ตำบลทัศรามอำเภอเมืองเชียงใหม่มีธรรมเมตตากล่าวโอวาทคำสอนดีๆดังนี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดแก่ท่านสาธุชนเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความดีเป็นเดือนแห่งที่พระพุทธเจ้าได้แสดงโอวาทปาติโมกข์ถวายแก่พระอรหันต์ท่านทั้งหลายความดีทุกคนต้องการและปรารถนามนุษย์ก็ต้องการความดีเทวดาก็ต้องการความดีมนุษย์ที่ตายไปแล้วญาติพี่น้องก็ยังต้องการมอบความดีให้กับผู้ที่ได้ล่วงลับดับขันไปแล้วท่านทั้งหลายจะเห็นได้ว่าความดีนั้นเป็นสมบัติหรือเป็นมรดกสิ่งที่มีชีวิตได้แก่มนุษย์แม้กระทั่งวิญญาณทั้งหลายอันได้แก่ญาติบรรพชนที่ตายไปแล้วก็ยังต้องการความดีคำว่าดีนั้นต้องเกิดจากศีลคำว่าดีต้องเกิดจากศีลศีลเป็นบิดาเป็นมารดาของความดีเมื่อแม่พ่อมีศีลพ่อแม่เป็นคนดีเมื่อพ่อแม่รักษาศีลแล้วก็มีลูกออกมาแล้วก็ต้องรักษาศีลลูกก็คือลูกที่ดีศีลแปลว่าปกติเมื่อแม่ปกติลูกก็ปกติหลานก็จะปกติสืบเนื่องต่อกันไปคำว่าดีนั้นเกิดจากศีลท่านสาธุชนที่ฟังรายการนี้เกิดมาถ้าเรารักษาศีลห้าได้แสดงว่าเราเป็นคนดีถ้าเราไม่สามารถรักษาศีลได้เราก็ไม่สามารถเป็นคนดีได้พ่อแม่ที่ดีก็ต้องประกอบด้วยศีลห้าลูกที่ดีก็ต้องประกอบด้วยศีลห้านายกรัฐมนตรีอธิบดีปลัดกระทรวงผู้ว่านายอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านก็ต้องประกอบด้วยศีลห้าเรียกว่าคนดีคือคนที่มีศีลห้าคนที่มีศีลห้าเวลาคิดพูดกระทำการใดๆเป็นไปเพื่อสาธารณชนเป็นไปเพื่อประโยชน์ของคนหมู่มากเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายบุคคลที่มีศีลคิดพูดกระทำการใดๆเป็นไปเพื่อคนหมู่มากให้เกิดประโยชน์ต่อคนหมู่มากให้คนหมู่มากได้รับผลประโยชน์นั้นๆดังพระพุทธเจ้าเป็นตัวอย่างที่ได้แสดงธรรมให้แก่ภิกษุจำนวน 1,250 ลูกแสดงโอวาทปาติโมกข์ดังพุทธเจ้าประกาศคำสอนให้คนทั้งโลกได้รู้เรื่องราวพระพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นบุคคลที่มีศีลเวลาคิดพูดกระทำการใดๆมีคนเมตตามีคนเกื้อกูลมีคนสนับสนุนความคิดคำพูดการกระทำนั้นๆชนะสำเร็จสมปรารถนาดังใจที่เราปรารถนาเพื่อให้มวลมนุษย์นั้นมีความสุข
วันมาฆบูชาถ้าเรามีศีลเราก็จะเกิดความสุขถ้าเรามีศีลรักษาศีลปฏิบัติตามศีลห้าเอาศีลห้ามาควบคุมกายวาจาใจของเรากายของเราวาจาของเราก็สะอาดและบริสุทธิ์เราก็จะกลายเป็นคนใหม่ดั่งพระอรหันต์1,250 รูปนั้นพระอรหันต์เป็นคนใหม่ด้วยศีลที่สะอาดและบริสุทธิ์ที่พุทธเจ้าได้ทรงบวชให้แก่เหล่าพระอรหันต์เหล่านั้นท่านทั้งหลายวันมาฆบูชาสิ่งแรกที่ท่านจะต้องปฏิบัติก็คือศีลห้าสิ่งที่สองเมื่อท่านมีศีลห้าท่านจำเป็นต้องนั่งสมาธิเจริญจิตภาวนาด้วยพระวิปัสสนากรรมฐานเรานั่งสมาธิเจริญจิตภาวนาด้วยพระวิปัสสนากรรมฐานเป็นการพิจารณาชีวิตของเราว่าชีวิตของเรานี้อยู่ภายใต้การเปลี่ยนแปลงอยู่ภายใต้การเปลี่ยนแปลงได้แก่อารมณ์ที่พึงปรารถนาและไม่พึงปรารถนาอยู่ภายใต้การเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราทุกขณะลมหายใจการนั่งสมาธิเจริญจิตภาวนาด้วยพระวิปัสสนากรรมฐานเพื่อมาพิจารณาอารมณ์ที่เราพึงปรารถนาไม่พึงปรารถนาสิ่งที่พึงปรารถนาเกิดขึ้นแล้วจากไปเราก็ไม่พอใจสิ่งที่เราไม่พึงปรารถนาเกิดขึ้นเราก็ไม่พอใจทั้งสองอย่างมันอยู่ภายใต้การเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงเป็นความจริงของโลกการนั่งสมาธิเจริญจิตภาวนาเพื่อเราจะให้เข้าถึงความจริงของชีวิตเข้าถึงความจริงของโลกเข้าถึงความจริงของธรรมชาติได้แก่การเปลี่ยนแปลงเป็นความจริงของโลกอะไรเปลี่ยนแปลงกับอารมณ์ของเราด้วยแหละดีใจเสียใจชอบใจไม่ชอบใจสิ่งเหล่านี้มันเป็นตั้งแต่เราเกิดมาจนถึงณปัจจุบันมันก็ยังเป็นอยู่คงอยู่มีอยู่เพราะเราขาดปัญญาเมื่อเรามีปัญญาเราจะเข้าใจสิ่งเหล่านี้ว่ามันมีอยู่เป็นอยู่เมื่อมันไม่ดีเราก็จะอยู่เหนือมันถ้ามันดีเราก็ต้องส่งเสริมมันเพราะฉะนั้นการดำเนินชีวิตของชาวพุทธในวันมาฆะเราต้องอาศัยศีลสมาธิและปัญญาถ้าเรามีปัญญาแล้วเราจะเข้าใจเข้าถึงความจริงของชีวิตเข้าใจเข้าถึงความจริงของโลกเข้าใจเข้าถึงความจริงของธรรมชาติเมื่อเราเข้าใจเข้าถึงความจริงของโลกของธรรมชาติของชีวิตวันหนึ่งสิ่งเหล่านี้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงเราก็สามารถอยู่กับมันได้อย่างเป็นปกติเช่นธรรมชาติร้อนจัดหนาวจัดเนี่ยเย็นจัดเนี่ยถ้าเราเข้าถึงมันเข้าใจมันเราก็ทำให้ชีวิตเรานั้นเป็นชีวิตที่ปกติชีวิตอยู่ได้ด้วยความเข้าใจความเข้าใจจะเกิดขึ้นได้ต้องอาศัยพระวิปัสสนากรรมฐานเป็นตัวชำระล้างกิเลสที่มันครอบงำจิตใจที่มันทำให้เราไม่รู้ที่มันปิดบังที่มันปิดบังมันเป็นอวิชชาที่มันปิดบังความจริงของชีวิตเราเพราะฉะนั้นการนั่งสมาธิเจริญจิตด้วยพระวิปัสสนากรรมฐานเพื่อให้เกิดปัญญาเมื่อเกิดปัญญาเราก็จะเข้าใจว่าโลกใบนี้มันเป็นเช่นนี้ของมันเป็นเช่นนี้ของมันเมื่อเราเข้าใจความจริงของโลกเข้าถึงความจริงของโลกเข้าใจความจริงของชีวิตเข้าถึงความจริงของชีวิตเข้าใจความจริงของธรรมชาติเข้าถึง
ความจริงของธรรมชาติชีวิตของเราก็อยู่บนโลกนี้ได้อย่างเป็นปกติขอเจริญพรบ้านนี้มีแต่คนถือศีลที่นี่เป็นถิ่นของคนมีศรัทธานอกจากมีชาติเรายังมีศาสนารักษาศีลห้าคือหมู่บ้านของเราไม่เอาความโหดร้ายทุกชนิดไม่มีจิตคิดขโมยของเขาผิดทางเพศละมดเท็จไม่เอาสุรายาเมาเราทุกคนขอลาหมู่บ้านนี้มีแต่คนถือศีลที่นี่เป็นถิ่นของคนมีศรัทธานอกจากมีชาติเรายังมีศาสนารักษาศีลห้าคือหมู่บ้านของเราเรียกเอาความเมตตามาเสริมและริเริ่มสู้งานหนักเบารักเดียวใจเดียวซื่อสัตย์คำเราชีวิตไม่เมาเพราะมีสติปัญญาหมู่บ้านนี้มีแต่คนถือศีลที่นี่เป็นถิ่นของคนมีศรัทธานอกจากมีชาติเรายังมีศาสนารักษาศีลห้าคือหมู่บ้านของเรารักในหลวงห่วงลูกหลานร่วมกันต้านสิ่งไม่ดีไม่เอาหมู่บ้านศีลห้าของเราอย่าให้อายเขาต้องช่วยกันรักษาหมู่บ้านนี้มีแต่คนถือศีลที่นี่เป็นถิ่นของคนมีศรัทธานอกจากมีชาติเรายังมีศาสนารักษาศีลห้าคือหมู่บ้านของเราไม่เอาความโหดร้ายทุกชนิดไม่มีจิตคิดขโมยของเขาผิดทางเพศละมดเท็จไม่เอาสุรายาเมาเราทุกคนขอลาหมู่บ้านนี้มีแต่คนถือศีลที่นี่เป็นถิ่นของคนมีศรัทธานอกจากมีชาติเรายังมีศาสนารักษาศีลห้าคือหมู่บ้านของเราเรียกเอาความเมตตามาเสริมและริเริ่มสู้งานหนักเบารักเดียวใจเดียวซื่อสัตย์คำเราชีวิตไม่เมาเพราะมีสติปัญญาหมู่บ้านนี้มีแต่คนถือศีลที่นี่เป็นถิ่นของคนมีศรัทธานอกจากมีชาติเรายังมีศาสนารักษาศีลห้าคือหมู่บ้านของเรารักในหลวงห่วงลูกหลานร่วมกันต้านสิ่งไม่ดีไม่เอาหมู่บ้านศีลห้าของเราอย่าให้อายเขาต้องช่วยกันรักษาหมู่บ้านนี้มีแต่คนถือศีลที่นี่เป็นถิ่นของคนมีศรัทธานอกจากมีชาติเรายังมีศาสนารักษาศีลห้าคือหมู่บ้านของเรานอกจากมีชาติเรายังมีศาสนารักษาศีลห้าคือหมู่บ้านของเรา
ที่ท่านได้รับฟังจบลงไปแล้วนั้นก็เป็นรายการสมดุลโลกสมดุลธรรมผมเกษตรเพชรสมิทธิ์บรรณาธิการข่าวก้าวหน้านิววิทยากรได้นำหลักธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนาแล้วก็เรื่องราวฝ่ายบ้านเมืองนำมาเสนอทางสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาเพื่อการศึกษาและวัฒนธรรม FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ตั้งอยู่ที่วัดฝายหินในส่วนของท่านผู้ฟังได้ปฏิบัติภารกิจสุขกายสุขใจโดยทั่วหน้ากันสวัสดีครับมหากุศลครั้งยิ่งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นแห่มเตื้อกับงานวันมาฆบูชาวันที่22กุมภาพันธ์พุทธศักราช2559พิธีเททองหล่อองค์พระหลวงพ่อใหญ่ชัยมงคลหน้าตักกว้าง29 นิ้วและพิธีเททองหล่อองค์พระโมคคัลลานะพระอัครสาวกเบื้องซ้ายฟังธรรมตลอดคืนปีที่3ถวายเป็นพุทธบูชากำหนดการมีดังนี้วันที่22กุมภาพันธ์พุทธศักราช2559เวลา 7 โมงเช้าทำบุญใส่บาตรเวลา 9 โมงเช้าเสวนาธรรมเรื่องความฮักแบบฉบับขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงคลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมระบบ FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ออกอากาศณวัดฝายหินตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่โทรศัพท์กลับมาเถิดศีลธรรมกลับมาเถิดกำลังเกิดภัยร้ายอันใหญ่หลวงแก่สัตว์โลกทั่วถิ่นจักรวาลปวงน่าเป็นห่วงความวินาศชะกาจเกินกลับมาเถิดศีลธรรมกลับมาเถิดในโลกเกิดกลียุคอย่างฉุกเฉินหลงวัตถุบ้าคลั่งเกินบังเอิญมัวเพลิดเพลินสิ่งกาลีมีกำลังกลับมาเถิดศีลธรรมกลับมาเถิดความเลวร้ายลามเตลิดจวนหมดหวังรีบกลับมาทันเวลาพาพลังมายับยั้งโลกไว้ให้ทันการข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ด้วยทางสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาเพื่อการศึกษาและวัฒนธรรม FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ของวัดฝายหินตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ร่วมกับวัดโลกโมลีนำธรรมะสัญจรสู่มวลชนในรายการศึกษาพระพุทธศาสนาตามพระไตรปิฎกดำเนินรายการโดยพันเอกธนเดชะและคณะทุกวันอาทิตย์เวลา 15 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาท่านที่จะรับฟังผ่านอินเทอร์เน็ต www.faihin.org www.lightbox.me/faihin ขอเชิญท่านร่วมรับฟังโครงการธรรมสัญจรสู่มวลชนณวัดโลกโมลีถนนมณีนพรัตน์ตำบลศรีภูมิอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ทุกบ่ายวันอาทิตย์โดยพร้อมเพรียงกันปลดปลงยามคุณร้อนใจกราบพระพุทธ9 นาทีประกอบพิธีเจริญพุทธมนต์ 10 นาฬิกา 9 นาทีบรรจุเสาหลักเมืองฮอดโดยพระเดชพระคุณพระธรรมมังคลาจารย์หลวงปู่ทองสิริมังคโรที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 7 10 นาฬิกา 30 นาทีพระสงฆ์อนุโมทนาเป็นเสร็จพิธีก็ขอเชิญชวนท่านร่วมงานทำบุญบรรจุเสาหลักเมืองฮอดถวายเจดีย์และพญานาคระหว่างวันที่ 21 ถึง 23 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2559 ณ วัดพระธาตุดอยอุบแก้วจามเทวีตำบลฮอดอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่โดยพร้อมเพรียงกันสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรายการข่าววัดบ้านเสียงธรรมเสียงข่าววันนี้ผมเกษตรเพชรสมิทธิ์บรรณาธิการข่าวก้าวหน้านิวทีมข่าวทีมงานกับการทำหน้าที่สื่อสารมวลชนของพี่น้องสื่อมวลชนในพื้นที่เชียงใหม่ลำพูนภาคเหนือข่าวเด่นข่าวดังในรอบวันสู่ท่านผู้ฟัง
ส่งผ่านมายังสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาวัดหนองกายตำบลสันปะยางอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่คลื่น FM 99.75 เมกะเฮิรตซ์ท่านที่รับฟังผ่านเว็บไซต์ www.wadnongkai.com ส่งผ่านในเครือข่ายสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาเพื่อการศึกษาและวัฒนธรรม FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ของวัดฝายหินตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ท่านสามารถรับฟังผ่าน www.phaihin.org บัดนี้ถึงเวลาแล้วเชิญท่านเข้าสู่รายการข่าววัดบ้านเสียงธรรมเสียงข่าวได้ณโอกาสบัดนี้ท่านผู้ฟังที่เคารพในส่วนของการเข้าสู่รายการธรรมะในวันนี้พระอธิการบุญเพ็งปิยธรรมโมวัดใหม่ห้วยทรายตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่ก็จะได้นำสารธรรมดีๆแบ่งปันเป็นการเพิ่มพูนปัญญาบารมีดังนี้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือเมื่อตะวานี้ก็วันที่เมื่อตะวานี้วันที่ว่าเวลา9 โมงกว่าท่านมหาวิษณุจากวัดเจ็ดลีนก็มารับที่วัดมีท่านอาจารย์ท่านมหากิจดาเนาะมาครับท่านมหากิจจาวัดโดยสุเทพท่านพระเป็นวัดโดยสุเทพแล้วก็วัดท่านอาจารย์อะไรอย่างที่เวียงพระเป้าวัดแม่ซีดีกันแถวมารับแล้วก็มาที่มาไอ้เนี่ยมาเข้ามาฮอดเขาที่มาเมื่อเข้ามาในอำเภอฮอดแล้วก็สังเกตดูว่าเนี่ยอำเภอฮอดเนี่ยตั้งแต่จะเข้าออบหลวงมาเนี่ยมาดูแล้วก็เข้ามาจุดไฟกันมาหันควนไฟกันขึ้นบางครั้งเลยมักจะหันควนไฟกันขึ้นตามป่าตามนั้นอันนี้มาหันควนไฟกันในป่าในอย่างกลางคืนอันนี้ก็แสดงว่าคงจะมีการป้องกันมีระเบียบในการที่มาจุดไฟเผาป่ากันอันนี้ก็มานั่นแล้วในเมื่อบรรจุป่าเผาแล้วก็เป็นที่น่าอนุโมทนาที่คนเราบรรจุไฟมาเผาอย่างเนี้ยสัตว์ต่างๆมันก็มาได้เดือดร้อนเนี่ยอันนี้แล้วก็เราก็สังเกตดูว่าป่าไม้ต่างๆเนี่ยเข้ามาในอำเภอฮอดแถวบ่อหลวงอันนี้มาดูแล้วก็เหมือนกับบัดเจหน้าใบไม้ร่วงเพราะว่าต้นไม้กับสีมันเขียวมันสดชื่นอยู่ป่าไม้ก็รู้สึกว่าดีงามว่าเหมือนกับบัดเจหน้าใบไม้ร่วงตลอดถึงมาถึงเข้ามาถึงแม่เสลียงแล้วก็มาเนี่ยมาศพเมยเข้ามาแล้วก็มาถึงแม่สลิดหลวงอันนี้ก็มาหาท่านเจ้าคุณวัดแม่สลิดหลวงแล้วก็มาที่จากแม่สลิดหลวงมาก็มาที่ข้ามเรือที่ท่าสงยางอันนี้ก็แล้วก็มาพักที่ฝั่งแม่น้ำทางของแม่น้ำเมยทางพม่า
อันนี้ก็เป็นฝั่งของพม่าแต่ว่าวัดนี้ก็เปิ้นก็มีการต้อนรับดีมีการช่วยกันขนของช่วยกันอย่างแล้วก็อันนี้ก็คงจะอาศัยบุญบารมีของท่านเจ้าคุณวัดแม่สลิดหลวงเป็นรู้จักตรงนี้แล้ววันนี้ตอนกินฉันเจ้าแล้วเราก็จะได้ไปเข้าไปพม่าแล้ว ตะวานี่ก็ได้พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับโคสกะเทพบุตรเนี่ยโคสกะเทพบุตรนี่ก็เนี่ยคนเรานั้นบางทีเมื่อครั้งทุกข์ยากก็ทุกข์ยากนะหนีอาหิวาตกะโลกที่เกิดขึ้นคนเราถ้าบ่เอาตัวรอดแล้วก็จะต้องถึงแก่ความตายในที่สุดแล้วก็หนีความตายแต่ก็ไปด้วยความทุกข์ยากลำบากเป็นทินทุรกันดารในเมื่อไปแล้วก็มีลูกคนหนึ่งลูกน้อยเนี่ยเขาก็เอาลูกน้อยนี่น่ะจะพูดกับเมียว่าคือว่าเปลี่ยนกับเมียเขาน่ะคือเปลี่ยนกันอุ้มในที่สุดแล้วก็ทางผัวเขาก็ต้องทิ้งด้วยความทุกข์ยากลำบากก็ทิ้งแล้วอ่อนไว้ในที่สุดแล้วเมียเขาก็ว่าเราเนี่ยผู้ชายเนี่ยใจร้ายมาดูแลมาเอาใจใส่ลูกแต่ว่าด้วยความทุกข์ยากในเมื่อไปถึงบ้านคนเลี้ยงโคก็หันว่าเขามาด้วยความทุกข์ยากลำบากเขาก็นั่นแหละเขาก็หุงข้าวประหยัดแต่ว่าข้าวประหยัดนี่มันได้ใส่น้ำมันอย่างต่อใดนะในที่สุดเขาก็เอาเนี่ยสองคนผัวเมียนี่รับประทานกันสองคนผัวเมียก็เมียก็คงรับประทานมุกพอดีเนี่ยแต่ว่าผัวเนี่ยรับประทานมากเกินไปนะรับประทานมากเกินไปก็เลยทำให้เนี่ยอาหารตื่นขึ้นมาเนี่ยคือมันอาหารมันเขาบอกขย่อยมันย่อยบัดตันนะในที่สุดแล้วก็ต้องถึงแก่ความตายในเนี่ยคนนี้แหละตายไปแล้วระหว่างที่เขาจะตายนั่นน่ะเขาไปมองดูไอ้หมาแม่ตัวนึงอยู่ในใต้ถุนเนี่ยเขามองดูแล้วก็ว่าหมานี่มันมีบุญกว่าเรานะเนี่ยเขาไปคิดอย่างนี้ในที่สุดแล้วเนี่ยเขาตายไปเนี่ยจิตก็ไปผูกพันกับหมาก็ไปอยู่ในท้องหมาเกิดมาแล้วเนี่ยก็เนี่ยเรียกว่าโคเนี่ยนายเลี้ยงโคเนี่ยก็อาหารหมาแล้วก็น่ารักน่าเอ็นดูแล้วก็เอาเลี้ยงหมานี่แหละแล้วเวลาเขาก็มีความเลื่อมใสพระปัจเจกเจ้าเนี่ยเขาก็ปาหมานี่แหละไปตามหาไปที่อยู่พระปัจเจกเจ้าแล้วก็บอกพระปัจเจกเจ้าบอกว่าถ้าข้าพเจ้าก็ได้มานะขอให้หมานี่แหละเป็นตัวแทนเนี่ยเขาหมาเนี่ยก็เนี่ยคนไปเป็นหมาเนี่ยมันก็พอจะรู้เรียกว่ารู้แต่ว่ามันคงพูดไม่ได้นะเพราะหมาเป็นหมาแต่ว่ามันก็ทำตามที่ที่นายเลี้ยงโคได้พ
พูดได้บอกในที่สุดแล้วมันก็เวลานายเลี้ยงโคบ่ได้ไปตามพระปัจเจกเจ้ามานี่ก็ไปเองเวลาไปแล้วก็นำทางพระปัจเจกเจ้ามาติดบ้านนายเลี้ยงโคเวลามานี่น่ะมันจะต้องนำทางมาก่อนจะต้องส่งเสียงหอนส่งเสียงดังคือสัตว์ร้ายต่างๆมารบกวนพระปัจเจกเจ้าแต่พระปัจเจกเจ้าจะไปในทางที่บ่ถูกมันก็ไปกีดกั้นทางนี้บ่ไปทางนี้ไปนี่มันก็ไปกีดกั้นทางไว้แล้วก็เนี่ยแล้วก็ พระปัจเจกเจ้าก็ไปรับบิณฑบาตที่บ้านนายโคบานหรือว่านายเลี้ยงโคเนี่ยในเมื่อไปรับบิณฑบาตแล้วต่อไปนี่พระปัจเจกเจ้าเพิ่นก็ว่านายโคบานก็ว่าถ้าจะอยู่ก็อยู่ถ้าบ่อยู่ก็แล้วแต่ทำตามอัธยาศัยพระปัจเจกเจ้าเพิ่นก็จะไปที่อื่นแต่เนี่ยหมาตัวนี้มันก็มีความอะไรพระปัจเจกเจ้าเปิ้นก็เอาเข้าสุกเข้าอย่างที่เหลือจากกันบิณฑบาตนั่นน่ะเอามันเนี่ยเอาหมาตัวนี้ก็มีความผูกพันอะไรพระปัจเจกเจ้าเวลาพระปัจเจกเจ้าจะไปมันก็มีความส่งเสียงหอนส่งเสียงในที่สุดแล้วด้วยเนี่ยจิตมันไปรักพระปัจเจกเจ้าก็ได้ไปเป็นเนี่ยไปเป็นเป็นคนครับไปเกิดเป็นคนเมื่อเกิดเป็นคนแล้วเนี่ยเป็นละอ่อนเด็กเนี่ยเขาเพิ่นเอามันไปทิ้งนะเอาไปทิ้งแล้วก็ในเมื่อคนไปหันเนี่ยแล้วก็เนี่ยมีเศรษฐีคนหนึ่งเนี่ยที่ว่าเนี่ยเขาก็ไปตรวจดูต่างๆออกไปดูตามลานบ้านเนี่ยก็ไปหันว่าวันนี้เนี่ยจะถามคนดูฤกษ์ดูยามเนี่ยนะว่าวันนี้จะมีอย่างเกิดขึ้นวันนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าเด็กนั้นเกิดในวันนี้นะอาจจะต้องเป็นเศรษฐีในวันหน้านะเด็กที่เกิดในวันนี้แต่เขาไปดูแล้วเนี่ยไปดูลูกเขาแล้วลูกเขาก็มาเกิดลูกเขาก็มาเกิดแล้วในเมื่อเป็นอย่างนั้นน่ะเขาก็ไปขอซื้อที่เด็กที่เกิดในวันนี้ในเมื่อซื้อเอาไปเลี้ยงไว้แต่ว่าถ้าลูกของเขาเกิดถ้าเป็นไม่ยิงเขาก็จะเอาเด็กคนนี้แหละถ้าเป็นพ่อชายเนี่ยถ้าลูกเขาเกิดเป็นพ่อชายเนี่ยเขาก็จะทำลายเด็กคนนี้เนี่ยว่าอยู่แล้วในที่สุดลูกเขาเกิดมาเป็นพ่อชายในเมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วเขาก็คิดที่จะต้องทำลายเนี่ยก็เอาไปไปวางไว้ที่คอกโคนะเอาไปวางที่คอกโคจะออกไปเนี่ยฝูงโคจะออกไปในที่สุดก็โคนี่ก็เหมือนกับมีจิตเป็นกุศลเอาไปยืนค่อมที่ทางที่โคอื่นๆจะไปเหยียบไปย่ำนายเลี้ยงโคก็หันว่าโอ้เด็กนี่เป็นคนมีบุญนะก็เอาเด็กนี่ไปเลี้ยงเศรษฐีก็ถามว่าละอ่อนนั้นตายแล้วยังบัดตายเตื้อ
ในที่สุดเขาก็จะตังว่าเอาซื้อมาแถม1,000ไอ้เมื่อซื้อมาแล้วก็เอาไปที่ปัดเอาไปทิ้งที่ป่าช้าผีดิบเนี่ยเพื่อจะให้มันตายนั่นแหละแต่ว่ามีแพะเนี่ยมันนมแพะนี่แพะแม่ตัวแม่เนี่ยเวลามันไปมันก็เอานมไปให้ละอ่อนเนี่ยเป็ดเนี่ยเวลามันกลับมาก็เอานมให้เนี่ยแม่แพะเนี่ยก็ยังรู้ว่าเนี่ยว่าคนละอ่อนคนนี้เนี่ยคนจะดูแลคนจะอย่างเนี่ยคนเลี้ยงแพะก็ว่าโอ้คนนี้คงมีบุญแม้แต่แพะก็ยังรู้คุณของคนเนี่ยแล้วก็เอาไปเลี้ยงเนี่ยแต่เศรษฐีถามว่ามันตายหรือยังมันตายเตื้อก็ไปซื้อมาแถมนะ1,000เนี่ยเอาไปเอาไปฮึกเนี่ยเพื่อจะฮึกเกวียน500 เล่มเนี่ยคนทับเนี่ยแต่ว่าเนี่ยเอาไปวางที่ทางเกวียน500 เล่มเนี่ยที่จะทับที่จะวิ่งไปเนี่ยคนหัวหน้าเกวียนนะหันแล้วก็เพราะว่างัวเนี่ยมันก็บอกไปเนี่ยมันบอกวิ่งไปเนี่ยมันทำไมถึงมาหยุดอยู่นี่ก็พอมีเด็กละอ่อนที่อยู่นั่นนะหันแล้วก็เลยเอาสงสารก็เอาเลยเอาไปเลี้ยงเอาไว้ละอ่อนไปเลี้ยงในที่สุดก็มันก็ถามแล้วว่าละอ่อนตายหรือยังเพราะบัดตายเด้อในเมื่อบัดตายเด้อก็เอาไปซื้อมาแถม1,000ซื้อมาแล้วก็จะเอาหวังที่จะให้มันตายนั่นแหละก็คือเอาไปทิ้งเหวนั่นน่ะเอาไปทิ้งเหวพอดีก็ทางพื้นที่เหวนั้นมันมีจ้างจักสารนี่แหละก็มันก็เหมือนกับปุยนุ่นน่ะตกไปแล้วก็เหมือนปุยนุ่นบ่เป็นอย่างช่างจักสารก็เอาไปเลี้ยงไว้ในที่สุดเขาไปสอบถามแต่ว่ามันตายหรือยังมันตายเตื้อมันตายเตื้อก็เอาพอตอนนี้ไปก็เขาก็เอามาไปซื้อมาแทนไปซื้อมาแล้วก็เอามาแล้วก็เนี่ยตอนนี้เนี่ยเขาก็จะเอาเพิ่นไปฆ่าทำละก็ไปติดต่อกับนายช่างหม้อเนี่ยที่คนรู้จักกันเนี่ยคนที่ปั้นหม้อเนี่ยเขาเผาหม้อเนี่ยคนเผาหม้อก็บอกว่ารับอาสาจะฆ่าละอ่อนคนนี้เขาก็เนี่ยมีเอาเขียนสัตว์อย่างเนี่ยนายนี่ไปหานายช่างหม้อแต่ว่านายช่างหม้อเพิ่งก็รับอาสาที่จะฆ่ามันนะแต่ในที่สุดแล้วก็นายนี่ก็ไปตามที่เศรษฐีจะฆ่ามันนะในเมื่อไปแล้วก็ไปปะใส่ลูกของเนี่ยเศรษฐีนะก็เป็นน้องเรียกว่ามันเหมือนกับเป็นน้องของเนี่ยน้องของนายโคสกะเนี่ยแต่ว่าน้องของนายโกสกะเนี่ยไปเล่นหมากคุบเนี่ยแล้วแปรเพื่อนน่ะการเพื่อนแล้วก็กับปะใส่อ้ายของตัวเองแล้วว่าประเดี๋ยวนี้แหละเราเนี่ยไปการเขานะเราต้องจะช่วยเราอย่างใดล่ะไปพูดกับพี่ชายก็บอกว่าพ่อของเราเนี่ยนะสั่งให้เราไปอย่างนั้นนะเราจะไปตามที่พ่อของเราสั่งแต่เนี่ยน้องชายบอกว่าบ่ได้คือมาช่วยเราคือมานั่นเราแล้วเราจะไปแทนในที่สุดแล้วก็น้องชายเนี่ยลูกของเศรษฐีเนี่ยก็ไปแทนที่ไหนได้นายช่างหม้อก็
ทำตามที่เศรษฐีสั่งก็เลยฆ่านายนี่เห็นเนาะลูกของตัวเองเนี่ยลูกของเศรษฐีอันนี้แล้วก็จะว่าแล้วเนี่ยมันก็มองบาหันมันมองบาหันนะด้วยความพยาบาทความปองร้ายมองในทางที่ว่ามันกรรมมันจะมาถึงตัวเองนั่นนะมันในที่สุดแล้วเนี่ยเศรษฐีก็ฆ่าลูกของเศรษฐีเพราะว่ามันใจนายช่างหม้อก็ฆ่าลูกเศรษฐีในที่สุดเศรษฐีก็ตอมใจในที่สุดก็ตายไปในที่สุดแล้วนี่นายโคสกะเศรษฐีในโคสกะนี่ก็ได้เป็นเศรษฐีแต่อันนี้เรื่องราวของมันแล้วก็ไอ้นี่ท่านเป็นมาส่องนี่กันเนาะมาส่องดูเห็นในหนังสือนี่กันเนาะไอ้นี่เรื่องของเรื่องบาปเรื่องกรรมต่างๆเนี่ยกรรมมันยังจะติดตามตัวเองแล้วมาส่องนี่เนาะเดี๋ยวอันนี้ไปได้หนังสือเนี่ยหนังสือของเรียกเกี่ยวกับเนี่ยท่านไอ้นี่วันนั้นก็ได้เล่าไปพ้องแล้วนะเรื่องเนี่ยเมื่อประมาณ8 ปีก่อนพ.ศ. 2517บัดทราบชื่อว่าเป็นท่านผู้ใดที่ห้างหุ้นส่วนอนุสารเชียงใหม่ได้จัดส่งหนังสือมาให้ข้าพเจ้า2 เล่มคือธรรมเทศนาของดล.โลกนาถภิกขุท่านแสดงในนครเชียงใหม่เมื่อปีพ.ศ. 2476มีอายุนานถึง44 ปีเศษตอนข้าพเจ้ามีอายุ5 ขวบปีจนบอกบัตรถูกได้อ่านไปจนจบเล่มก็เกิดความสว่างไสวในธรรมมาจากใจนี้อีกยิ่งขึ้นไปมากมายจนว่าอาจที่จะบอกแก่ได้ทั้งหมดในการพิมพ์ครั้งนี้แล้วก็หนีแขกไปแอบนั่งสมาธิหวนจิตกลับไปคิดจนถึงอดีตสมัยเมื่อ44 ปีก่อนโน้นซึ่งมีเจ้าพุทธกลุ่มหนึ่งช่วงช่างมีคุณธรรมทางเมตตากรุณาจิตสูงมากสืบมาแต่ชาติก่อนจึงได้ทำให้มีสติปัญญามองเห็นธรรมะแนวนี้แล้วก็เกิดจิตคิดช่วยกันเสียสละเงินทองเพื่อจัดพิมพ์หนังสือธรรมเทศนาเล่มนี้ออกแจกทานเหตุที่ท่านได้วานเพราะเชื่อบุญกุศลทิ้งไว้ในครั้งนานผลจึงทำให้ข้าพเจ้ามีเป็นผู้มีปัญญาน้อยได้รู้ธรรมะแนวนี้ซึ่งนับว่าเป็นพระคุณอันสูงสุดที่จะพรรณนาให้ออกมาได้ด้วยตัวอักษรข้าพเจ้าจึงได้ตอบจดหมายไปยังห้างหุ้นส่วนอ
มีกำลังใจมีกำลังกายใจพอที่จะทำได้เมื่อใดแล้วก็จะจัดพิมพ์แจกทานนำไว้ตามห้องสมุดตามประชาชนทั่วอาณาจักรครั้งแรกที่ก่อนแล้วถ้ามีบุญพอก็คิดที่จะแจกยังห้องสมุดตามวัดต่างๆในเมืองไทยเรา20,000กว่าวัดเพื่อให้เจ้าพุทธได้ทราบรู้คุณประโยชน์ในพระธรรมเทศนาแนวนี้คือถ้ามีคนให้เงินพอก็จะได้พิมพ์แจกทานไปตามห้องสมุดทุกวัดกันเลยจะบ่มีคำว่าดูก่อนหรือต้องคอยกันไปก่อนหรือคอยวันพรุ่งนี้ในทำนองอย่างนี้บ่มีในดวงจิตเลยอันนี้ก็เป็นหนังสือเกี่ยวกับการที่ว่าการงดเว้นจากการที่บักฆ่าสัตว์แล้วก็บักกินเนื้อสัตว์เนี่ยการกินเนื้อสัตว์นี่เพื่อนบัตรสนับสนุนเพราะเพื่อนเป็นเจ้าอิตาเลียนเนี่ยเพื่อนปวดแล้วก็เพื่อนถือปฏิบัติเพื่อนได้รู้ได้เข้าใจในหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาเพื่อนว่าอย่างเจ้าอินเดียนี่แหละถึงแม้เขาจะบ่มีพุทธอย่างเราเนี่ยบ่มีพุทธคือบ่มีคนบวชมากมายอย่างเราแต่ว่าคนอินเดียนี่เขาถืออหิงสาคือบ่กินคือบ่เบียดเบียนสัตว์นี่บ่ทำลายชีวิตสัตว์เนี่ยตั้งแต่สมัยพระเจ้าอโศกมหาราชมาแล้วเนี่ยคือพระเจ้าอโศกมหาราชนี่เพิ่นก็ถือว่าเพื่อรักษาศีล 5กันบ่เพื่อผิดศีล 5บ่ฆ่าสัตว์เนี่ยบ่ลักขโมยของคนอื่นบ่ผิดลูกเมียคนอื่นบ่พูดเท็จบ่เสพของมึนเมาเนี่ยอย่างคนเราเนี่ยบางทีเนี่ยเคยไปอินเดียเนี่ยจะสังเกตได้เนี่ยในอินเดียเนี่ยเขาบ่มีกันร้านเหล้าเนี่ยบ่ให้มีกันนะบ่ให้มีขายกันเนี่ยเขาจะกินก็กินในเทศกาลที่วันในอย่างของเขานั้นเท่านั้นน่ะแล้วก็เอาแป้งเอาอย่างไล่ตากันอันนี้เขาจะกินในวันเท่านั้นนอกนั้นก็บ่ให้กินแต่ว่าคงก็มีอยู่แหละแต่ว่านี่เพิ่นถือมาอย่างนั้นเนี่ยการถือศีล 5เนี่ยก็เป็นหลักฐานของพระพุทธศาสนาอย่างหนึ่งถ้าเรามีศีล 5กันแล้วเนี่ยเราบ่เบียดเบียนสัตว์เราบ่ทรมานสัตว์อันนี้ก็เป็นการที่จะทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่มีอายุยืนแล้วก็บ่ให้มีโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยเรื่องไอ้เนี่ยบางทีเราก็เขาเนี่ยบางทีเรามาบริโภคเนื้อสัตว์กินเนื้อสัตว์แต่บางทีเนี่ยจะมีรูปร่างอันหน้าสวยสดงดงามแต่ว่าเนี่ยในหนังสือนี้เพิ่นอธิบายว่าในตัวของเราเนี่ยแหละก็เหมือนป่าจ้านะมันป่าจ้าของสัตว์นะพอเอากินเข้าไปเนี่ยปีหนึ่งเดือนหนึ่งวันหนึ่งนะที่ตัวที่นั้นเนี่ยอันนี้
เฮามองให้ดีๆแล้วก็เนี่ยในพระธรรมเทศนาของด็อกเตอร์อย่างก็เนี่ยด็อกเตอร์เนี่ยเป็นเจ้าอิตาเลียนนะเปิ้นหันสัจธรรมนี่เปิ้นก็เอามาเทศนาเห็นคือมาเปิ้นมาเชียงใหม่นะในสมัยเมื่อนั้นก็พศ2000เนี่ย2,000 กว่าปีเนี่ยมันก็เนี่ยคงจะใกล้เคียงกับเมื่อครูบาศรีวิจัยของเรานั้นยังมีชื่อมีเสียงอยู่นะอันนี้เป็นเรื่องราวที่เราทุกคนจะต้องน้อมนำมาประพฤติปฏิบัติเรื่องกรรมเรื่องเวรต่างๆเนี่ยเราทำสิ่งใดนะสิ่งนั้นก็ย่อมติดตัวของเราเนี่ยแต่คืนนี้ก็ได้เอาทำศาลากลิวิจาสูตรทำศาลากลิวิจาสูตรนี้จะได้อธิบายถึงเรื่องเนี่ยนิวรณธรรมเลยนะทำเป็นเครื่องกั้นเนี่ยแล้วก็เนี่ยเราก็แม้แต่เนี่ยถ้าเราฟังทำศาลากลินี่จนเกิดปิติเกิดนั่นเข้าเนี่ยแล้วก็ในที่สุดแล้วเนี่ยแม้จะละขันนะจะละขันของเราจะตายไปเกิดที่โลกหน้าก็ดีเนี่ยแต่ว่าจิตของเราเนี่ยก็ไปในสู่สกุลที่ดีนะบ่ได้สกุลที่ต่ำต้อยไปเนี่ยว่าก็ไปสูงขึ้นนะในเมื่อเราได้ฟังธรรมศาลากลิวิจาสูตรแล้วเนี่ยนี่ทำศาลากลิวิจาสูตรแบบพิสดารนะอธิบายไว้ละเอียดแล้วเพิ่นก็บอกยึดขันธ์5นี่นะในเมื่อบ่ยึดขันธ์5แล้วก็ต้องไปยึดอะไรอย่างก็คือเอาพระนิพพานยึดเอาพระนิพพานเป็นอารมณ์อันนี้เป็นเรื่องราวที่เราจะต้องศึกษาเรื่องธรรมศาลากลิวิจาเป็นธรรม10 ตาบ้านจัตตาเมืองจัตตาวัดจัตตาวานี่แหละแต่ว่าบางทีเราก็ฟังโดยข้อความแต่ก็บางทีก็บางใครเข้าใจตามประเพณีแล้วเพื่อนว่าทำศาลากลิวิจาสูตรนั้นเอามาเทศแล้วก็เป็นคำ10 ตาแต่ว่า10 ตานั้นอย่างใดนี่แหละก็คือเนี่ยเราต้องเข้าใจด้วยธรรมศาลากลิวิจาสูตรปับสดานอันนี้อาตมาภาพก็ได้ไปเอาที่วัดบ้านป่านอำเภอลีเนี่ยแล้วก็เอามานั่นดูแล้วก็มาค่อยควรดูแล้วเนี่ยทำศาลากลินี่ต้องพิจารณาให้ดีๆแล้วก็จะเป็นการที่เราจะได้สืบชะตาเราเนี่ยชีวิตของเราเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับกรรมของเราเนี่ยกรรมคือการกระทำของเราถ้าเราทำกรรมดีแล้วเนี่ยมันก็ย่อมจะดีขึ้นบ่มีทางที่จะเสื่อมถ้าเราทำกรรมบดีมันก็ย่อมจะได้รับสิ่งบดีแหละเราจะเอาจะหวังว่าสิ่งดีจะมาหาตัวเรานั้นมันเป็นไปไม่ได้อันนี้เรียกว่าทำไอ้นั่นน่ะในมงคลละสูตรนั้นก็ได้อธิบายไว้ว่าเสวนาจะพาลนังปันติตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตมังคลามุตตมังเนี่ยปฏิรูปเทสวาสะอุเพกตะปุญญตาอัตตะสัมมาปณิติจะเอตมังคลามุตตมังเนี่ยปุเพกตะปุญญตาเนี่ยเป็นเราได้ทำบุญมาบางก่อนแล้วเนี่ยแล้วก็เป็นเหตุเนี่ยเป็นบุญนิธิในที่จะไปภายหน้าเนี่ยถ้าเราได้ทำบุญแล้วเนี่ยอัตตะสัมมาปณิติจะเอตมังคลามุตตมังการตั้งตนไว้ชอบเนี่ยแหละคือเรา
ตั้งตนอยู่ในศีลในธรรมอันดีเนี่ยแต่ภายภาคหน้าเราก็หวังได้ว่าเราเป็นผู้ที่ได้ทำบุญทำกุศลไปแต่ถ้าเราทำเป็นใจบุญใจกุศลเราก็จะรับที่บอกเป็นบุญเป็นกุศลอันนี้เรียกว่าเนี่ยบางทีเราก็เคยทำบุญมาแล้วมากมายแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเราไปหั่นผิดเราไปคิดผิดเราไปทำผิดนะก็เนี่ยความผิดมันก็นี่จากเราบันไดอันนี้เรียกว่าพอสำคัญเป็นว่าอัตตะสัมมาปณิทิจะเอตมังคลามุตตมังการตั้งตนไว้ชอบกันปฏิบัติถูกตามทำนองของธรรมนะวันนี้ท่านมหาพิษณุจะพูดพ่อก่อนนะเอาโอ้โหนะพรคงจะให้เวลาอยู่เนี่ยมันเรียนเวลามันล่วงเลยไปแล้วนะจะได้ก็ลองขอเจริญพรโยมสังขรณ์พิสำลิดและสถาสาธุชนทุกท่านในเจ้าวันนี้อาตมาภาพพระมหาวิษณุจารุธรรมโมวัดเจ็ดลินอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ในป่าคณะมีท่านหลวงพ่อเปงหลวงพ่อธรรมจากกิจจาท่านเจ้าคุณพิสารและท่านเปรมได้เดินทางมาที่อำเภอท่าสองยางแล้วก็ข้างมาที่ศพเลยฝั่งพม่ามาลองค้างอยู่นี่คืนหนึ่งเพื่อที่จะเดินทางไปที่อรัตยาพระอานเจียบิงแขวนภูกามบันดาเลกระจายไปทัศนศึกษาสวรรค์บูรณ์ในครั้งนี้ก็ในเจ้าวันนี้ก็ได้มีโอกาสได้ได้จ่าทางสถานีต่อจากหลวงพ่อเพ็งปิยธรรมโมวัดไม้ห้วยทรายในเรื่องของการในเรื่องของการรักษาศีลเจริญจิตภาวนาโดยเฉพาะการละเว้นจากการฆ่าสัตว์ตั้งแต่ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่ห้าเป็นการรักษาศีลห้าแล้วก็เป็นการทำตามนโยบายของหลวงพ่อสมเด็จพระมหาราชมังคลาจารย์ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชวัดป่าน้ำประสิทธิ์เจริญแล้วก็ได้มีหนังสือที่หลวงพ่อเพ็งปิยธรรมโมได้เอามามีอยู่เล่มหนึ่งที่ว่าหนังสือพระพุทธเจ้าเป็นนักมัสสวิรัติคือการเว้นจากการฉันเนื้อสัตว์ก็ดูแล้วเป็นการนึกว่าเป็นการดีจะได้เจริญรอยตามในหนังสือเล่มนี้อาตมาภาพได้ไปอ่านดูแล้วเป็นที่น่าสนใจในเนื้อหาสาระในหนังสือเล่มนี้เพราะฉะนั้นสถาสาธุชนทั้งหลายท่านได้อ่านหนังสือเล่มนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีก็เพราะว่าในอดีตการในสมัยพระพุทธเจ้า หรือที่หมู่เฮาได้ดูละครเรื่องพระพุทธเจ้ามหาศาสดาโลกมีครั้งหนึ่งที่พระพุทธเจ้าได้ รับเข้ามาถูกปายาจากนางสุชาดาได้ถวายน้ำข้าวนี่ไม่ใช่ว่าถวายเฉพาะเข้ามาถูกปายา49 ก้อนก็อันนางสุชาดานี่ได้ถวายน้ำข้าวตัวต้องบอกว่าเข้าปายาเป็นอาหารหรือว่าเป็น น้ำดื่มชนิดหนึ่งที่พระพุทธเจ้าบิณฑบาตในที่สุดสำหรับการบำเพ็ญญาณของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นในน้ำเข้าหรือว่าเข้าปายานี้สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงสั่งเสริญไว้อยู่ประมาณอยู่10 ประการที่หนึ่งน้ำเข้านี้เวลาเราดื่มกินเข้าไปแล้วเนี่ยทำให้เกิดอายุยืนเหมือนกับนางวิสาขามหาอุบาสิกาอายุยืนถึง120 ปีลูกหลานเกิดมาก็ก็ยังบักกึดบักฝันว่า
ในวิสาขานี่อย่างมันหนุ่มหน้าก็บ่แก่120 ปียังต้องเป็นสาวอ้อๆอยู่โอ้อันนี้เป็นทำให้อายุยืนประการที่สองน้ำเข้าทำเมื่อเกิดวันหน้านี่มีผิวพรรณวันหน้าบ่แก่บ่เหี่ยวนี่อย่างต่างจากคนปัจจุบันไม่ยิงอายุแค่20 ไป30 ไปหลังจากที่มีลูกแล้วนะโอ้ผิวพรรณวันหน้าต้องบ่ค่อยงามบ่เหี่ยวแห้งอยู่ ก็จากการบรักษาศีลเจริญจิตภาวนาเครียดมีเจ้ากรรมนายเวรทั้งเฮาได้ทำในอดีตชาติแล้วก็ปัจจุบันชาติมารบกวนนี่ทำให้ผิวพรรณบนหน้าเฮาบ่งามเพราะนั้นจากนายวิสาขามหาอุบาสิกาก็มีอายุยืนมีผิวพรรณบนหน้างดงามเพราะมีสิ่งเป็นที่ตั้งแล้วก็ข้อที่3น้ำข้อนี้ทำให้เกิดความสุขนี่ดื่มไปแล้วเนี่ยบ่เป็นพิษเป็นภัยกับไผแล้วก็บ่เป็นพิษเป็นภัยกับตัวเองทำให้เกิดความสุขใจสบายใจสดชื่นดีกว่าน้ำชาน้ำกาแฟน้ำโอวัลตินหลายเท่าประการที่4น้ำข้าวนี้ทำให้เกิดพละกำลังนี่มีกำลังเนี่ยมันดีกว่ากาแฟนี่หอมไม่ได้มันมีแก๊สสักอย่างเหมือนกับตะกวงปลากระป๋องแม่เนี่ยมีแต่ผงชูรสกินเข้าไปมันมีสารอาหารสักอย่างอาหารไม่ตายหมดแล้วแต่ว่าน้ำข้าวเนี่ยทำให้เกิดพลังกำลังมีกำลังที่จะต่อสู้กับชีวิตโลกใบนี้ต่างกันที่5ก็คือน้ำข้าวนี้ทำเมื่อเกิดสติปัญญามีสติสัมปชัญญะคือหูตัวว่าขณะนี้ตัวเองเป็นยังเป็นคนหรือว่าเป็นมนุษย์ถ้าเป็นมนุษย์ก็ของมีจิตใจที่สูงถ้าเป็นคนธรรมดานี่มันคนเนี่ยมันกวนมันบดมันว่อมันจะละลายอย่างมันสปะอย่างมันดีมีชั่วมีสปะอย่างเพราะฉะนั้นจะต้องหูตัวมีสัมปชัญญะหูตัวว่าเขาเป็นคนจะต้องทำตัวให้เป็นเทวดาเป็นเทพเป็นมนุษย์ที่ใจสูงมีเมตตาการุณาต่อสรรพสัตว์น้อยใหญ่ทำคนทำเป็นมนุษย์เพื่อนล้นโลกทุกคนเพราะฉะนั้นเขายึดต้องมีเมตตาธรรมไม่มีอยู่หลายสิบปีก่อนที่วัดพระบาทห้วยต้มครูบาเจ้าชัยวงศาได้แปลงเพราะว่าตั้งไฟตันแปลงได้เป็นหลุมใหญ่หลุมหนึ่งบอกผู้ศรัทธาประชาชนทั้งหลายได้เอาอาวุธต่างๆที่เครื่องสังหารเป็นมิกเป็นปืนเป็นเบ็ดกลางเป็นยังสปะอย่างที่เป็นเครื่องประหารที่เขาเคยฆ่าเคยติงเคยบุกเคยจะเป็นเชือกมัดคองูควายกันเนี่ยเอามาใส่ลงในหลุมเนี่ยเป็นการตั้งอธิษฐานว่าตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเนี่ยเขาจะบ่ทำเขาจะบ่ทรมานสัตว์บ่ฆ่าแล้วเป็นการตั้งสัจจะอธิษฐานตั้งปฏิญาณตนว่าเป็นแน่วแน่ว่าต่อจากนี้ไปเนี่ยเขาจะเป็นคนที่บ่เบียดเบียนสัตว์บ่เบียดเบียนผู้อื่นบ่เบียดเบียนสามีภรรยาลูกทั้งหลายเอาได้ตั้งสัจจะอธิษฐานแล้วจากนั้นก็เอาของต่างๆโยนลงไปในหลุมเมื่อทำพิธีเสร็จเรียบร้อยก็ปิดหลุมปิดประตูอบายภูมิเนี่ยมันมีที่มาที่ไปครูบาเจ้าเจ้าวุฒิศาสนาเป็นธรรมเกี่ยวกับสาธุชนทั้งหลายเมื่อได้ละได้เลิกในการเบียดเบียนสัตว์ทั้งหลายแล้วก็ประการที่6นี้นำเข้าคุยมเป็นการปลดเปลื้องความหิวตัวเวลาเราหิวขึ้นมาข้าวเมื่อคืนเนี่ยเราได้กินน้ำข้าวเนี่ยโอ้มันทำให้หิวแล้วก็สบายอกสบายใจนอนรับสบายประการที่7น้ำข้าวนี้เพราะว่าบำบัดความกระหายเนี่ยเราหิวแล้วได้กินเข้าไปนิดนึงอย่างตะคืนนี่มีโยมเพิ่นเอามาหื้อนี่โอ้กินแล้วมันชื่นใจมันระบายเป็นอาหารที่ระบายได้ดีเหมือนกับศรัทธาผู้เฒ่าผู้แก่กินแล้วเนี่ยมีกำลังคนเฒ่าแก่สมัยตะก่อนหรือว่ามีลูกมีหลานมาสบายเพื่อนำเข้ากินเนี่ยมันมีกำลังเลยนะประการที่8คือน้ำเข้านี้ทำให้เวทนาแห่งกายในสิ้นไปเนี่ยคือความบางทีปวดนุ่มปวดนี่เกิดเวทนานั่งมันก็เป็นทุกข์หิวก็เป็นทุกข์อะไรสิ่งหลายอย่างร่างกายบริสมบูรณ์กินน้ำเข้าไปหน่อยหนึ่งโอ้มีกำลังเฮ้ยเรื่องเวทนาที่เกิดขึ้นมันก็หายไปประการที่9คือน้ำเข้านี้ชำระตายให้สะอาดโรก็จะธรรมดาเลยเนี่ยมันเป็นน้ำที่มีก้าเอาไปเทคว้างมาได้ในประเดี๋ยวเนี่ยเพราะฉะนั้น
น้ำเข้านี้เป็นการชำระเป็นการล้างแต่งสะอาดประการที่10น้ำเข้านี้ทำให้อาหารได้ย่อยเนี่ยมันไม่ใช่เหมือนคนนึ่งนะคนนึ่งเนี่ยก็ไม่ได้ย่อยได้ต้องใช้เวลาแต่น้ำเข้านี่มันระบายได้ดีเวลาเราถ่ายไปพิบเดียวมันก็สบายละเนี่ยทำให้หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยประการที่10ไม่คือเป็นข้อสุดท้ายคือน้ำเข้านี้เป็นยาบำบัดโรคทั้งหลายเนี่ยเป็นการรักษาโรคได้ดีเป็นดีเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าเลยสั่งเสริญไว้เรื่องเกี่ยวกับน้ำเข้า11ประการนี้คือเมื่อเราได้ไปดื่มไปกินไปประพฤติก็จะได้หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยคือมีเกิดมีอายุมั่นยืนยาวมีผิวพรรณบรรณะมีความสุขกายมีกำลังมีสติปัญญาหายหิวหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยแล้วก็จะมีความสุขกายสุขกายสบายใจแล้วก็อยู่กับโลกใบนี้แล้วก็ปฏิบัติธรรมและสิ่งที่เลิศเมตตาภาวนาไปเลยอันนี้เป็นทางอายุมันยืนยาวไป100-200 นี่ อันนี้เป็นสิ่งที่อนุโมทนากับเจ้าของหนังสือเล่มนี้แล้วก็อนุโมทนากับทางหลวงพ่อปิงปิยธรรมโมได้เอาหนังสือมาอ่านแล้วก็มาเอาตรงในหนังสือเนี่ยบรรย่อเอาเป็นบางข้อมาคนละมามาจามาบรรยายธรรมเพิ่มสำนวนเพิ่มอันนี้ใหม่ๆทำคือความไพเราะสนองในการฟังเทศฟังธรรมทางสถานีวิทยุแห่งนี้วันนี้ก็อาตมาภาพวันนี้มาพอสมควรคิดว่าเวลาก็ใกล้จะหมดก็เอารายการนี้คืนขึ้นกับทางหลวงพ่อเปรมปิยธรรมโมจะได้อำนวยอวยพรให้แก่พ่อแม่พี่น้องศรัทธาให้ได้อยู่เย็นเป็นสุขต่อไปขอเจริญพรตะกี้เมื่อในท่านมหาวิษณุฝนก็ได้พูดถึงเรื่องเนี่ยเกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้แหละคือได้มาจากที่ไต้หวันออกไปไต้หวันแล้วก็ได้รับหนังสือนี้มาเกี่ยวกับเรื่องบาปเบียดเบียนสัตว์บาปทรมานสัตว์แล้วก็บาปกินเนื้อสัตว์เนี่ยนี่มันอันนี้หนังสือนี้ก็เป็นหนังสือที่ได้มาเมื่อด็อกเตอร์ไอโลกานาตอย่างที่เป็นมาเจ้าอิตาลีเป็นมาเผยแพร่ที่นครเชียงใหม่ของเราเนี่ยแล้วเพื่อนก็เอาพิมพ์มาเผยแพร่อันนี้ก็เป็นการที่ว่าเนี่ยเพื่อนก็ยกเหตุผลในการที่เราเนี่ยบักกินเนื้อสัตว์บักเบียดเบียนสัตว์เนี่ยก็ทำให้เรียกว่าเป็นเนติแบบอย่างที่ว่าเราจะอยู่ในโลกนี้ด้วยความสุขความสบายนั้นก็ต้องมีเนี่ยมีธรรมเนี่ยคือเนี่ยมีหิริความละอายต่อบาปมีโอตตัปปะความเกรงกลัวต่อบาปเนี่ยธรรม2อย่างนี้แหละเป็นธรรมที่คุ้มของโลกทำให้โลกของเรานั้นมีความสุขความสบายความเจริญโลกาอุทิก็มีในธรรมเนี่ยที่ว่ามีหิริความละอายต่อบาปโอตตัปปะความเกรงกลัวต่อบาปทำให้โลกมีความเจริญมาเดี๋ยวนี้เพราะว่าทำไมถึงจะต้องมารณรงค์การรักษาศีล5เนี่ยก็เพราะว่าคนเรานั้นมันก็เนี่ยเข้าใจในเรื่องศีล5เนี่ยพอเข้าใจในอานิสงส์ของการรักษาศีล5ก็จำเป็นที่จะต้องคนนั้นเข้าใจกันประพฤติปฏิบัติตามหลักศีล5นี่นะเพราะว่านี่แม้แต่พระเจ้าอโศกมหาราชที่มาช่วยเหลือพระพุทธศาสนาทำให้ประเทศอินเดียเนี่ยมาส่งเสริมพระพุทธศาสนาเนี่ยในประเทศอินเดียเพราะว่าพระเจ้าอโศกมหาราชเนี่ยก็ให้ความสำคัญในเรื่องนี้นะแต่ก็ได้ฟังเนี่ยทำจากหลานของตัวเองเนี่ยหลานของตัวเองเนี่ยได้ฟังแล้วก็เลยเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาเอาศาสนาเนี่ยมาเป็นหลักคือพระ
ธศาสนาเนี่ยเป็นที่สอนให้บ่เบียดเบียนซึ่งกันและกันมีความเมตตาปราณีซึ่งกันและกันว่าชาวอินเดียเนี่ยก็เหมือนลูกเหมือนหลานของเราเนี่ยเพิ่นมีความคิดอย่างนี้นะพระเจ้าอโศกมหาราชอันนี้ก็คิดว่าวันนี้ก็ใกล้จะหมดเวลาอีก5 นาทีวันนี้นะก็ขออนุโมทนากับคุณสมพรแล้วกับเจ้าหน้าที่สถานีและท่านผู้ฟังทั้งหลายก็ขอให้มีความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันขออนุโมทนาที่ท่านได้รับฟังจบลงไปแล้วนั้นก็เป็นการบรรยายธรรมะจากพระอธิการบุญเพ็งปิยธรรมโมวัดใหม่ห้วยทรายตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่เชิญท่านติดตามศึกษาได้ในวันต่อไปขอทุกคนทุกท่านโชคดีอยู่ดีมีสุขสวัสดีครับที่ท่านได้รับฟังจบลงไปแล้วนั้นเป็นรายการข่าววัดบ้านเสียงธรรมเสียงข่าวผมเกษตรเพชรสำริดบรรณาธิการข่าวก้าวหน้านิวทีมข่าวทีมงานขอบคุณผู้บริหารสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาวัดหนองกายตำบลสันปะยางอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ขอบพระคุณผู้บริหารสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาเพื่อการศึกษาและวัฒนธรรม FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ของวัดฝายหินตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ครับขอบคุณเจ้าหน้าที่ฝ่ายบรรพชิตอัครหัสถ์ที่ร่วมลิงก์สัญญาณของทุกคนทุกท่านได้ปฏิบัติศาสนกิจและภารกิจสุขกายสุขใจโดยทั่วหน้ากันสวัสดีครับมหากุศลครั้งยิ่งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นแห่มเตื้อกับงานวันมาฆบูชาวันที่22 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2559 พิธีเททองหล่อองค์พระหลวงพ่อใหญ่ชัยมงคลหน้าตักกว้าง29 นิ้วและพิธีเททองหล่อองค์พระโมคคัลลานะพระอัครสาวกเบื้องซ้ายฟังธรรมตลอดคืนปีที่3ถวายเป็นพุทธบูชากำหนดการมีดังนี้วันที่22 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2559 เวลา 7 โมงเช้าทำบุญใส่บาตรเวลา 9 โมงเช้าเสวนาธรรมเรื่องความฮักแบบฉบับเจ้าพุทธคณะศรัทธาที่สนใจร่วมเป็นเจ้าภาพหล่อพระเจ้าภาพกันเทศเจ้าภาพโฮงตาลและเจ้าภาพร่วมในการดำเนินงานต่างๆของวัดหนองกายสามารถร่วมบุญได้ที่วัดหนองกายตำบลสันปะยางอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่โทร 053-374-311 หรือเว็บไซต์ www.wadnongkai.comบ้านนี้มีแต่คนถือศีลที่นี่เป็นถิ่นของคนมีศรัทธานอกจากมีชาติเรายังมีศาสนารักษาศีล5คือหมู่บ้านของเราไม่เอาความโหดร้ายทุกชนิดไม่มีจิตคิดขโมยของเขาผิดทางเพศและมดเท็จไม่เอาสุรายาเมาเราทุกคนขอลาในบ้านนี้มีแต่คนถือศีลที่นี่เป็นถิ่นของคนมีศรัทธานอกจากมีชาติเรายังมีศาสนารักษาศีล5คือหมู่บ้านของเราเรียกเอาความเมตตามาเสริมและริเริ่มสู้งานหนักเบารักเดียวใจเดียวซื่อสัตย์คำเราชีวิตไม่เมาเพราะมีสติปัญญาบ้านนี้มีแต่คนถือศีลที่นี่เป็นถิ่นของคนมีศรัทธานอกจากมีชาติเรายังมีศาสนารักษาศีล5คือหมู่บ้านของเรารักในหลวงห่วงลูกหลานร่วมกันต้านสิ่งไม่ดีไม่เอา
หมู่บ้านศีลห้าของเราอยากให้อายเขาต้องช่วยกันรักษาหมู่บ้านนี้มีแต่คนถือศีลที่นี่เป็นถิ่นของคนมีศรัทธานอกจากมีชาติเรายังมีศาสนารักษาศีลห้าคือหมู่บ้านของเราไม่เอาความโหดร้ายทุกชนิดไม่มีจิตคิดขโมยของเขาผิดทางเพศและมดเพชรไม่เอาสุรายาเมาเราทุกคนขอลาหมู่บ้านนี้มีแต่คนถือศีลที่นี่เป็นถิ่นของคนมีศรัทธานอกจากมีชาติเรายังมีศาสนารักษาศีลห้าคือหมู่บ้านของเราท่านกำลังติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมคลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมระบบ FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์รายการต่อไปเป็นรายการเสียงธรรมจากวัดศรีโสดาดินแดนถิ่นดงธุรกันดารมีนามเรียกขานของศิษย์พระตถาคตผู้ออกเผยแผ่ธรรมะแก่ผู้รชนมิให้มองมนปลดทุกข์ด้วยทางธรรมธรรมจาริกธรรมจาริกธรรมจาริกกลางป่าหรือว่ายอดดอยท่านไม่เคยถอยเฝ้าคอยชี้นำให้ใช้ธรรมะขององค์พระพุทธธรรมให้ใจสุขล้ำน้อมนำทำกรรมดีธรรมจาริกธรรมจาริกธรรมจาริกเร่งพัฒนาการอยู่การกินให้มีชีวิตสุขสันต์เปรมปรีพบแสงสว่างส่องทางสร้างความดีให้มีความสุขความทุกข์หายไปธรรมจาริกธรรมจาริกธรรมจาริกพัฒนาการอยู่การกินให้มีชีวิตสุขสันต์เปรมปรีพบแสงสว่างส่องทางสร้างความดีให้มีความสุขความทุกข์หายไปธรรมจาริกธรรมจาริกธรรมจาริกเห็นวาสานุสติญาณบรรลุได้รู้การเกิดดับเวียนว่ายได้ลึกล้ำเกิดชาติไหนเป็นอะไรทั้งรูปนามระลึกตามย้อนเห็นความเป็นมา
บเนื่องยังรู้เรื่องเบื้องหลังสิ้นกังขาดังแสงสูญสาดส่องจากท้องนภาสู่โลกาจากระจ่างสว่างวาวอตีตังสยานยังทราบทั้งสิ้นในบุพภพจบฟ้าดินถิ่นร้อนหนาวพระอภิญญาอดุลเดชที่เชษนาคราวบุพเพนิวาสานุสตินาวเข้ามานำนับแต่ยามค่ำอันเป็นปฐมยามแห่งราตรีชิมมายามค่ำคืนนั้นจุตูปปาตยานก็พลันเกิดมีมวลสัตว์โลกในทุกชีวิตทราบโดยทั่วทีด้วยทิพจักษุญาณสัตว์โลกทั้งหลายพากันเกิดตายเวียนว่ายวกวนทั้งสูงต่ำปะปนรักคนสุขทุกข์นานาตามแต่กรรมที่เคยทำมาต่างพากันนั้นเกิดมาใช้กรรมกุศลพาตนให้ได้สุขชื่นชีวาทำชั่วช้านำพาให้ได้แต่ทุกประการบุญบาปมีบังคับชี้นำผลกรรมตามติดคอยลิขิตบันดาลประจักษ์ในทิพจักษุญาณเหมือนบุรุษอันอยู่ที่สูงมองหมู่ชนสัญจรเนืองนองเมื่อมองจ้องดูรู้ดีใครจะไปมาเห็นโดยทวนทีดังที่มีแน่แท้ในทิพจักษุญาณปัจฉิมยามย่ำรุ่งอรุณจิตบันเจิดจรูนอดุลเอกอนันต์ทรงบรรลุอาสวัคคยญาณพิจารณาปัจจยาการปฏิจจสมุปบาทธรรมอวิชชานั้นเป็นตัวนำปัจจัยให้เกิดสังขารสังขารให้เกิดวิญญาณวิญญาณเกิดเป็นนามรูปนำพาแล้วเกิดเป็นสลายตนะผัสสะเวทนาตัณหาอุปาทานอุปาทานนั้นเป็นปัจจัยให้เกิดภพสมทบให้เกิดเป็นชาติผัวพันชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโดยพลันโสกะปริเทวทุกนั้นตามกันนุ่นเนื่องนำมาโทมนาทุปายาสามอาศัยซึ่งกันและกันบ่เกิดกองทุกอันดักดานเนินนานมั่นคงถ้าอาวิชชาดับสูญสิ้นลงสังขารมิอาจดำรงวิญญาณดับลงเช่นกันทรงอย่างพระญาณลงพิจารณาด้วยพระปัญญา
ทิจจาสมุปบาทนั้นทั้งการอนุโลมปฏิโลมรวนใครไปมาตั้งแต่มรณะชราย้อนถึงอวิชชาครบครันอาสวะขยายานก็พลันเจิดจ้าสกาวได้ตรัสรู้เป็นพระสัพพันธ์อยู่เจ้ากิเลสถูกเผาหมดสูญจากใจไปโดยสิ้นเชิงเหมือนเพลิงหมดเชื้อไม่เหลือไฟก่อนสิ้นราตรีการแห่งวันเพ็ญเดือน6ในเวลาปัจจุบันสมัยรุ่งอรุโนไทยไขแสงทองส่องอร่ามฟ้าพระองค์ได้ทรงบรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณสมตามพระมโนปณิธานแล้วทรงเบิกบานพระหฤทัยอย่างสูงสุดอันไม่เคยปรากฏมีมาก่อนแต่การไหนๆถึงกับได้ทรงเปล่งพระพุทธสิหนาถเป็นปฐมอุทานตรัสทักตัณหาว่านับแต่ตถาคตท่องเที่ยวอยู่ในเกลียววังวนของชาติสงสารนี้เราพยายามสืบเสาะแสวงหานายช่างผู้สร้างเรือนคือตัวตัณหาผู้ก่อสร้างนามรูปด้วยความเหน็ดเหนื่อยทรมานเป็นเวลาอันเนิ่นนานเกินจักนับประมาณได้แต่ก็มิอาจผ่านพบดูก่อนตัณหาผู้เป็นช่างทำเรือนให้ตถาคตบัดนี้เราได้พบท่านแล้วเห็นตัวท่านแล้วตั้งแต่นี้สืบไปท่านไม่สามารถสร้างเรือนให้เราได้อีกแล้วกลอนเรือนทั้งหลายช่อฟ้าทั้งมวลและเครื่องมือสร้างเรือนทั้งหมดของท่านนั้นเราได้ทำลายสิ้นแล้วจิตของเราตถาคตก็ปราศจากหมดจดจากสังขารทั้งสามซึ่งท่านจะตกแต่งให้บังเกิดในภพใดๆสืบต่อไปนั้นหามีไม่และตัณหาทั้งหลายของเราก็ดับสิ้นไปโดยไม่มีเศษเชื้อเหลือค้างคาแม้แต่นิดติดเอาไว้เลยขณะนั้นทั่วทั้งโลกาและสกลจักรวาลก็สะเทือนสถานบังเกิดความมหัศจรรย์ไปทั่วทุกแห่งหนมหัศจรรย์ขณะนั้นอึงมีมหาปัทภีก็อุโฆษนาการบรรลือลั่นดังกังสดานสะเทือนสถานทุกสถานทั่วถิ่นทั่วทั้งมหาสาครสมุทรใหญ่คลื่นฟองขนองไหลกระทบท่าวารินเสียงโครมครึกกึกก้องกว่าอาจินลมเย็นรวยรินทั่วทัศาทิสาดล
โอนว่ายเหมือนดังยอดหวายที่ถูกเปลวไฟลนนาทีที่หลังไหลในกระแสชนนิ่งไม่ไหลวนดังถูกมนต์สะกดไว้ที่ปรึกษาในเทพอุทยานดอกผลตระการทั่วการกิ่งใบแก้วทิพย์ประดับพิมานสุขใสหมู่ดาราทั่วฟ้าเรียงรายขึ้นกลางวันสว่างสวัยชัดชวานส่องนำอำไพวิไลวิลาดาษอำพรดวงดอกปทุมห้อยย้อยนภาดอกทิพย์มนทาสล่างสลอนฝนที่โปรยปลายจากที่คำพรบูชาบวรพระสัพพัญญูเทพหมื่นจักรวาลที่มานมาสู่พระสัพพัญญูยิ่งอภิญญาหลากหลายมาเพื่อวันทาพระภาควานหมู่สัตว์นานาเมตตาต่อกันเชื่อมใจสัมพันธ์สิ้นเวรกันไปสัตว์นรกได้ความเย็นใจเครื่องผูกมัดขาดหลุดกระจายกระทะทองแดงน้ำแห้งเหือดหายมหากองไฟก็ดับลงมนสุรางคนางฟ้อนนำกินนารีร่ายรำสุดสันบรรจงคนทันร้องรับขับเพลงร้องส่งบูชาองค์พระมหามุนีหมู่ชนพิการนับนานเต็มทีหายได้โดยดีทุกชีวาน้ำในทะเลมหาสมุทรกลิ่นรสบริสุทธิ์สุดแสนจะโอชามหัศจรรย์ยิ่งอุลานเกินพันรนาตั้งแต่สุธาจรดมหาพรหมโลกเมื่อพระมหาบุรุษได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วพระองค์ยังคงประทับบนรัตนบัลลังก์เสวยวิมุตติสุขคือความสุขอันเกิดจากการที่ได้หลุดพ้นจากบ่วงอวิชชาตัณหาทั้งปวงประทับอยู่ณที่นั้นจนสิ้น7 วันแล้วจึงทรงเสด็จจากรัตนบัลลังก์ไปทางทิศอีสานของต้นศรีมหาโพธิ์เมื่อได้ระยะห่างพอดีแล้วพระองค์ทรงประทับยืนหันพระพักมาทางต้นศรีมหาโพธิ์ทรงทอดพระเนตรต้นมหาโพธิ์เพื่อเป็นการขอบคุณต้นมหาโพธิ์นั้นโดยไม่ได้กระพริบพระเนตรเลยเป็นเวลา7 วันสถานที่นี้มีชื่อเรียกว่าอนิมิตเจดีย์ครั้นครบ7 วันแล้วพระองค์จึงเสด็จมาประทับอยู่ระหว่างต้นศรีมหาโพธิ์กับอนิมิตเจดีย์แล้วทรงเนรมิตสถานที่จงกรมขึ้นณที่นั้นเสด็จพุทธดำเนินจงกรมเป็นเวลา7 วันสถานที่นั้นจึงได้นามว่ารัตนจงกรมเจดีย์พอล่วง7 วันแล้วทรงเสด็จไปยังรัตนคระเจดีย์อันอยู่ทางทิศพายัพของต้นมหาโพธิ์ซึ่งเทวดามาเนรมิตถวายทรงพิจารณาพระไตรปิฎก
ทุกหมวดทุกตอนจนละเอียดแจ่มแจ้งแล้วขณะนั้นพระฉัพพรรณรังสีคือพระรัศมีที่แผ่ซ่านจากพระวรกายของพระพุทธองค์ก็เปล่งประกายพันพรายวิจิตรรุจีโอฬารแผ่ไพศาลล้อมรอบพระวรกายของพระศาสดาจารย์เจ้าคมแสงตะวันจันทราและดาราที่วับวาวให้เศร้าสีแสงถดถอยดุจแสงหิ่งห้อยฉะนั้นครั้นครบ7 วันแล้วจึงเสด็จไปประทับยังใต้ต้นอัชปาลนิโครธหรือต้นไทรอันอยู่ทางทิศบุรพาของต้นมหาโพธิ์ซึ่งเป็นที่อาศัยพักร่มของคนเลี้ยงแพะพญาวัดสวัสดีมานที่มาผจญต้องทุกข์ทนหม่นมองเพราะไม่สามารถยึดครองเพื่อจองจำล่ามโซ่ตรวนพระหฤทัยของพระสิทธัตถะไว้ให้อยู่ในพิสัยอำนาจแห่งตนจึงลงมาจากเทวโลกเศร้าโศกมนนั่งทุกข์ทนหม่นหมางดูอ้างว้างบนหนทางปัทภีนางอารตีนางราคานางตันหาไม่เห็นบิดาดังประสงค์ทั้งสามนุชนวลนงมุ่งตรงหาพระบิดาทุกถิ่นที่ทั่วพิมาสุราลัยไม่เห็นมีแปลกหรือดีนักหนาจึงส่องทิพเนตรมายังโลกาเห็นบิดาของตนนางมนไม้บนทางใหญ่ในโลกานางจึงพากันมาทูลไต่ถามถึงเหตุความเป็นมาท่านรู้แจ้งในอุราจึงอาสาพระบิดาท่านใดจะทำให้พระสิทธัตถะอยู่ในอำนาจบ่วงสวาทบาดใจบิดาห้ามยังไงก็ไม่ฟังรีบมายังต้นไทรนางไม่ฟังรีบมายังต้นไทรพอมาถึงที่ประทับพระพุทธองค์นาถอนงนางมาก็เอื้อนเอ่ยพจมานที่อ่อนหวานดังอ้อยตาลคานไข่แต่ละคำล้วนยวนใจให้ตรึงตราด้วยมายาของหญิงทั้งเนรมิตกายาให้หน้าอิงพราวพริ้งอวบละอ่อนหน้าพนอพเนาแนบนวลนารำฟ้อนโยกตะโพกย้ายชะไม้ตายั่วยวนพาประคองนางแย้มพุ่มปทุมทองผ่องลาวันเต่งเบ่งบานสลาชะอ้อนเสียงแล้วเอียงปรางสะอ่างเยืองเนตรชำเลืองชะม้อยชะมาราคาวันตามุนีมีได้มีจิตยินดีแต่อย่างใดตรัสขับไล่ใ
ให้ออกไปอย่ารอรีว่าดูก่อนธิดามันอย่ามัวมาเสียเวลาอยู่ทำไมเจ้าทั้งสามจงออกไปเล้าโลมในบุรุษที่ใจยังมีราคายังสมบูรณ์พอคูณอันคูกรุ่นหรือดีตถาคตนี้ไม่มีความยินดีราคาตัณหาพัวพันนี้ยินดีราคาตัณหาพัวพันเจ้ามุ่งหมายเรานี้ทำลายสิ้นแล้วทุกประการตะข่ายของกองกิเลสสารพันเหมือนน้ำหวานซ่อนพิษอันตรายน้ำหวานเจือยาพิษคือกามคุณหนุนสัตว์โลกหลงบริโภคไปให้เกิดเชื้อสร้างเยื่อก่อใยสู่ภพน้อยใหญ่หม่นไม่ระทมตัณหาใดๆตถาคตไม่ย้อนพาอารมณ์กลับมาฟื้นมาคืนชื่นชมพระไทยนิยมหมักหมมเมามัวธิดามารดึงดันมีลดลาจึงทั้งกายาแก่ชราไปทั้งตัวสามนางมารไว้วันสั่นกลัวหนีไปไม่เห็นตัวอีกเลยด้วยอานุภาพแห่งองค์พระสัมมานางมารมีกล้าหาญมาอีกเลยเมื่อธิดาพญามารทั้งสามต่างหนีหายไปหมดแล้วพระบรมศาสดายังคงประทับอยู่ณที่นั้นจนครบ7 วันต่อจากนั้นเสด็จไปประทับนั่งสมาธิเสวยวิมุตติสุขใต้ต้นมุจลินหรือต้นจิกซึ่งอยู่ทางทิศตะวันออกของต้นพระมหาโพธิ์ตลอด7 วันที่ทรงประทับอยู่นั้นฝนได้ตกลงมาอย่างหนักและพรำอยู่ตลอดทั้งวันทั้งคืนพร้อมทั้งอากาศหนาวเย็นอันเกิดจากสายฝนผสมอยู่ด้วยในที่ใกล้ๆกับต้นจิกนั้นมีสระโบกขรณีและมีพญานาคนามว่ามุจลินทนาคราชเกิดและอาศัยอยู่ในสระนั้นมีฤทธานุภาพมากมุจลินทนาคราชได้พบเห็นพระผู้มีพระภาคเจ้าก็บังเกิดความศรัทธาเลื่อมใสยิ่งนักได้เข้ามาใกล้แล้วเลื้อยขนดกาย7 รอบบนล้อมองค์พระศาสดาจารย์และแผ่พังพานอันใหญ่อยู่เหนือพระเศียรเพื่อกันฝนและลมตลอดจนเหลือบยุงและสรรพสัตว์ต่างๆมิให้มาสัมผัสพระวรกายของพระองค์ได้ครั้นฝนและลมหยุดสงบลงจึงคลายขนดออกแล้วแปลงกายเป็นมนุษย์มานพยืนถวายความเคารพอยู่เฉพาะพระพักตร์องค์สมเด็จพระสัพพันยูเจ้าออกจากสมาบัติแล้วทรงเปล่งพุทธอุทานว่าบุคคลใดอันได้เห็นซึ่งมรรคผลวิมุตติธรรมปรากฏแล้วยินดีอยู่ในที่สงัดไม่พยาบาทและเบียดเบียนหมู่สัตว์ปราศจากกิเลสตัณหาราคะกำหนัดกำจัดการถือตัวตนออกไปได้เป็นบรมสุขเกษมสารประเสริฐแท้
ครั้นล่วง7 วันแล้ว เสด็จออกจากร่มไม้มุจลินไปยังร่มไม้เกศซึ่งมีนามว่าราชายตนะอันตั้งอยู่ทางทิศทักษิณแห่งต้นมหาโพธิ์เสวยวิมุตติสุขจนสิ้น7 วันจึงทรงออกจากสมาธิวิหารประดิษฐานอยู่ใต้ร่มไม้เกศนั้นรวมเวลาที่พระพุทธองค์เสด็จประทับอยู่ยังสถานที่7 แห่งละ7 วันรวมเป็นเวลา49 วันพระพุทธองค์มิได้ทรงเสวยพระกยาหารใดๆเลยนับแต่วันตรัสรู้เป็นต้นมาการนั้นสมเด็จอมรินทราทรงทิพเนตรได้ทัศนาองค์พระศาสดาจารย์นับแต่วันตรัสรู้พระโพธิญาณสิริรวมได้49 วันมิได้เสวยเลยพระกยาหารทั้งถ่ายพระบางคนนั้น49 วันผ่านไปจึงเสด็จจากเทวโลกสู่สุธานำผลสมอทิพย์โอสถมาน้อมวันทาถวายพระองค์ทรงรับสมอทิพย์เสวยทันใดทรงกระทำสรีระกิจเสร็จสิ้นไปส่วนองค์เจ้าท่านเท้าสหัสนัยอยู่ปฏิบัติถวายมิไกลพระศาสดายังมีพ่อข้า2 คนพี่น้องนำเกวียนขึ้นล่องขนของค้าขายไปมาวันหนึ่งนำกองเกวียนไปเพื่อขายสินค้าพอถึงซึ่งยังกลางป่าที่พระศาสดาอาศัยเทวดาองค์หนึ่งอดีตซึ่งเคยเป็นญาติของ2 คนพี่น้องเกี่ยวข้องแต่ชาติก่อนไกลดลให้เกวียนนั้นนิ่งงันมิอาจเคลื่อนไหวจะทุบตีโคเท่าไรก็มิอาจเคลื่อนไปดังก่อนน้อง2 คนจึงบนบานเทพเทวารุกขเทวดาจึงมาปรากฏตัวให้เห็นหมองแล้วบอกว่าตนเคยเป็นญาติพ่อค้าทั้ง2อยากให้ได้บุญเนืองนองมาครอบครองชั่วกาลละนานท่านรู้หรือเปล่าพระพุทธเจ้าบัดขึ้นแล้วพระร่มโพแก้วประทับอยู่ใต้ต้นเกศนั้นไปเถิดจงไปตั้งใจถวายทานพูดแล้วเทวดาองค์นั้นก็อันตรธานวับไป พ
กันยกมือวันทามองไปข้างหน้ายิ่งพาอัศจรรย์ใจเห็นพระบรมศาสดางามงดสดใสทั่วทั้งพระวรกายแผ่ซ่านไปด้วยรัศมีแล้วนำข้าวสัตตุกรสัตตุพงน้อมกราบบรรจงนมัสการมิได้รอรีพร้อมกราบทูลให้พระพุทธองค์ทรงโปรดปราณีโปรดรับทายทานที่มีเพื่อสุขสีประโยชน์ทั่วกันองค์พระศาสดาทรงเมตตาจะอนุเคราะห์ไปในคนทั้งสองทั้งพี่น้องสองคนที่มานั้นตั้งใจถวายทานด้วยใจมุ่งมั่นเปี่ยมศรัทธาแต่ว่าบาทของเรานั้นอันตรธานนับแต่นางสุชาดาถวายข้าวมัทุปายาตทั้งถาดได้อธิษฐานจมทาราตั้งแต่วันนั้นมามิได้เสวยอาหารใดๆจึงเท้าจตุโลกบาลทั้งสี่ท่านนำบาทศิลามาน้อมวันทาทั้งสี่ใบพระจอมไตรรับไว้แล้วอธิษฐานเป็นใบเดียวในฉับพลันรับภัตตาหารเสวย เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเสวยภัตตกิจเสร็จแล้วตปุสสะผู้พี่และพันลิกะผู้น้องได้กล่าววาจากราบทูลแสดงตนเป็นอุบาสกขอถึงพระพุทธและพระธรรมเป็นที่พึ่งที่ระลึกตลอดชีวิตอุบาสกทั้งสองจึงได้ชื่อว่าทเววาจิกะอุบาสกเป็นปฐมอุบาสกคู่แรกในพระศาสนาที่ขอถึงซึ่งพระพุทธและพระธรรมเป็นสรณะเนื่องจากว่าในขณะนั้นพระสงฆ์ยังไม่ได้บังเกิดขึ้นและก่อนที่สองพ่อค้าอุบาสกจะทูลลาจากไปได้กราบทูลขอปูชนียวัตถุจากพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าข้าพระพุทธเจ้าทั้งสองนี้ขอรับสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ได้ที่พระองค์จะประทานให้เพื่อเก็บไว้เป็นที่ระลึกและกราบไหว้บูชาแทนองค์พระศาสดาในภายภาคหน้าสืบไปพระบรมศาสดาทรงยกพระหัตถ์ขวาขึ้นลูบเหนือพระเศียรทันใดนั้นพระเกศธาตุ8 เส้นก็หล่นลงในฝ่าพระหัตถ์จึงโปรดประทานพระเกศธาตุทั้ง8นั้นแก่พาณิชย์ทั้งสองพาณิชย์ทั้งสองน้อมรับด้วยความดีใจอย่างสุดซึ้งในชีวิตของตนแล้วกราบทูลลาออกเดินทางต่อไปลำดับนั้นพระพุทธองค์เสด็จจากต้นไม้เกศไปประทับที่ใต้ต้นไทรอีกวาระหนึ่งณที่นี้ทรงดำริถึงพระองค์ว่าการดำรงพระองค์อยู่โดยความเป็นผู้ไม่มีที่เคารพกราบไหว้นั้นเป็นความบกพร่องอย่างยิ่งก็แลเราตถาคตจะเคารพกราบไหว้ผู้ใดดีเมื่อได้ทรงพิจารณาโดยรอบแล้วก็ลงความว่าพระโลกุตรธรรมอันล้ำเลิศประเสริฐยิ่ง
ที่ตถาคตได้ตรัสรู้นี่แหละควรจะเป็นที่เคารพสักการะบูชาของเราตถาคตแม้พระพุทธเจ้าในการไหนๆก็ทรงเคารพในพระสัทธรรมนี้เช่นกันเมื่อเป็นดังนี้แล้วพระองค์จึงทรงยกย่องและเทิดทูนพระโลกุตรธรรมไว้ในฐานะเป็นที่เคารพสักการะบูชาตลอดมาประทับอย่างต้นไทรใบร่มงามพิจารณาธรรมตามที่ตรัสรู้มาลึกซึ้งมากยากหนักหนาเกินปัญญาหมู่สัตว์ทั่วไปจะรู้แจ้งในอักขรธรรมอันล้ำค่าเพราะสัตว์เดินลงเพลินกิเลสตัณหามัวเมามืดมิดจิตใจครั้นตถาคตจักแสดงพระสัทธรรมเทศนาอานุสาสโนวาทพาหรือจะมารับรู้ได้ดุจดังสายชนมีหรือวนไหลสู่ที่สูงล้ำหากแต่ไหลลงในที่ต่ำทุกยามอยู่ร่ำไปเหมือนโลกียชนทั้งหลายลุ่มหลงอยู่ในกิเลสดักดานฉะไหนจะรู้ในปัจจัยาการปฏิจจังสมุปบาทนั้นคงไร้ประโยชน์แก่นสารของการเที่ยวเทศนาคงเหนื่อยเปล่าถ้าเราแนะนำโลกุตรธรรมอันเลิศล้ำชนได้จะนำพาท่านเท้ามหาพรหมร้อนพระทัยเหลือคมในพระอุราด้วยทรงห่วงโลกทั้งปวงจะถึงขาดซึ่งความพินาศหากองค์พระศาสดาไม่ออกสอนนิกรประชาเทพเทวาทั่วไปจึงได้กล้าใครชวนเทพไทยทุกชั้นลงมากราบทูลอาราธนาองค์อนาวรยานขอได้โปรดประทานพระสัทธรรมนำให้มวลสัตว์นานากิเลสตัณหารวมทั้งปัญญาสร้างมาน้อยใหญ่บางมีปัญญาบางนั้นบากหนาบางก็พอพาสั่งสอนทำได้ขอพระสัพพันธ์อยู่นี้ช่วยชี้หนทางข้ามไปของมวลหมู่สัตว์เวไนพ้นห่วงมหันตภัยได้พบพระนิพพาน
ญพระอนันตคุณอดุลยศาสดารู้การเป็นมาคราได้จุตูปปาทญาณการเกิดการตายสัตว์มีมากมายล้วนแตกต่างกันเหมือนบัวพัวพันสี่เหล่านั้นเล่าลดหลั่นกันไปในวันได้ตรัสรู้ทางอุคติและวิปจิตัญญูทางเนยยะปาทะปรมามีอยู่ด้วยญาณอย่างรู้หมู่มวลสัตว์ทั่วโลกาลำดับนั้นองค์สมเด็จบรมศาสดาจึงตรัสวาจากับท่านท้าวมหาพรหมดูก่อนท่านท้าวมหาพรหมอันว่าพระสัทธรรมอันอุดมนั้นตถาคตได้รู้แจ้งชำนิชำนาญทุกประการแล้วแต่ที่ตถาคตดำริว่าจักไม่เทศนาแก่เทพยดาและมนุษย์ทั้งปวงนั้นก็เพราะว่าพระสัทธรรมนี้ละเอียดสุขุมคัมภีรภาพยิ่งนักยากที่สัตว์อันถูกอวิชชาและตัณหาครอบงำอยู่นั้นจะรู้จะเห็นตามได้ด้วยสำคัญว่าจะลำบากเสียเปล่าหาประโยชน์อันใดมิได้จึงดำริงดไว้ก่อนและกาลบัดนี้ท่านมาอาราธนาแล้วตถาคตก็จักแสดงพระสัทธรรมนั้นขอบรรดาสัตว์ทั้งหลายจงตั้งจิตคอยสดับรับรสซึ่งพระสัทธรรมนั้นเถิดเมื่อท้าวสหัมบดีพรหมทราบว่าพระบรมศาสดารับอาราธนาแล้วก็มีกมลผ่องแผ้วโสมนัสน้อมประนมหัตถ์อภิวาทพระขวันตมุนินกระทำประทักษิณท่วนตติยวาระแล้วก็พาหมู่อมรพรหมมารเหาะลอยขึ้นสู่ทิพพิมานนิเวศขอบเขตแห่งเทวโลกลำดับนั้นสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงดำริหาบุคคลอันควรที่จะได้รับพระปฐมเทศนาเป็นครั้งแรกและมีปัญญาพอที่จะรับรู้ซึ่งโลกุตระธรรมได้โดยพลันทรงระลึกถึงอาลารดาบทและอุทกดาบทที่พระองค์ได้เคยพักอยู่อาศัยศึกษาหาความรู้ในสำนักของท่านทั้งสองในการก่อนแล้วก็ทรงทราบด้วยทิพจักขุญาณว่าอาลารดาบทได้ถึงแก่มรณกรรมไปได้7 วันแล้วส่วนอุทกดาบทนั้นก็ทรงทราบเช่นกันว่าเพิ่งสิ้นชีพมาลายขันเมื่อเย็นวานนี้เองหากว่าท่านอาลารดาบทมีชีวิตอยู่อีกเพียง7 วันและอุทกดาบทมีชีวิตอยู่อีกเพียง1 วันทั้งสองท่านก็จะสามารถบรรลุธรรมเข้าถึงซึ่งพระนิพพานอันเป็นเอกันตสุขได้โดยไม่ยากเลยน่าเสียดายนะ ำดับนั้นองค์พระอนันตมุนีระลึกได้ในทันทีถึงปัญจวัคคีย์ทั้งห้าผู้เคยกระทำอุปถัมภ์ไม่เว้นทั้งเช้าทั้งเย็นเมื่อคราวบำเพ็ญทุกขกิริยาผู้มีส
ติปัญญากิเลสตัณหาเบาบางสมควรได้รับฟังพระปฐมเทศนาทราบด้วยญาณต่อมาโดยมีจักช้าฉับพลันว่าทั้งห้านั้นพากันอยู่ป่าได้อาศัยอิสิปาตนามฤคทายวันไกลแขวงกรุงไกรพาราณสีรุ่งแจ้งแสงทองอาทิตย์สาดส่องผ่องงามเดือน8ขึ้น14ค่ำพระทรงธรรมจอมมุนีเสด็จโคจรบิณฑบาตยุรญาติเสนานิคมได้ภัตตาหารดังปรารภผสานผสมพอดีเสวยเสร็จสิ้นภารกิจหล่อเลี้ยงชีวิตพออาศัยแล้วเสด็จดำเนินไปเขตกรุงไกรพาราณสีมิได้ห่อเหินเดินอากาศที่ทรงสามารถทำได้แต่มุ่งดำเนินเดินไปตามมรรคในปฐพีด้วยทราบพระญาณล่วงหน้าจะมีคนมาพบผ่านคืออุปการชีวกนั้นจะได้เอ่ยขานว่าดีได้สนทนานิดหนึ่งอันจะพึงเป็นนิสัยการเบื้องหน้านั้นใสเขาจะได้บวชดังนี้ก็จริงดังพระญาณชีวกนั้นเดินสวนมาเห็นวันนะพระศาสดาสิริโสภาด้วยรัศมีจึงเอ่ยถามว่าสามณะสรีระท่าน